ำยามดึกกับสายลมเพื่อความสุขสมทวนทั่วทุกหัวใจถึงคนทั้งโลกซึ่งอยู่แดนไกลจากคณะสงฆ์เชียงใหม่ที่ได้ตั้งใจเทศกลอนป่านนี้ศรัทธาลับหรือยังหรือกำลังฟังเพลงนี้กันอยู่หนอขอจงตั้งใจฟังให้เพียงพอฟังด้วยหัวใจจดจ่ออย่าท้อและถอยเลยคืนไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากธรรมนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันธรรมจะลับลอยถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากธรรมนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันธรรมจะลับลอยเดิกมาหมาบมอยน้ำย้อยตินก่อนเดิกมาอ่อนจอนดาวมองมนฟ้าง่อมเงาใจไปทุกย่อมยาวิเวกวังเวงเงียบพักมนุษย์ตั้งหลายนอนในสำนักดักเงียบปิ้งเย็นวอยลมก็บปัดสงัดหายซอยแสงเดือนมอยหลอดลายกิ่งก้านหันวุยวายแสงไฟตามบ้านมะนาวเย็นคิงสะท้อนง่อมงันจับใจป่อไหมยอดมอนมานักหน่วงค้อนหรือดีเสียงลมปัดไม้สอดไซนนทรีเคล้าเสียงดนตรีกวีข้าวเศร้าดังก้องแสนเสียงสำเนียงคนเท่าดิดเด่งปันเมาสะต้านบ่กึดหาไผหือใจเหี่ยวม่านปล่อยใจว่าอันตุยลมมีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์
บ่ถามใครได้มีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์บ่ถามใครได้บ่ถามใครได้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วันนี้วันที่12ตุลาคมก็เป็นวันที่โยมคุณหญิงกระจ่างศรีรัตกนิษฐ์ทำบุญประจำมาตลอดทุกปีโดยปรารภว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดปีนี้ก็เป็นปีครบเต็ม87และพร้อมกันนี้โยมผู้ที่มีศรัทธาอุปถัมภ์วัดยานเวศกวันแล้วก็มีความใกล้ชิดกับโยมคุณหญิงพอดีก็มีระยะเวลาวันคล้ายวันเกิดใกล้เคียงกันก็มาทำบุญด้วยกันคือคุณโยมสายสนิทภุกเวทความจริงของคุณโยมสายสนิทวันเกิดก็ตั้งแต่วันที่1 ตุลาคมผ่านมาแต่ว่าระยะเวลาใกล้กันโยมก็มาทำบุญด้วยกันอยู่แล้วเสมอก็จัดเป็นโอกาสเหมาะที่จะได้มาทำบุญในคราวเดียวกันเลยนอกจากนี้ก็มีคุณโยมสุภาพิษธีรวัตรซึ่งประจวบพอดีวันเกิดมาตรงกับโยมคุณหญิงวันที่12 ตุลาคมก็ได้มาทำบุญพร้อมกันแล้วก็ญาติมิตรทั้งหลายก็มาร่วมอนุโมทนาเท่ากับเป็นการอวยชัยให้พรวันเกิดนั้นก็เป็นวันที่ถือกันมาว่าเป็นวันดีวันสิริมงคลชาวพุทธก็รู้ลึกลงไปอีกนอกจากถือว่าเป็นมงคลแล้วก็รู้ลงไปว่าที่จะเป็นมงคลก็เกิดจากกุศลนั่นเองกุศลก็หมายความว่ามีความดีหมายความว่าได้ทำความดีทำความดีที่ว่านี่ก็คือความดีทางกายทางวาจาและทางใจเรียกเป็นภาษาพระว่ามีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่เป็นกุศลพอมีกุศลเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ในใจใจมีศรัทธามีคุณธรรมมีเมตตามีความชื่นบานผ่องใสเป็นต้นมงคลก็เกิดขึ้นแล้วเพราะนี่คือกุศลนั่นเองพอเริ่มจากกุศลในใจก็แสดงออกมาทางวาจาทางกายรวมทั้งบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทั้งหมดก็พลอยสดชื่นเบิกบานเป็นมงคลไปหมดพอเป็นมงคลก็นำมาซึ่งความสุขและความเจริญญาติมิตรทั้งหลายลูกหลานก็มาร่วมทำบุญก็มีใจที่นอกจากยินดีด้วยแล้วก็เท่ากับอวยชัยให้พรแก่โยมเจ้าของวันเกิดอยู่ในใจธรรมดากับพุทธศาสนิกชนเมื่ออวยชัยให้พรนอกจากว่าตั้งใจดีด้วยเมตตาธรรมด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมแล้วก็อ้างอิงคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลมาอวยชัยให้พร
ก็ถือว่าทำให้เกิดมงคลอันอุดมคือมงคลที่สูงสุดแต่สำหรับชาวพุทธนั้นไม่ใช่เพียงว่าท่านผู้อื่นที่มีความปรารถนาดีจะอวยชัยให้พรเท่านั้นแม้ท่านเจ้าของวันเกิดเองก็เป็นฝ่ายที่จะให้พรให้ความสุขแก่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็นผู้รับเจ้าของวันเกิดก็เลยเป็นผู้ให้นี่ในคติพุทธศาสนาคือไม่ใช่ว่าพอถึงวันเกิดก็เป็นฝ่ายรับของขวัญแต่จะเห็นว่าในทางพุทธศาสนาท่านเจ้าของวันเกิดเป็นผู้ให้ก่อนแล้ววันนี้ที่ให้ก็คือเริ่มโดยการให้แก่บรรพบุรุษบุพการีแล้ววันเกิดเนี่ยเป็นวันที่ระลึกถึงท่านผู้มีพระคุณหมายความว่าชาวพุทธไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองก็นึกไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายท่านที่มีส่วนร่วมในชีวิตของเราที่เกิดมาเหมือนกับว่าวันเกิดของแต่ละท่านก็เป็นวันเกิดของบิดามารดาด้วยเมื่อนึกถึงวันเกิดของตนก็จึงนึกถึงบิดามารดาเพราะฉะนั้นการทำบุญในวันนี้ก็จึงเริ่มต้นด้วยการอุทิศกุศลแก่บุพการีมีบิดามารดาเป็นต้นวันนี้ท่านเจ้าของวันเกิดได้ความสุขก็ให้ความสุขนั้นแก่ท่านที่รักที่เคารพเริ่มแต่บิดามารดาเป็นต้นไปนี่ก็คือคติที่เป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้รวมทั้งหมดที่ให้บุญให้กุศลให้อะไรต่างๆก็เรียกง่ายๆว่าให้ความสุขเมื่อให้ความสุขแล้วผู้ให้ก็ประสบความสุขด้วยเริ่มตั้งแต่จิตใจที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่นก็เป็นจิตใจที่ดีมีเมตตาธรรมเป็นต้นเป็นจิตใจที่สดชื่นเบิกบานเอิบอิ่มก็เป็นความสุขตามคติที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติผู้มีปัญญาให้ความสุขก็ได้ความสุขเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราก็นิยมให้ความสุขแก่ผู้อื่นซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วยแล้วตนเองก็ได้อานิสงส์ก็คือความสุขยิ่งขึ้นไปในเรื่องความสุขนี้ชาวพุทธย่อมทราบกันว่าถ้าแบ่งโดยประเภทแล้วก็มีมากมายหลายอย่างวิธีจำแนกความสุขอย่างหนึ่งก็อย่างง่ายๆแบ่งเป็นสองอย่างคือความสุขที่อาศัยกับความสุขที่เป็นไทยคำว่าความสุขที่อาศัยก็คือความสุขที่ขึ้นต่อสิ่งภายนอกขึ้นต่อปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเราเองส่วนความสุขที่เป็นไทยก็ตรงข้ามก็คือความสุขที่เป็นอิสระเป็นของตัวเราเองเมื่อปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าชาวพุทธก็จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นจากเบื้องต้นที่เราต้องมีความสุขแบบอาศัยพึ่งพาปัจจัยภายนอกก็มีความสามารถที่จะมีความสุขเป็นภายในด้วยตนเองมากขึ้นเป็นไทยเป็นอิสระมากขึ้นตามลำดับความสุขที่พึ่งอาศัยนั้นก็จะเห็นได้ง่ายๆก็คือเรื่องของวัตถุสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอามิตรเราอาศัยสิ่งสวยงามที่เรียกว่ารูปได้เห็นด้วยตาก็พอใจชอบใจถูกใจก็เป็นสุขได้ฟังเสียงไพเราะก็มีความสุขได้กลิ่นหอมสดชื่นได้ลิ้มรสอร่อยหวานเป็นต้นก็มีความสุขกายได้สัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลเป็นต้นก็มีความสุขอันนี้คือความสุขเบื้องต้นแต่เราจะเห็นว่าเป็นความสุขที่ไม่ได้อยู่ในตัวต้องอาศัยสิ่งภายนอกโดยเฉพาะวัตถุต่อมาเราก็จะมีความสุขที่พึ่งพาบุคคลเช่นมีบุคคลผู้เป็นที่รักบุคคลที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ใกล้ชิดความสุขของเราก็เหมือนกับฝากไว้กับบุคคลเหล่านั้น
เมื่อได้เห็นได้พบได้มีความสัมพันธ์ที่ดีก็มีความสุขต่อมาความสุขนั้นก็จะประณีตขึ้นเป็นนามธรรมเมื่อกี้นี้จะเป็นรูปธรรมเริ่มแต่เป็นวัตถุแล้วมาเป็นบุคคลต่อมาก็เป็นนามธรรมเป็นนามธรรมก็ที่เห็นชัดก็บุญกุศลบุญกุศลความดีต่างๆที่ทำตั้งแต่เรื่องของทานการให้การช่วยเหลือต่างๆทั้งทางโลกทางธรรมทั้งภายนอกแล้วก็ทางในทางพระศาสนาไปช่วยเหลือใครทำให้เขามีความสุขเราก็ได้บุญได้กุศลจิตใจของเราก็สดชื่นเบิกบานก็มีความสุขนึกถึงเมื่อไรก็มีความสุขทำบุญในพระศาสนาได้เกื้อหนุนพระสงฆ์ให้มีกำลังปฏิบัติศาสนกิจให้สามารถเล่าเรียนพระธรรมวินัยปฏิบัติธรรมและก็เผยแผ่พระศาสนาธรรมะแผ่ออกไปเป็นประโยชน์สุขแก่ประชาชนโยมนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าได้ทำบุญทำกุศลแก่พระศาสนาแล้วจิตใจก็มีความเอิบอิ่มเบิกบานก็มีความสุขอันนี้ก็เป็นความสุขขึ้นไปตามลำดับแต่ยังมีสุขที่สูงขึ้นไปอีกกว่านั้นความสุขต่อจากนั้นก็คือความสุขที่เกิดจากปัญญามีความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆคนเรานี่ปัญญารู้เข้าใจเมื่อไหร่ก็โล่งมีความอึดอัดคิดไม่ตกอัดอั้นตันใจพอคิดออกรู้ความจริงของสิ่งต่างๆแม้แต่ปัญหาที่ลึกซึ้งในทางจิตใจความเป็นไปในชีวิตปัญหาชีวิตต่างๆเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีปัญญาก็อึดอัดมีความทุกข์บีบคั้นใจแต่ถ้ามีปัญญารู้เข้าใจรู้เท่าทันความจริงของโลกของชีวิตแล้ววางใจได้ก็พ้นจากความทุกข์นั้นจิตใจก็เป็นสุขโปร่งเบาสบายอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสุขที่เกิดจากปัญญาพร้อมกันนั้นก็เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่เป็นอิสระปัญญากับการที่จิตใจเป็นอิสระนี่มาด้วยกันเพราะจิตจะเป็นอิสระได้ก็ต้องอาศัยปัญญาพอปัญญามาจิตใจก็เป็นอิสระความสุขที่เป็นเรื่องนามธรรมเนี่ยจะค่อยๆเป็นอิสระมากขึ้นคือเป็นไทยกับตัวเองแต่ความสุขที่เป็นวัตถุนี่ก็เป็นเรื่องที่มุ่งหมายกันในโลกนี้ความเจริญในปัจจุบันก็จะไม่เน้นที่ความสุขทางวัตถุที่พึ่งพาอามิตรที่พระท่านเรียกว่าสามิสสุขเมื่อเป็นสุขที่พึ่งพาอาศัยนี่ก็ไม่เป็นของตัวเองไม่อยู่ภายในก็เลยต้องหาเอามาเพิ่มอยู่เรื่อยไปแล้วมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความสุขทางวัตถุนี้พอมีมากเข้าก็กลายเป็นว่าชักชินชาก็ต้องเพิ่มแล้วก็เพิ่มทั้งดีกรีและปริมาณก็เลยกลายเป็นว่าคนอยู่ในโลกนี้ก็วิ่งหาความสุขกันเมื่อต้องเพิ่มก็ทำให้ต้องแสวงหามากขึ้นก็เกิดการแย่งชิงคนหนึ่งได้สุขอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้คนหนึ่งก็อดหรือไม่งั้นก็คนหนึ่งก็ถูกแย่งไปกลายเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนเบียดเบียนกันก็เลยกลายเป็นว่าสังคมไม่เป็นสุขเมื่อสังคมไม่เป็นสุขแต่ละคนก็เลยพลอยไม่สุขจริงไปด้วยอันนี้ก็เลยกลายเป็นมีความหวาดระแวงไม่เหมือนกับความสุขที่เป็นภายในที่เริ่มตั้งแต่ความดีบุญกุศลเป็นต้นที่ติดตัวไปตลอดเวลาแล้วก็นึกถึงเมื่อไหร่ก็ได้นึกถึงเมื่อไหร่ก็เป็นสุขเมื่อนั้นแล้วก็ยั่งยืนยาวนานความสุขทางวัตถุนี้ก็ต้องมีวัตถุนั้นอยู่ถ้าไม่มีก็ไม่มีความสุขกลายเป็นว่ามีความทุกข์แต่ว่าความสุขที่เป็นนามธรรมเช่นบุญกุศลนี้ไม่ต้องมีอะไรอยู่แต่ใจของตัวเองก็มีความสุขแล้วก็สุขได้ทุกเวลายิ่งได้พัฒนาจิตใจให้ถึงความสุขที่เกิดจากปัญญาเป็นไทยเป็นอิสระแท้จริงอย่างพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายความสุขนั้นกลายเป็นคุณสมบัติในตัวหมายความชีวิตเป็นสุขเลยไม่ใช่ว่าความสุขอยู่ต่างหากจากชีวิต
อย่างความสุขทางวัตถุในชีวิตเหมือนกับอยู่ต่างหากแล้วก็ความสุขนี่ก็อยู่ที่วัตถุภายนอกเมื่อไหร่ได้วัตถุเหล่านั้นมาเสพบริโภคก็มีความสุขพอไม่มีก็กลายเป็นโหยหาก็กลายเป็นทุกข์ไปด้วยแต่ความสุขทางจิตใจนี่อยู่ในตัวในที่สุดก็อย่างที่ว่าก็เป็นคุณสมบัติประจำตัวเมื่อเป็นความสุขเป็นคุณสมบัติประจำตัวก็เป็นผู้มีความสุขเป็นผู้ไม่ต้องหาความสุขสำหรับชาวโลกที่พึ่งพาวัตถุเนี่ยก็ต้องหาความสุขกันเรื่อยไปเรียกว่าเป็นความสุขที่ต้องหานี่ทำไงเราจะมีความสุขที่ไม่ต้องหาก็เป็นความสุขที่มีเลยอันนี้แหละก็คือการที่ต้องก้าวไปในคำสอนของพระพุทธเจ้าในการปฏิบัติหรือในการพัฒนาชีวิตเมื่อมีความสุขอยู่เป็นคุณสมบัติในตัวคราวนี้จะอยู่ไหนไปไหนก็มีความสุขตลอดเวลาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์จะอยู่ที่ไหนสภาพแวดล้อมอย่างไรก็มีความสุขไปไหนก็ได้ตอนนี้ก็นำความสุขไปแผ่ขยายกลายเป็นผู้ให้ความสุขตลอดเวลาถ้าคนไรยังต้องหาความสุขไม่มีความสุขในตัวก็แน่นอนเมื่อยังต้องหาความสุขก็มีทางที่จะเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่ผู้ที่มีความสุขอยู่ในตัวเต็มแล้วไม่หาความสุขก็มีแต่ว่าเพื่อแผ่ขยายความสุขออกไปเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสุขอย่างพระพุทธเจ้าเราก็เรียกว่าทำงานเพื่อโปรดสัตว์เสด็จเดินทางจาริกไปก็เพื่อไปสั่งสอนเขานำความสุขไปให้แก่เขาอันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติที่มีอยู่ซึ่งเป็นการก้าวไปในคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่โลกปัจจุบันเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้มาจำแนกไม่ได้พิจารณาเรื่องความสุขก็เป็นอย่างไรไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาก็ติดอยู่กับความสุขขั้นต้นขั้นที่หนึ่งก็คือความสุขที่พึ่งพาอาศัยวัตถุภายนอกบางทีหาวัตถุพึ่งพาวัตถุก็จนกระทั่งแม้แต่ความสุขขั้นที่สองคือความสุขในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลเมตตากรุณาก็พลอยหายไปหมดไปก็มีคนบางพวกเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยได้แต่วิ่งดิ้นรนหาความสุขจากวัตถุให้แก่ตนจนกระทั่งไม่คำนึงถึงผู้อื่นแม้แต่ใกล้ชิดเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีข่าวบ่อยๆแม้แต่ในครอบครัวพ่อแม่กับลูกก็ยังเบียดเบียนกันเลยแทนที่จะได้ความสุขจากกันและกันจากการอยู่ดีในระหว่างมนุษย์เนี่ยซึ่งเป็นความสุขที่ประณีตขึ้นไปอีกขั้นแม้จะยังเป็นความสุขแบบพึ่งพาก็เป็นความสุขที่มีคุณธรรมคือไม่มีไมตรีจิตมิตรภาพต่อกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ชักจะหมดเพราะว่าไปเน้นความสุขทางวัตถุวิ่งหาให้แก่ตนเองมันก็ไม่รู้จักพอมันไม่รู้จักพอก็ต้องคิดถึงแต่ตัวนอกจากแย่งชิงคนอื่นแล้วก็คิดถึงแต่ตัวเองก็เลยไม่คำนึงถึงใครพ่อแม่บางทีก็ลืมลูกก็ไม่เอาใจใส่พ่อแม่ความสุขในครอบครัวก็ไม่มีดังนั้นยิ่งคนเนี่ยมาติดอยู่ความสุขขั้นต้นขั้นที่หนึ่งพึ่งพาวัตถุมากเท่าไหร่โลกนี้ก็จะยิ่งเดือดร้อนมากเท่านั้นเพราะแต่ละคนก็จะต้องหาเพื่อตนแย่งชิงเบียดเบียนซึ่งกันและกันไปมามนุษย์ก็หลงละเลงมัวเมาความสุขในทางวัตถุทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยทำไงก็ไม่พอในที่สุดก็ไปหาสิ่งที่จะช่วยให้สุขยิ่งขึ้นไปหาสิ่งเสพติดสิ่งทำให้มัวเมาเสร็จแล้วก็ยิ่งเกิดปัญหาแก่สังคมทำร้ายกันเบียดเบียนกันฆ่าฟันกันความทุกข์ความเดือดร้อนก็ยิ่งมากเพราะมนุษย์ไม่รู้จักพัฒนาในความสุขถ้าเรารู้จักใช้ปฏิบัติต่อความสุขให้เป็นโลกนี้ก็จะได้มีความสุขทุกระดับที่พอดีกันคนเบื้องต้นเกิดมาใหม่ยังไม่ได้พัฒนาทางด้านจิตใจและปัญญามากนักก็อาศัยความสุขทางวัตถุแต่พอประมาณพอสมควรแล้วก็พัฒนาต่อไปให้มีความสุขในการอยู่ร่วมกันความสุขจากความรักเมตตาต่อกันตั้งแต่ในครอบครัวเป็นต้นไปมีไมตรีจิตมิตรภาพความสุขจากธรรมชาติแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้จิตใจก็ประณีตขึ้นไปบุญไปกุศลไปปัญญาจิตใจเป็นอิสระเนี่ยพ
พอถึงขั้นสุดท้ายนี่ได้ความสุขครบทุกขั้นเลย อย่างที่ท่านยกเป็นตัวอย่างอย่างพระโสดาบันเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้ความสุขทุกระดับคือความสุขทางจิตใจขั้นปัญญาเป็นอิสระท่านก็ได้ระดับหนึ่งแม้จะไม่สมบูรณ์พระโสดาบันนี้ได้แล้วท่านเรียกว่าเป็นผู้ได้สัมผัสลิ้มรสพระนิพพานแหละเป็นปฐมทัศน์เห็นนิพพานเป็นเบื้องแรกก็ได้ความสุขที่เป็นนี่สูงสุดเป็นโลกุตระเป็นความสุขที่เป็นไทยพร้อมกันนั้นก็มีความสุขจากการอยู่ในธรรมชาติที่มองเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายเข้าถึงธรรมชาติพร้อมกันนั้นก็มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตาเผื่อแผ่ปรารถนาดีต่อผู้อื่นอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขอยู่ในสังคมที่มีความสุขพระโสดาบันนี้ถึงขั้นหมดมัจฉริยะไม่หวงแหนอะไรแล้วมุ่งทำเพื่อใครก็ได้ให้เขามีความสุขจิตใจก็เลยยิ่งสบายเสร็จแล้วในด้านวัตถุก็ยังมีความสุขพระโสดาบันก็ยังครองเรือนอยู่ยังมีครอบครัวอยู่ท่านก็มีความสุขครบเลยเนี่ยพระโสดาบันเนี่ยเป็นตัวอย่างบุคคลที่พร้อมบริบูรณ์นั้นในพุทธศาสนาก็นิยมสอนกันแล้วก็มากระตุ้นเตือนกันว่าให้ปฏิบัตินะเราจะก้าวหน้าไปในความดีงามและความสุขถ้าได้เป็นโสดาบันแล้วมีความสุขมากมีสมบัติดียิ่งกว่าเป็นสมบัติทิพย์ของเทวดายิ่งกว่าเป็นสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิด้วยเป็นโสดาบันเนี่ยแต่นี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เราห่างไกลคำสอนของพุทธศาสนากันมากมีความสุขทางวัตถุนี่เพิ่มพูนขึ้นมาจนกระทั่งคนเกิดความลุ่มหลงความสุขทางวัตถุปัจจุบันนี้จะเห็นได้ชัดก็คือพวกเทคโนโลยีปัจจุบันก็เอาเทคโนโลยีมาพัฒนาเจริญเพิ่มขึ้นมนุษย์ก็ยิ่งไปหวังฝากความหวังไว้กับความเจริญทางวัตถุหรือทางเทคโนโลยีนี้ว่าสิ่งเหล่านี้จะให้ความสุขแก่เราก็เลยเป็นลุ่มหลงมัวเมาพอเทคโนโลยีเจริญขึ้นมาตอนนี้เป็นขั้นไฮเทคแล้วก็มีความสุขกันยกใหญ่สุขไปสุขมาตอนนี้ไฮเทคชักจะเป็นไฮทุกข์แล้วน่าจะเห็นได้ชัดเลยประเทศอเมริกานี่ไฮเทคมากเป็นผู้นำแต่เวลานี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไฮเทคกำลังเป็นไฮทุกข์นะเพราะว่าทุกข์มากเคยเป็นประเทศที่สะดวกสบายพรั่งพร้อมทุกอย่างเป็นสังคมเป็นอะไรเขาเรียกว่าสังคมกดปุ่มที่จริงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดปุ่มแล้วเดินไปเป็นอัตโนมัตินะพอเดินไปประตูมันก็เปิดเองเป็นต้นอย่างเงี้ยเรียกว่ามนุษย์สบายเหลือเกินแต่ว่าพอมีเหตุเกิดใช้เทคโนโลยีในทางที่ไม่ดีมาทำลายกันก็เลยเกิดทุกข์ตอนนี้อยู่ด้วยความหวาดระแวงกลายเป็นว่าสังคมอเมริกาที่มีความสุขมากที่สุดตอนนี้เป็นสังคมที่ทุกข์ที่สุดญาติโยมหลายท่านที่เคยอยากไปอเมริกาตอนนี้ไม่อยากไปแล้วกลับกลัวได้ซ้ำเมื่อวานนี้ก็มีหลานมาได้ทุนจะไปอเมริกาเลื่อนจะไปตัวเองถึงจะไปแม่บอกนอนไม่หลับในที่สุดต้องตัดสินใจไม่ไปพอบอกว่าไม่ไปคุณแม่หลับสบายตลอดคืนเลยอันนี้แหละลืมเนี่ยเพราะนั้นมนุษย์เรานี่ต้องไม่ประมาทความเจริญทางวัตถุนี่มันมาพร้อมกันกับปัญหาได้ถ้าเราใช้ไม่เป็นวัตถุก็คือเครื่องมือพวกเทคโนโลยีนี้คล้ายๆเครื่องมือใช้ดีก็เกิดประโยชน์ใช้ไม่ดีก็เกิดโทษอันนี้มนุษย์เรานี่เจริญด้วยวัตถุสร้างสรรค์พัฒนาเทคโนโลยีมันได้ก้าวหน้าเหลือเกินแต่พร้อมกันนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ใช้ได้ทั้งทางดีและทางร้ายทางดีก็เป็นคุณทางร้ายก็เป็นโทษนั่นก็อยู่ที่ว่ามนุษย์จะใช้ยังไงอันนี้มนุษย์เนี่ยเมื่อมีความสามารถในทางวัตถุเทคโนโลยีเจริญขึ้นมาแต่ด้านจิตใจเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างร่างกายเวลานี้มนุษย์จึงเหมือนกับเป็นยักษ์ใหญ่นะเจริญมากเหมือนยักษ์ใหญ่
แต่ใจนี่เหมือนแมลงเม่าคือใจเสาะเปราะบางนะกายร่างกายกำยำล่ำสันเก่งกล้าเหลือเกินแต่ใจเสาะยังไงล่ะตายด้วยไฟโลภะโทสะโมหะนะแมลงเม่าเนี่ยเดี๋ยวบินเข้ากองไฟก็มีไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะมนุษย์ก็ยุ่งอยู่กับไฟเหล่านี้แล้วก็พากันตายเพราะไฟเหล่านี้ใจเสาะไม่มีความเข้มแข็งไม่ได้พัฒนาฉะนั้นเทคโนโลยีไปมาก็ต้องดูกันว่าใช้ก่อทุกข์มากหรือใช้ก่อสุขมากใช้สร้างสุขมากหรือก่อทุกข์มากถ้าใช้ไม่เป็นก็ต่อไปทุกข์ก็จะทวีแล้วหนทางที่จะเกิดทุกข์ก็มากยิ่งขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้ในทางสร้างสรรค์มากหรือใช้ในทางทำลายมากตอนนี้ก็จะเห็นว่าใช้กันในทางทำลายเนี่ยได้มากแล้วนะพอจิตไม่ดีแล้วมีความเครียดแค้นอาฆาตกันตอนที่แล้วมาเนี่ยมันเย็นกว่านี้คือเขาก็ใช้อยู่แล้วในทางไม่ดีเช่นว่าใช้เพื่อโลภหาผลประโยชน์การใช้ในทางโลภหาผลประโยชน์นั้นมันลึกซึ้งบางทีมีเล่ห์กลอุบายให้ไม่รู้ตัวคนที่ได้รับผลจากความโลภนั้นน่ะอาจจะเพลิดเพลินเหมือนกับมีความสุขก็ปล่อยตัวไปเรื่อยๆอันนั้นเป็นเรื่องความโลภที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้แต่ตอนนี้ความโกรธมาแล้วพอความโกรธความเครียดแค้นอาฆาตมาคราวนี้รุนแรงจะเห็นทันทีเลยและเทคโนโลยีก็มาสนองก็กลัวกันทุกระดับตั้งแต่เทคโนโลยีที่มีกำลังอำนาจในการทำลายเห็นชัดๆอย่างลูกระเบิดอย่างจรวดอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ชัดแล้วทำลายได้มากมายอย่างคิดไม่ถึงในเวลาเดียวกันลึกซึ้งลงไปเทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อนแม้กระทั่งว่าเดี๋ยวนี้เล็กๆน้อยๆคนอเมริกันก็หวาดได้รับจดหมายทางไปรษณีย์ก็ไม่ค่อยกล้าจับนะกลัวว่าจะมีพวกเชื้อโรคติดมาหรืออะไรเงี้ยคือหวาดผวาไปหมดคนที่หวาดผวาตลอดเวลามันก็ไม่มีความสุขเลยเทคโนโลยีที่เกิดมาสร้างขึ้นมาเพื่อจะมาบำรุงบำเรอความสุขก็เลยไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะใจเป็นทุกข์หวาดระแวงและในที่สุดก็เลยถึงกับไม่กล้าใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นนี่เป็นเรื่องของปัญหาของมนุษย์ที่เกิดจากเทคโนโลยีนั้นก็สำหรับชาวพุทธเมื่อเกิดเหตุต่างๆก็เป็นเครื่องเตือนให้ระลึกถึงธรรมะว่าเราจะต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ความสุขทุกระดับนี้สมดุลแล้วก็มีการก้าวมากสูงขึ้นไปในความสุขพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าหลักในการปฏิบัติต่อความสุขหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่เป็นทุกข์นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าหนึ่งหลักไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่เป็นทุกข์สองไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำนะความสุขที่ชอบทำท่านก็ไม่ให้ละทิ้งสามแม้ในความสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบไม่มัวเมานะอันนี้ก็สำคัญพอมีความสุขที่ดีก็ไปสยบมัวเมาติดซะอีกอย่างพวกพระฤาษีที่ติดฌานเป็นต้นเลยไม่ไปไหนไม่ถึงนิพพานแล้วก็สี่ก็ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความสุขที่ประณีตขึ้นไปให้รู้ว่ามีความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไปอีกมากที่เราควรจะก้าวไปได้จากความสุขที่อาศัยก็ไปสู่ความสุขที่เป็นไทยถ้าอย่างนี้ไฮเทคก็ไม่เป็นไฮทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไฮเทคที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ก็คือใช้ไฮเทคเนี่ยมาเป็นเครื่องประกอบเป็นเครื่องเสริมเป็นเครื่องหนุนทางพระท่านเรียกว่าเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแล้วเราก็ไม่ขาดความสุขทุกระดับแต่ตอนนี้เราเอาความสุขทางวัตถุมาเป็นจุดหมายมันก็เลยจมติดตันวกวนอยู่เราก็มาใช้ใหม่ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาเทคโนโลยีเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องเสริมเราอาศัยมันชีวิตสะดวกสบายเราก็พัฒนาความสุขก้าวไปจากความสุขที่อาศัยเป็นความสุขที่เป็นไทยจากความสุขทางวัตถุให้มีความสุขในความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมสังคมที่ดี
มีเมตตาไมตรีต่อกันมีความสุขในการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมีความสุขจากการทำความดีบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญทำกุศลที่เป็นนามธรรมแล้วลึกขึ้นมาเมื่อไรจิตใจก็มีความชื่นบานผ่องใสอยู่ที่ไหนก็สุขได้ทั้งนั้นจนกระทั่งมีความสุขจากจิตใจที่มีปัญญารู้เท่าทันความจริงของสิ่งทั้งหลายและมีจิตเป็นอิสระอันนี้ก็จะถึงขั้นเป็นมงคลข้อสูงสุดที่เรียกว่ามงคล38ประการที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตัมมังว่าผู้ใดถูกโลกธรรมดีร้ายก็ตามมากระทบแล้วไม่หวั่นไหวเป็นจิตใจที่ไม่มีความขุ่นมัวเศร้าหมองเบิกบานผ่องใสเป็นจิตเกษมมั่นคงอันนั้นคือมงคลอันอุดมวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาโยมคุณโยมกระจ่างศรีรัตกนิษฐ์คุณโยมสายสนิทภุกเวทคุณโยมสุภาพิษธีรวัตรพร้อมทั้งโยมญาติมิตรทุกท่านที่ได้มาทำบุญร่วมกันในโอกาสคล้ายวันเกิดนี้ทุกท่านมีจิตร่าเริงยินดีด้วยธรรมะมีศรัทธาเมตตาไมตรีธรรมและความกตัญญูกตเวทีจิตใจที่ดีงามนี่แหละก็เรียกว่าได้ปัจจัยแห่งความสุขที่ลึกซึ้งเป็นนามธรรมที่จะนำไปสู่ความสุขที่เป็นไทยอย่างแท้จริงก็ขอให้โยมทุกท่านได้เจริญในความสุขนี้พร้อมด้วยมงคลทุกประการให้ครบทั้ง38และสัพพพรชัยจงมีความร่มเย็นงอกงามในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญทางพระทางโยมก็ถือว่าได้มาประชุมกันทำกุศลหรือทำบุญญกิริยาต่างๆแล้ววันนี้ก็มีบุญหลายอย่างโยมนับเอาเองว่ามีอะไรบ้างนี้ในเรื่องบุญที่ทำกันนี่ก็มีเรื่องที่ต้องพูดเพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนแล้วกันตอนนี้ก็ให้โอกาสแก่อาตมาภาพที่จะพูดด้วยก็เลยขอแบ่งเรื่องที่จะพูดเนี่ยเป็นส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องที่โยมปรารภวันที่12 มกราคมก็พูดง่ายๆก็คือวันคล้ายวันเกิดของอาตมาภาพแล้วก็มาทำบุญเลี้ยงพระเรื่องที่สองก็เรื่องวันเด็กซึ่งวันนี้พอดีสำหรับปี2545เกิดมาตรงกันเข้าก็จะขอพูดไปตามลำดับเรื่องที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับโยมปรารภวันที่12 มกราคมมาทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยก็คงจะพูดสั้นๆพอให้ทราบกันเท่านั้นเองสำหรับเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดนี่ก็ถือว่าโยมให้โอกาสแก่อาตมาภาพพูดเรื่องส่วนตัวได้วันนี้ก็เลยพูดเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยการพูดเรื่องส่วนตัวนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันคือจะได้เข้าใจกันแล้วก็ปฏิบัติต่อกันได้ถูกต้องอันที่หนึ่งก็คือเรื่องตัววันเกิดว่าถ้าตามใจอาตมาภาพนี่คิดยังไงคิดว่าสำหรับวันเกิดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่เรา
จะอยู่กับพ่อแม่นะคือเป็นวันที่เราควรจะให้เวลาแก่ท่านที่ให้เวลาแก่เรามากที่สุดและคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ให้เวลาแก่ชีวิตของเรามากที่สุดนั้นเมื่อถึงวันเกิดซึ่งเคยพูดบ่อยๆว่าวันเกิดของเราก็คือวันเกิดของพ่อแม่พอเด็กเกิดลูกเกิดเนี่ยพ่อแม่ก็เกิดด้วยคือเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ยิ่งคนที่ยังไม่เคยมีลูกพอมีลูกทันทีนั้นน่ะลูกเกิดตัวเองก็เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ทันทีนี่พอลูกคนไหนเกิดพ่อแม่ก็เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ของคนนั้นอันนั้นวันเกิดร่วมกันเนี่ยสำคัญคนที่เราจะต้องนึกถึงก่อนในวันเกิดก็คือนึกถึงพ่อถึงแม่อันนี้เมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะให้เวลาแก่พ่อแม่แต่ว่าแต่ละคนก็มีธุระภารกิจเยอะแยะวันที่ดีที่สุดก็คือวันเกิดเพราะนั้นวันเกิดก็เป็นวันที่ควรจะให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรแต่อะไรเพื่อท่านถ้าอยู่ห่างกันไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ถึงวันเกิดก็อาจจะไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เป็นพิเศษสักวันอันนี้ถ้าอายุมากขึ้นพ่อแม่ก็จากไปแล้วก็ให้เวลากับท่านผู้อื่นท่านผู้แก่ผู้เฒ่าที่ท่านได้มีส่วนในชีวิตของเราได้ช่วยให้เรานี่ได้เจริญงอกงามขึ้นมาก็คิดว่าทำแค่นี้ก็ได้หลักแหละส่วนอื่นนั้นเป็นเรื่องประกอบถึงจะไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันอื่นที่เราจะทำเรื่องอื่นได้นะมีเยอะแยะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องว่าพูดง่ายๆก็คือจะเอายังไงกับวันเกิดเนี่ยก็ยกให้พ่อแม่นี่แหละวันเนี้ยนี้สองก็คือระยะยาวมองไกลออกไปว่าจะเอายังไงกับชีวิตของเราเพราะชีวิตของเรานี่ก็เนื่องในวันเกิดสืบต่อจากวันเกิดหลายท่านหรือแทบทุกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะพูดกันว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวก็ปีในปี2544ก็ผ่านไปแล้วขึ้นปี2545มาเดี๋ยว12วันแล้วเกือบครึ่งเดือนแล้วแต่ที่จริงเวลาเนี่ยก็เป็นกลางเราจะไปบอกว่าเร็วหรือช้าเนี่ยที่จริงไม่ถูกหรอกเป็นความรู้สึกของเราเวลาก็เป็นไปตามปกติธรรมดาของมันแต่ที่แน่นอนก็คือว่าเรื่องของเราเองเรามีเรื่องต้องทำแล้วก็เราก็ทำไม่ทันเมื่อเราทำไม่ทันเราก็เลยบอกเวลามันรวดเร็วเหลือเกินเหมือนอย่างอาตมาภาพเนี่ยก็มีเรื่องทำไม่ทันเวลามากมายงานการต่างๆก็ค้างเยอะแยะไปหมดและเรื่องสำคัญก็ยังไม่ได้ทำตอนนี้ก็ญาติโยมและพระหลายท่านก็บ่นเรื่องนี้ว่างานสำคัญที่ตั้งใจว่าจะทำยังไม่ได้ทำเนี่ยจะเอาอย่างไงนี่ก็เลยพูดถึงใจตัวเองตอนนี้ก็คือว่าอยากจะหาที่เงียบๆแล้วก็ถอนตัวจากทุกเรื่องไปทำเรื่องที่ค้างอยู่นี่ให้มากเท่าที่ทำได้แม้จะไม่เสร็จก็ยังดีไอ้ที่จะให้เสร็จคงเป็นไปไม่ได้แต่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนี่ต่อไปก็วันเกิดก็มีอันคือการเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเกี่ยวข้องกับคนทั้งหลายมากมายก็เป็นวันหนึ่งที่จะขอขมาอภัยต่อทุกท่านผู้อื่นซึ่งเราอาจจะได้ไปล่วงเกินแม้โดยไม่ได้ตั้งใจโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยคงเป็นไปได้เยอะล่วงเกินเขาอาจจะทำให้เขาไม่สบายใจอย่างตัวอาตมาภาพเองนี่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องขออภัยมากคือเรื่องให้เวลาแก่ผู้อื่นได้ไม่พอ
ก็ไม่รู้จะทำไงนี่โดยเฉพาะก็คือพวกจดหมายถามมาบางทีก็ถามมาจากต่างจังหวัดไกลๆจากชนบทถามธรรมะบ้างถามโน่นถามนี่พระบ้างนะพระจากวัดไกลๆอะไรเงี้ยใจจริงนั้นก็อยากจะตอบทุกท่านนะแต่นี้เวลาตอบเนี่ยก็อยากจะตอบให้ชัดเจนและตอบอย่างจริงจังในการตอบชัดเจนจริงจังก็ใช้เวลามากบางทีเขาถามมาหน้าเดียวเราต้องตอบตั้ง5 หน้าบางทีบางฉบับจดหมายนี่อาตมาว่าต้องตอบเป็นหนังสือเป็นเล่มเลยนะซึ่งถ้าทำได้ก็ดีแต่มันไม่ไหวนะทั้งเวลาและเรี่ยวแรงกำลังนะจดหมายก็เลยตกค้างบางฉบับเนี่ยไม่ได้ตอบมา 3-4 ปีแล้วนะคือจะตอบแบบเขียนพอผ่านไปเนี่ยทำไม่ได้จะต้องตอบให้จริงจังและชัดเจนนั่นก็ขอบอกว่าจดหมายทุกฉบับที่มาเนี่ยไม่ว่ามาจากไหนไม่ได้ละทิ้งเลยเก็บไว้หมดแล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่ารอเวลาตอบซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ตอบเมื่อไหร่อาจจะเป็น5 ปี10 ปีเคยมีเหมือนกันบางฉบับปรากฏว่า10 ปีแล้วจึงได้ตอบท่านผู้นั้นไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแหละแต่ก็ตอบไปจริงๆอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคือถ้าเผื่อถามมาก็บอกว่าไม่ได้ละทิ้งแล้วก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละรอเวลาตอบเท่านั้นเองอันนี้มันก็แข่งกับงานอื่นๆด้วยที่จะต้องทำซึ่งบอกว่าเวลาในชีวิตนี้ก็ไม่พออันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวก็ขออนุญาตมาบอกกล่าวในวันนี้ด้วยเอาแล้วก็บอกแล้วว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดเนี่ยไม่ควรจะพูดมากไม่ให้เสียเวลานี้ต่อไปนี้ก็มาพูดเรื่องที่2ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องงานวันเด็กตอนแรกก็ขอทำความเข้าใจก่อนว่าวันนี้ที่วัดเนี่ยเหมือนกับมีงานวันเด็กหรือว่าวัดจัดงานวันเด็กเลยต้องทำความเข้าใจกันว่าไม่ใช่วัดจัดงานวันเด็กวัดเพียงแต่ทำหน้าที่ของวัดมีหลักอยู่อย่างหนึ่งแม้แต่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็เขียนไว้ว่าหน้าที่ของวัดของเจ้าอาวาสอันหนึ่งก็คือให้ความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลอันนี้ก็หมายความว่าญาติโยมสาธุชนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยมาวัดเนี่ยควรใช้วัดเป็นแหล่งที่ทำบุญทำกุศลหรือบุญญกิริยากันวัดก็มีหน้าที่เอื้ออำนวยความสะดวกแล้วก็เราก็มีประเพณีนี้กันมานานวัดเป็นที่ที่ญาติโยมมาบำเพ็ญกุศลวัดก็อำนวยความสะดวกต่างๆให้อย่างน้อยก็ให้ที่จนกระทั่งว่าเรามีงานวัดกันงานนั้นจนกระทั่งกลายเป็นสนุกสนานมีลิเกมีลำตัดมีอะไรต่ออะไรมหรสพเลยกลายไปอยู่ที่วัดนั่นก็คือเรื่องที่วัดอำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลอำนวยไปอำนวยมาบางทีไม่เป็นกุศลแล้วสิใช่ไหมบำเพ็ญไม่เป็นบำเพ็ญกุศลไปแหละเพราะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกันว่าที่แท้สาระก็คือว่าให้วัดเนี่ยเป็นที่บำเพ็ญกุศลอย่างวันเด็กวันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการที่วัดเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ญาติโยมผู้ใหญ่และก็เด็กเนี่ยมาจัดงานทำบุญญกิริยากันผู้ใหญ่เป็นคุณหมอก็มีเป็นโรงเรียนก็มีก็มาเหมือนกับมาร่วมกับวัดแต่ว่าต้องให้ถือว่าวัดเนี่ยอำนวยความสะดวกโยมมาจัดแล้วก็มาจัดให้กับเด็กเด็กก็ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลเป็นบุญญกิริยาซึ่งมาพูดตามหลักพระศาสนาก็มี3 อย่างคือทานศีลและภาวนาถ้าพูดเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือทานการให้การเผื่อแผ่แบ่งปันการให้ทรัพย์สินสิ่งของให้ของขวัญให้ทุนการศึกษาเป็นต้นซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องนี้นี่เรื่องที่1เรื่องทานก็เป็นบุญญกิริยาอย่างหนึ่ง2ก็เรื่องศีลก็นอกจากกิจกรรมไม่เบียดเบียนกันแล้วก็เป็นกิจกรรมในการเกื้อหนุนในการส่งเสริมในการเกื้อกูลต่อกันของคนในสังคมเนี่ยกิจกรรมแบบนี้ก็ทำได้เยอะแยะ
ซึ่งงานวันเด็กก็ควรจะมีกิจกรรมแบบนี้เป็นสำคัญคือกิจกรรมในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันแสดงออกซึ่งน้ำใจไมตรีในการที่จะอยู่ร่วมกันได้ดีในสังคมนี้ให้สังคมของเราร่มเย็นเป็นสุขและกิจกรรมประเภทที่3ก็คือภาวนาพูดเป็นภาษาปัจจุบันก็คือการพัฒนาจิตใจและพัฒนาปัญญาวันนี้เราก็ต้องการให้เด็กเนี่ยได้คุณธรรมได้ความดีให้มีจิตใจที่โน้มเข้ามาในทางพระศาสนาในเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องการทำความดีเรื่องความมีการกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่มีศรัทธาในพระศาสนาเห็นคุณค่าของการกระทำความดีต่างๆเหล่านี้อย่างน้อยให้ได้สัมพันธ์กันคุณพ่อคุณแม่กับลูกมามีจิตใจดีต่อกันนี่ก็เป็นจิตใจที่จะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วจิตใจก็ร่าเริงเบิกบานผ่องใสก็มีความสุขและอีกด้านหนึ่งก็คือพัฒนาปัญญาก็ให้เด็กได้ความรู้มาตอบปัญหากันบ้างมาศึกษาสิ่งต่างๆในวัดมาทายตอบปัญหากันโดยเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นทั้งความรู้ที่มีอยู่เดิมแล้วก็เรื่องสิ่งที่พบเห็นในวัดเนี่ยเอามาเป็นข้อมูลความรู้ในการที่จะมาตอบปัญหาหรือเล่นกิจกรรมต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลทั้งนั้นแหละอย่างนี้เรียกว่าวัดอำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลเพราะฉะนั้นงานวันเด็กเนี่ยก็ขอทำความเข้าใจกันว่ามีสาระสำคัญคือการที่วัดอำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมสาธุชนในการบำเพ็ญกุศลโดยเฉพาะบุญญกิริยาทั้งทานศีลและภาวนาซึ่งเป็นภาษาเก่าถ้าเราเข้าใจความหมายดีแล้วละมันจะกินความหมายกว้างไม่ต้องมาสาธยายมากมายนี่เป็นเรื่องของการที่มีงานวันเด็กเป็นการมาทำบุญร่วมกันของผู้ใหญ่และเด็กๆทั้งหลายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ตลอดจนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกับลูกหลานเหลนเนี่ยถ้าได้มากันอย่างเงี้ยในบรรยากาศอย่างนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากแก่ชีวิตครอบครัวแก่ชีวิตของเด็กในอนาคตและกับสังคมประเทศชาตินี้เมื่อมาพูดถึงเรื่องวันเด็กแล้วก็ขอพูดต่อไปว่าการที่ผู้ใหญ่จัดให้มีงานวันเด็กเนี่ยก็มองความหมายได้หลายอย่างที่เราจะเห็นง่ายๆกันนึกว่าโอ้ผู้ใหญ่นี่พยายามจะให้เด็กมีความสุขได้สนุกสนานก็จัดกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายเหลือเกินมุ่งเพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีความสุขอันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งเด็กก็สนุกสนานเพลิดเพลินอะไรต่ออะไรกันนี่แต่ว่าคิดว่าสาระที่แท้จริงคงไม่ใช่อยู่แค่นี้เด็กๆต้องคิดว่าที่ผู้ใหญ่จัดงานวันเด็กนี่เพื่อเราเนี่ยเพื่อให้เราเป็นอะไรเพื่อให้เรามีความสุขสนุกสนานเท่านั้นหรือไม่ใช่แค่นั้นที่จริงผู้ใหญ่จัดเนี่ยเพื่อจะส่งเสริมกำลังใจของเด็กให้เด็กมีกำลังใจที่จะได้เล่าเรียนศึกษามีกำลังใจที่จะได้ทำการสร้างสรรค์ต่างๆจะได้มีความสามารถพัฒนาขึ้นไปจะได้ช่วยกันสร้างสรรค์อนาคตของชาติเพราะเราพูดกันอยู่เสมอว่าเด็กๆเนี่ยเป็นอนาคตของชาตินี่เด็กจะเป็นอนาคตของชาติอย่างไรผู้ใหญ่เห็นความสำคัญก็เลยมาจัดอะไรต่างๆขึ้นมาเช่นงานวันเด็กเนี่ยเพื่อจะส่งเสริมสนับสนุนนั้นเด็กจะได้ประโยชน์จากวันเด็กที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ความสนุกสนานแน่นอนนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าผู้ใหญ่มาปลนเปลือเด็กมาบำรุงบำเรอเด็กไม่ใช่อย่างนั้นเด็กนี่ผู้ใหญ่มุ่งจะให้ส่งเสริมกำลังใจไม่ใช่ชั่วสนุกชั่วคราวเฉพาะหน้าสิ่งสำคัญก็คืออนาคตโน่นทั้งอนาคตของตัวเด็กเองทั้งประเทศชาติทั้งครอบครัวเนี่ยอันนี้อยู่ในมือของเด็กผู้ใหญ่หวังอันนั้นมากหวังอนาคตเนี่ยก็เลยมาช่วยกันจัดงานวันเด็กเป็นต้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเด็กมีกำลังใจนะผู้ใหญ่นี่ร่วมสนับสนุนผู้ใหญ่เป็นกำลังใจอย่างดีแล้วก็ให้เราได้โอกาสที่จะศึกษาหาความรู้เป็นต้นเราก็จะได้สามารถหรือมีความพร้อมที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของเราเองสร้างสรรค์ครอบครัวสร้างสรรค์สังคมประเทศชาติของเราให้เจริญวัฒนาต่อไปอันนี้คิดว่าเป็นจุดที่สำคัญถ้าได้อันนี้แล้วก็เป็นความสำเร็จในการจัดงานวันเด็กถ้าอยู่แค่สนุกสนานจบไปก็ไม่มีอะไรนะดีไม่ดีเด็กก็เลยมัวเมาไปเลยนะลุ่มหลงแล้วก็ดีไม่ดีก็อ่อนแอนี้
เด็กนอกจากสนุกสนานแล้วก็ต้องให้ได้สาระไปก็คือว่าให้นึกว่าโอ้วันนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่นี่ตั้งใจส่งเสริมเรานะให้เราเนี่ยได้เป็นกำลังของประเทศชาติเป็นอนาคตที่ดีเป็นผู้สร้างสรรค์ความเจริญงอกงามเราจะทำยังไงเราต้องมีกำลังใจเป็นเบื้องต้นแล้วต่อจากนั้นก็สะสมกำลังอื่นๆขึ้นไปให้พร้อมที่จะทำให้สำเร็จนี่เป็นเรื่องของงานวันเด็กที่เราทั้งหลายเนี่ยมาจัดกันอยู่นี่สำหรับเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยนับว่าเป็นเด็กที่โชคดีเกิดมาในยุคสมัยที่มีความพรั่งพร้อมมากถ้าพูดง่ายๆก็คือมีเทคโนโลยีที่อำนวยความสุขความสะดวกสบายมากมายไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนถ้าเทียบกันแล้วเด็กสมัยก่อนนี่เกิดมายากลำบากมากเช้ามากว่าจะได้รับประทานอาหารนี่ต้องมีเตาต้องติดไฟนะต้องซาวข้าวต้องยกหม้อข้าวขึ้นตั้งนะต้องพัดไฟโบกไฟแล้วเด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่นะไม่ใช่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่ทำให้ฝ่ายเดียวเนี่ยบางทีเด็กต้องเป็นฝ่ายทำแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบ่งงานกันในครัวเช่นว่าคุณแม่ก็ไปทำเรื่องกับข้าวลูกก็มาติดไฟหุงข้าวเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยก็ต้องมีงานมีการทำเด็กสมัยนี้สบายหม้อข้าวหุงข้าวก็เสียบไฟปุ๊บตั้งปั๊บเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้รับประทานแล้วเด็กก็เลยไม่รู้จักความลำบากเด็กสมัยนี้ก็เลยมีความสะดวกสบายก็เลยพูดง่ายๆว่าโชคดีนะนี่ว่าเมื่อโชคดีแล้วเราจะใช้โชคดีเป็นไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆพวกเทคโนโลยีเป็นต้นเนี่ยมันก็มองได้สองอย่างคือหนึ่งมองเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้ความสุขแม้แต่เป็นเครื่องบำรุงบำเรอความสุขไปเลยนะเราก็จะเห็นทีวีจะได้ความสุขสนุกสนานมีคอมพิวเตอร์เล่นเกมมีอะไรต่ออะไรสนุกสนานเยอะแยะไปหมดนี่มองในแง่หนึ่งแต่มองอีกแง่หนึ่งเรามีอุปกรณ์สำหรับทำการสร้างสรรค์ศึกษาหาความรู้มากมายนะนี่อยู่ที่การมองแต่ว่าเป็นโชคดีทั้งสองอย่างแล้วจะใช้โชคดีอย่างไรถ้ามองในแง่ว่าเป็นเครื่องบำรุงบำเรอความสุขแล้วก็ติดอยู่แค่นั้นแหละก็เอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาปรนเปรอเราหาความสุขไปสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเรามองอีกแบบว่าเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยในการศึกษาหาความรู้และทำการสร้างสรรค์ต่างๆตอนนี้แหละมันไม่จบแล้วเนี่ยมันไม่อยู่แค่วันนี้มันจะต้องเรียนรู้ศึกษาพัฒนากันต่อไปทั้งชีวิตของเราและสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันมาช่วยให้เราสร้างตัวเองพัฒนาตัวเองเสร็จแล้วเราก็อาศัยมันเนี่ยแล้วเราก็พัฒนามันด้วยคนที่เก่งจริงเนี่ยเขาไม่ใช่เพียงใช้สิ่งของนะเขาต้องพัฒนาสิ่งของสร้างสรรค์สิ่งของต่อไปให้เจริญงอกงามขึ้นไปไม่ใช่เป็นผู้ใช้ของที่คนอื่นส่งมาทำให้มาเท่านั้นนี่เวลาเนี่ยเด็กของเรานี่ต้องมองให้ครบอย่ามองสิ่งทั้งหลายหรือความมีโชคดีมีสิ่งทั้งหลายอำนวยความสะดวกสบายอย่ามองเป็นเพียงเครื่องบำเรอความสุขหาความสุขต้องมองเป็นโชคดีในการที่จะมีอุปกรณ์ในการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้และทำการสร้างสรรค์ต่างๆมองไปให้ไกลข้างหน้าโน้นและให้กว้างด้วยอันนี้สิ่งต่างๆที่เราได้มาบำรุงบำเรอความสุขสนุกสนานต่างๆเหล่านี้มากมายเนี่ยโดยมากมันไม่ใช่เราสร้างขึ้นนะคิดให้ดีแม้แต่พูดกันเป็นประเทศไทยเนี่ยวัสดุอุปกรณ์เนี่ยแม้แต่เครื่องถ่ายวิดีโอที่เอามาฉายก็มาถ่ายตอนเนี้ยก็ไม่ได้ทำในเมืองไทยเลยปรากฏว่าทำจากประเทศญี่ปุ่นบ้างโดยมากอุปกรณ์ระดับนี้ก็ญี่ปุ่นถ้ามีอุปกรณ์อื่นๆก็มีอเมริกายุโรปอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีทำในเมืองไทยเลยในอุปกรณ์เหล่านี้เราเอามาเสวยความสุขกันเนี่ยมันยุติธรรมหรือเปล่าเนี่ยเราต้องคิดให้ดีแล้วเราใช้ได้ถูกหรือเปล่าเราเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาเพื่อเป็นเครื่องมือเป็นปัจจัยในการสร้างสรรค์ต่อไปหรือมันมาจบอยู่แค่เราพอใช้แล้วก็จบแล้วก็แตกหักสลายไปแล้วก็หมดแล้วก็เราก็มองต่อไปว่าในเมื่อสิ่งเหล่านี้พวกเทคโนโลยีเหล่านี้สร้างมาจากเมืองนอกอะไรคือความเจริญที่แท้จริงลองมองให้ดี
ความเจริญที่แท้จริงคือวัตถุอุปกรณ์สิ่งของที่เราใช้หรือว่ากระบวนการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้เป็นความเจริญกันแน่ขอให้เด็กคิดดูอย่างเราสนุกสนานมีการบันเทิงมีการเต้นอะไรต่างๆกันเนี่ยโอ้สนุกมากมีแสงเสียงสีต่างๆมากมายเด็กก็เพลิดเพลินผู้ใหญ่ก็เพลิดเพลินไม่ใช่เฉพาะเด็กผู้ใหญ่ก็เพลิดเพลินดีไม่ดีผู้ใหญ่นี่เป็นผู้นำด้วยสิเป็นตัวอย่างในการเพลิดเพลินหลงมัวเมานำเด็กไปก็เพลิดเพลินกับแสงสีเป็นต้นการเต้นการแสดงต่างๆเนี่ยอันนั้นเป็นความเจริญหรือเปล่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดมีปรากฏมาถึงเราได้ด้วยอะไรโน่นสิสิ่งที่รองรับเป็นสื่อนำมาเบื้องหลังนั้นคือเทคโนโลยีหลักต่างๆพวกเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นที่มาได้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแหมมาเกิดมาจาก1ความรู้2ความคิด3การประดิษฐ์สร้างสรรค์ใช่ไหมไอ้นี่สิตัวความเจริญที่แท้จริงแล้วเรามีไหมเรามีแต่ผลิตผลแห่งการรู้การคิดและการประดิษฐ์สร้างสรรค์แล้วเราก็เอามาใช้บำรุงบำรุงตัวเองไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวความเจริญที่แท้จริงตัวความเจริญที่แท้จริงตกลงเมื่อเราดูไปแล้วอย่างประเทศอเมริกาหรือญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยที่เป็นตัวความเจริญเนี่ยไม่ใช่วัตถุเหล่านี้แต่กระบวนการสร้างสรรค์ที่ประกอบด้วย1ความรู้2ความคิด3การประดิษฐ์สร้างสรรค์เนี่ย3ขั้นตอนสำคัญนี่สิที่จะเป็นตัวทำให้เกิดความเจริญพอเราแยกแยะวิเคราะห์ดูเวลานี้เราบอกว่าเราอยากจะเจริญอย่างฝรั่งแม้กระทั่งญี่ปุ่นตามเขามีอะไรดีๆใหม่ๆมาเป็นสิ่งเสพบริโภคเราก็อยากมีแล้วก็มีอย่างนั้นมีแล้วก็โก้เรารู้สึกว่าเราเจริญงอกงามนี่วิเคราะห์กันไปแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ตัวความเจริญแล้วไปดูวิเคราะห์ตัวผู้สร้างความเจริญมีอะไรบ้างเราก็จะเห็นว่าอ้าวอย่างอเมริกาเนี่ยที่มาถึงเราที่เราลุ่มหลงเพลิดเพลินกันมากนี่ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ปรากฏมีขึ้นในสังคมของเขาเป็นด้านหนึ่งของสังคมเท่านั้นวิถีชีวิตของมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเนี่ยเขาเรียกกันว่าวัฒนธรรมอันนี้ถ้าเราแยกในแง่นี้แล้วฝรั่งเนี่ยอย่างอเมริกาก็มีวัฒนธรรมด้านต่างๆวัฒนธรรมด้านที่ปรากฏแก่เราชอบมากก็คือวัฒนธรรมการบันเทิงเวลานี้อเมริกันนี่คุยเลยบอกว่าวัฒนธรรมบันเทิงของอเมริกานี่แพร่หลายได้รับความนิยมไปทั่วโลกประเทศต่างๆก็ตื่นกับวัฒนธรรมการบันเทิงของฝรั่งฮอลลีวูดเจริญงอกงามนะพวกวิดีโอพวกอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของการบันเทิงนี่เป็นอุตสาหกรรมที่นำรายได้เข้าประเทศอเมริกามากมายเหลือเกินมหาศาลเลยอันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งในแง่ของเขาที่เข้ารายได้เข้าประเทศนี่วัฒนธรรมการบันเทิงนี่เป็นด้านหนึ่งเท่านั้นของประเทศอเมริกาแต่วัฒนธรรมส่วนนี้เป็นวัฒนธรรมส่วนที่เขาเอามาหารายได้ถ้าว่าในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่วัฒนธรรมที่จะผลิตทำให้สิ่งบันเทิงเป็นต้นหรืออะไรมันจะเกิดขึ้นมาตลอดจนกระทั่งวัฒนธรรมที่ทำให้ประเทศของเขาเจริญขึ้นมาเนี่ยคือวัฒนธรรมอะไรอเมริกาเนี่ยวันนี้เอาแค่3วัฒนธรรม1วัฒนธรรมที่เห็นง่ายที่สุดวัฒนธรรมการบันเทิง2ลึกลงไปคือวัฒนธรรมอุตสาหกรรมวัฒนธรรมการผลิตอันนี้เป็นเรื่องใหญ่อุตสาหกรรมในการผลิตที่ออกมาเป็นสิ่งบันเทิงผลิตภัณฑ์สิ่งเสพบริโภครายได้ต่างๆเนี่ยมันมาจากอุตสาหกรรมเขาสร้างอุตสาหกรรมกันมาเป็นร้อยปีวัฒนธรรมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆเขาเรียกว่าวัฒนธรรมการผลิตถ้าไม่มีการผลิตเนี่ยมันไม่เกิดสิ่งเหล่านี้แล้วผลิตจากอะไรจากอุตสาหะแปลว่าความขยันหมั่นเพียรอุตสาหกรรมแปลว่าการกระทำด้วยความอุตสาหะคือการกระทำด้วยความขยันหมั่นเพียรถ้าคนมองไม่เป็นก็อุตสาหกรรมก็คือกระบวนการที่จะสร้างสิ่งเสพบริโภคให้ได้กินได้ใช้บำรุงบำเรอความสุขอันนี้พวกมองแบบนักบริโภคถ้ามองแบบนักผลิตซึ่งมองตามความหมายที่แท้จริงเพราะอุตสาหกรรมมันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมเป็นการกระทำด้วยอุตสาหะแปลว่าความขยันหมั่นเพียรการฮึดสู้นั่นเองอุตสาหะเนี่ยแปลว่าฮึดสู้หมายความสู้ความยากลำบาก
มันมีความยากลำบากในกระบวนการอุตสาหกรรมเนี่ยมากมายคนที่จะทำการอุตสาหกรรมได้สำเร็จต้องมีความขยันนั้นฝรั่งจึงบัญญัติคำว่าอุตสาหกรรมในภาษาอังกฤษว่า industry ซึ่งแปลว่าความขยันหมั่นเพียรนั้นคนใดไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่มีทางมีอุตสาหกรรมนะประเทศไหนจะรอกินเสพบริโภคจะพัฒนาอุตสาหกรรมไม่มีทางสำเร็จได้แต่เป็นเหยื่อเขาหรือว่าให้เขามาประกอบอุตสาหกรรมในนี้ให้ดินแดนเขาให้แรงงานราคาถูกเป็นต้นถ้าตัวเองจะเจริญในอุตสาหกรรมตัวเองต้องมีอินดัสทรีต้องมีความขยันหมั่นเพียรต้องมีอุตสาหะจึงจะทำได้สำเร็จก็คือมีวัฒนธรรมการผลิตนั่นเองเพราะนั้นเราไม่ใช่นักผลิตก็ไปไม่รอดถ้าเป็นนักบริโภคเนี่ยมันไปไม่ไหวอุตสาหกรรมมาเจริญทีนี้อันนี้เป็นวัฒนธรรมการผลิตวัฒนธรรมอุตสาหกรรมก็ต้องดูว่าเรามีไหมถ้าเราอยากเจริญจริงสร้างสรรค์ประเทศชาติเราต้องมีวัฒนธรรมการผลิตให้ได้แต่ว่าลึกลงไปกว่านั้นวัฒนธรรมการผลิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจะสำเร็จได้อย่างไรคนไม่มีความรู้แล้วมันทำอุตสาหกรรมไม่ได้หรอกไม่รู้จะผลิตยังไงจะเอาอะไรมาผลิตจะเอาจากที่ไหนจะทำกระบวนการในการผลิตอย่างไรวัตถุดิบมันจึงจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นมันก็เลยโยงไปหาวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์แหล่งความรู้สำคัญของอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันก็คือวิทยาศาสตร์อาศัยการพัฒนาวิทยาศาสตร์คือการค้นคว้าทดลองแสวงหาความรู้นี้ก็ทำให้เราได้ความรู้มาเรามาพัฒนากระบวนการอุตสาหกรรมอีกทีหนึ่งนะจึงมีวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งก็คือวัฒนธรรมการแสวงหาความรู้หรือพูดง่ายๆว่าวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์ฝรั่งมี3ด้านเนี่ย1วัฒนธรรมการแสวงหาความรู้วัฒนธรรมวิทยาศาสตร์2วัฒนธรรมอุตสาหกรรมหรือวัฒนธรรมการผลิตและ3วัฒนธรรมการบันเทิงที่มาสำแดงเดชใหญ่โตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้คนไทยเราก็ไปเพลินวัฒนธรรมบันเทิงเนี่ยซึ่งเป็นส่วนผิวเผินของเขาเนี่ยถ้าอย่างนี้ไปไม่รอดนั้นเด็กไทยจะต้องมีความเข้มแข็งต้องก้าวทะลุวัฒนธรรมการบันเทิงลงไปให้ถึงวัฒนธรรมการผลิตแล้วก็ลงไปลึกลงไปให้ถึงวัฒนธรรมการแสวงหาความรู้เด็กไทยเรามีไหมจิตใจที่เป็นนักใฝ่หาความรู้เนี่ยแสวงหาความรู้ต้องการรู้อะไรแล้วต้องหาจนเจอต้องให้รู้จริงให้ได้ถ้าไม่รู้จริงไม่ยอมหยุดถ้าอย่างนี้เราก็ไปได้สังคมไทยถ้าไม่มีอย่างนี้ไม่มีหวังนะนั้นฝรั่งที่เจริญเนี่ยพื้นฐานที่แท้จริงคือวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์แน่นอนไม่มีทางเถียงนั้นเรามีไหมแค่จะหาเด็กนักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้หายากเต็มทีในประเทศไทยเพราะนั้นเราจะพัฒนาประเทศชาติเนี่ยต้องคิดกันให้ดีเอาละอย่าติดอยู่กับสิ่งผิวเผินคือวัฒนธรรมการบันเทิงสนุกสนานอย่างรู้ทันแล้วก้าวลึกลงไปให้ถึงวัฒนธรรมการผลิตแล้วลึกลงไปอีกให้ถึงวัฒนธรรมการแสวงหาความรู้พัฒนาเรื่องการใฝ่หาความรู้ขึ้นมาให้ได้เรื่องการแสวงหาความรู้ต่อจากรู้แล้วก็ต้องคิดเป็นแต่คิดกับรู้เนี่ยต้องย้ำบ่อยๆเวลานี้บางทีบอกว่าให้เด็กเป็นนักแสดงความคิดเห็นอย่าเพิ่งพูดการแสดงความคิดเห็นต้องคู่กับการแสวงหาความรู้การแสดงความคิดเห็นต้องตั้งอยู่บนฐานของความรู้หมายความว่าแสดงความคิดเห็นบนฐานของการมีความรู้ไม่ใช่แสดงความคิดเห็นเลื่อยเปื่อยอย่างนั้นเขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็นไปตามชอบใจไม่ชอบใจนะถ้าเอาแค่ตามชอบใจไม่ชอบใจไปไม่รอดใครก็แสดงได้ความคิดเห็นข้อสำคัญที่ขาดก็คือความรู้1ต้องหาความรู้2เมื่อมีความรู้แล้วต้องรู้จักคิดคนมีความรู้แต่คิดไม่เป็นเอาความรู้มาใช้ประโยชน์ไม่ได้นี่คนที่คิดเป็นก็เอาความรู้มาใช้ประโยชน์ได้แต่คนที่คิดโดยไม่รู้ก็ไม่ได้เรื่องก็เหลวไหลเลื่อนลอยนั้นรู้กับคิดนี่ต้องคู่กันจะขาดกันไม่ได้แต่ว่านักแสวงหาความรู้ต้องมาก่อนแล้วการคิดนี่ก็คิดที่เป็นพื้นฐานก็คือคิดหาความรู้ถ้าคิดหาความรู้นี่จะเก่งมากมันจะมาหนุนกันเลยคิดยังไงจะได้ความรู้จะไปหาความรู้ที่ไหนเวลาจะหาความรู้ให้ได้ดีเนี่ยมันต้องเป็นนักคิดด้วยคิดกับรู้คู่กันไปพอรู้คิดแล้วก็มาสู่การประดิษฐ์สร้างสรรค์นำเอาก็การสร้างสรรค์ก็คือการคิดเป็นนำเอาความรู้เนี่ยออกมาทำให้เป็นประโยชน์
การคิดเป็นนำเอาความรู้ที่มีอยู่มาใช้เป็นประโยชน์ก็เกิดการประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมาการริเริ่มต่างๆก็เกิดขึ้นมาก็ได้ครบ3ประการเลยการรู้การคิดการประดิษฐ์สร้างสรรค์ต้องทำให้ครบกระบวนการเรื่องนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญก็เลยขอนำมาเตือนพวกเราไว้ไม่เฉพาะเด็กเท่านั้นผู้ใหญ่ด้วยเรื่องที่จะต้องพูดเนี่ยมีเยอะเพราะเรื่องวันเด็กเนี่ยถ้าเรายอมให้เด็กเป็นอนาคตของชาติเนี่ยเราต้องพูดกันมากทำความเข้าใจกันให้เยอะผู้ใหญ่เองก็ไม่ใช่มาทำแบบบำรุงบำเรอเอาใจเด็กนะต้องรู้ว่าจัดงานเด็กเพื่ออะไรเราส่งเสริมให้เขามีกำลังความสามารถที่จะไปสร้างสรรค์ประเทศชาติให้มีอนาคตที่แน่ใจมั่นใจต่อไปนั้นตอนนี้เอาเป็นว่าวัฒนธรรมฝรั่งถ้าเราจะตามเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ตามไม่ถูกตามไม่ทันนะที่ว่าตามก็ตามไม่จริงนะไปตามการบันเทิงตามการเสพบริโภคนี่มันผิวเผินเหลือเกินมันไม่ลึกเลยนักตามที่แท้จริงมันไม่ตามผลมันตามเหตุนะตามเหตุเนี่ยสำคัญมากเราต้องศึกษาว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้ฝรั่งเจริญใช่ไหมแล้วศึกษาดูเหตุก็ทำเหตุเราต้องเป็นนักทำเหตุไม่ใช่เป็นนักเสวยผลพอฝรั่งทำผลมาแล้วก็มาบริโภคกันอย่างนี้ก็จมเท่านั้นเองไปไม่รอดนั่นก็เอาเป็นว่าต้องมี1วัฒนธรรมการแสวงหาความรู้วัฒนธรรมวิทยาศาสตร์2วัฒนธรรมการผลิตวัฒนธรรมอุตสาหกรรมที่แท้จริงต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็3วัฒนธรรมบันเทิงอันนี้ผิวเผินมากอย่าไปติดอย่าไปหลงเลยเอาทำมาอย่างรู้เท่าทันท่านเรียกว่าอย่างน้อยก็ให้รู้จักประมาณในการบริโภคเอาหลักโภชเนมัตตัญญูตาความรู้จักประมาณในการบริโภคมาแล้วเราก็จะสามารถทันเขาจริงๆการทันของเราคืออย่างไรฝรั่งญี่ปุ่นสร้างอะไรมาเราเอาเป็นฐานแล้วยืนขึ้นบนฐานนั้นก้าวต่อไปไม่ใช่ว่าเขาสร้างความเจริญอะไรมาเต็มไปหมดเราก็จมอยู่ใต้ความเจริญนั้นสิ่งเสพบริโภคมามากมายความเจริญต่างๆมาเราก็จมอยู่ภายใต้ภาพความเจริญนั้นเสวยสุขบริโภคอันนี้เรียกว่าจมอยู่ภายใต้ความเจริญนั้นถ้าเราเก่งจริงเนี่ยเราเอาความเจริญที่เขาสร้างมาเป็นฐานเลยคอมพิวเตอร์ทีวีอะไรต่างๆเนี่ยเราทำไงจะให้เป็นฐานของการที่เราจะก้าวต่อไปนักสร้างสรรค์ที่แท้จริงจะต้องรู้จักปฏิบัติต่อความเจริญอย่าเอาความเจริญนั้นมาหมกตัวจมอยู่ภายใต้ความเจริญเด็กของเราจะต้องเอาความเจริญที่มีอยู่ที่มาจากเมืองนอกเนี่ยเป็นฐานแล้วยืนขึ้นเหนือบนความเจริญนั้นก้าวต่อไปก็เขาอุตส่าห์สร้างมาตั้งเยอะก้าวมาถึงนี่เรากลับไปจมอยู่ภายใต้นั้นมันจะไปรอดอะไรอันนั้นวิธีปฏิบัติที่ถูกมันก็ง่ายๆนี่แหละก็เขาสร้างความเจริญมาเท่าไหนมันก็เป็นโอกาสแก่เราแล้วเราก็เอาความเจริญทั้งหมดนั้นมาเป็นฐานเราก็ยืนขึ้นไปบนความเจริญนั้นก้าวต่อไปอย่างนี้มันจึงจะฉลาดถ้าทำไม่ได้อย่างนี้ต้องขออภัยญาติโยมคงต้องหาคำมาใช้ให้เหมาะแหละถ้าโยมพูดโยมคงบอกว่าโง่นะใช้ความเจริญไม่เป็นถ้าใช้ความเจริญเป็นต้องเอามาเป็นฐานก้าวต่อไปแล้วเราจะทำได้ไหมเด็กของเราเนี่ยเอาความเจริญที่ฝรั่งก็ตามญี่ปุ่นก็ตามสร้างมาทั้งหมดเนี่ยเป็นฐานให้แก่ตัวเรายืนขึ้นบนนั้นแล้วก้าวต่อไปนี้คือนักสร้างสรรค์ที่แท้จริงและจะเป็นอนาคตของประเทศชาติได้ก็ขอผ่านเรื่องนี้ไปแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้เด็กช่วยกันคิดเวลานี้เสียงจากผู้ใหญ่แม้แต่ครูอาจารย์จำนวนมากบอกว่าเด็กไทยอ่อนแอว่างั้นนะเด็กจะยอมรับไหมว่าตัวเองอ่อนแออันนี้วันนี้ก็เป็นเวลาที่ตรวจสอบตัวเราด้วยนะเวลานี้มีข้อกล่าวหาอาจจะไม่ใช่ข้อกล่าวหาก็ได้อาจจะเป็นข้อมูลความจริงก็ได้เขาบอกว่าเด็กไทยตอนนี้อ่อนแอมากงานการศึกษาเล่าเรียนไม่สู้เลยจะเอาจากการปลนเปลือสะดวกสบายอย่างเดียวถ้าคนอ่อนแอนี่มีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ทุกข์ได้ง่ายสุขได้ยากปลนเปลือกันไปเท่าไรก็สุขไปทีหนึ่งเดี๋ยวก็เรียกร้องมากขึ้นปลนเปลือไม่ไหวอันนี้ขาดอะไรนิดหน่อยก็ทุกข์
อย่างนี้อยู่ไปก็แย่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ทุกข์ได้ง่ายสุขได้ยากปนเปลือกันเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ลำบากเพราะนั้นคนที่เข้มแข็งจริงเนี่ยเป็นคนที่สุขได้ง่ายแต่ทุกข์ได้ยากข้อพิสูจน์ไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้เด็กเลยนะถ้าเป็นคนที่เข้มแข็งนะสุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากแต่ถ้าคนอ่อนแอนี่สุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายนะเจออะไรต้องทำนิดหน่อยทุกข์แล้วถ้าเด็กที่เข้มแข็งนะเจออะไรต้องทำไม่เป็นไรนะฉันสู้ทางนั้นแล้วฉันจะทำมันยังมีความสุขด้วยถ้าคนที่เข้มแข็งจะมีความสุขจากการทำด้วยนะถ้าคนที่อ่อนแอจะมีความสุขจากการเสพอย่างเดียวได้เสพเมื่อไรก็สุขถ้าต้องทำเมื่อไรทุกทันทีแต่เด็กที่เข้มแข็งนี่มีความสุขจากการกระทำเวลาทำการสร้างสรรค์ต่างๆนี่แกมีความสุขมากนะและแกทำก้าวต่อไปเด็กไทยจะต้องมีความสุขจากการสร้างสรรค์ไม่ใช่สุขจากเพียงแค่เสพถ้าจะให้ครบชุดก็ไม่สุขเพียงจากเสพต้องสุขจากศึกษาและสุขจากสร้างสรรค์ด้วยนะถ้าศึกษาหาความรู้แล้วมีความสุขคุณพ่อคุณแม่หาหนังสือให้อ่านไม่ทันเลยนะโอ้หาข้อมูลอยากรู้โอ้อย่างนี้เด็กยังมีความสุขจากการหาความรู้เป็นไอน์สไตน์ได้เลยนะไอน์สไตน์นี่แกไม่ต้องมาบำรุงบำเรอหาความสุขหรอกแกคิดอยากจะรู้ความจริงของธรรมชาติแกค้นคว้าแกนั่งหาความรู้แกปล่อยหัวกระเซิงเลยผมไม่ต้องตัดนะแกมีความสุขตลอดเวลานี่คือความสุขของนักวิทยาศาสตร์ความสุขจากการศึกษาการหาความรู้เด็กของเรามีกี่คนที่มีความสุขจากการศึกษาหาความรู้หายากใช่ไหมนี่ก็เป็นเครื่องหมายความอ่อนแอแล้วก็มีความสุขจากการสร้างสรรค์จากการทำการประดิษฐ์คิดค้นทำอะไรต่างๆทดลองทำงานทำการที่อยากจะทำเนี่ยเห็นคุณค่าเป็นประโยชน์ทำเข้าไปยิ่งทำยิ่งมีความสุขอย่างเงี้ยพ่อแม่ยิ้มได้เลยนะเด็กจะมีความเจริญงอกงามแต่ถ้าเด็กมีความสุขจากการเสพบริโภคพ่อแม่เตรียมตัวนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าได้นั่นก็ขอให้เรามาคิดกันให้ดีจะพัฒนาประเทศชาติสังคมของเราจะเอายังไงนี่เด็กไทยเนี่ยต้องคิดดูแล้ววันนี้ตรวจสอบตัวเองว่าเราเนี่ยอ่อนแอจริงตามคำที่มีผู้กล่าวหาหรือไม่อันนี้เรื่องกำลังเนี่ยพิสูจน์ก็ได้หลายอย่างมันมีกำลังอะไรอีกบ้างกำลังกายกำลังกายนี่ก็เล่นกีฬาเป็นต้นบริหารร่างกายให้ดีเวลานี้เสพบริโภคจนเสียกำลังกายจนกระทั่งคุณหมอต้องมาตั้งกิจกรรมวันเด็กอันหนึ่งจุดหนึ่งที่ว่ากลัวเด็กไทยจะอ้วนเป็นเบาหวานเด็กเป็นเบาหวานผู้ใหญ่กันตั้งแต่เด็กๆนะท่านก็มีความปรารถนาดีนี่ทั้งที่มีความสุขความเจริญเนี่ยมันแย่ลงมันอ่อนแอแม้แต่ร่างกายนั้นต้องทำร่างกายให้แข็งแรงมีสุขภาพดีรู้จักประมาณในการบริโภครู้จักกินอาหารให้เป็นการศึกษาเริ่มต้นเมื่อคนกินอยู่เป็นวันนี้คุณหมอก็มาจัดเต้นตั้งเรื่องนี้ด้วยนี่กำลังกายนะกำลังกายไม่พอต่อไปกำลังใจกำลังใจก็ต้องมีเป็นส่วนสำคัญเป็นตัวรองรับเป็นตัวหนุนเป็นเบื้องหลังของกำลังกายถ้าไม่มีกำลังใจนะกำลังกายจะใช้ผิดก็ได้อาจจะไปใช้ในทางเสียหายเอาไปรบราฆ่าฟันเอาไปตีกันยกพวกตีกันอะไรต่างๆที่เกิดเรื่องกันเวลานี้ก็เพราะเด็กขาดกำลังใจมีแต่กำลังกายกำลังใจก็คือกำลังของจิตใจที่ดีงามมีคุณธรรมเป็นต้นมีกำลังใจหนึ่งกำลังใจที่จะควบคุมตัวเองให้อยู่ในความถูกต้องได้คนไม่มีกำลังใจไม่เข้มแข็งเนี่ยมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันอ่อนแอมันแพ้ต่อสิ่งยั่วยวนต่อความชั่วนี่คนที่มีความเข้มแข็งมีกำลังใจดีนี่มันสู้ได้มีความชั่วเกิดขึ้นกิเลสเกิดขึ้นมีความเข้มแข็งยับยั้งใจตัวเองควบคุมตัวเองให้อยู่ในความถูกต้องชอบธรรมอันนี้คือกำลังใจอันที่หนึ่งสองกำลังใจที่จะทำกิจการต่างๆไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยไม่ระย่องานอะไรมาการศึกษาเล่าเรียนมาฉันทำได้สู้ตลอดนะเราเป็นนักสู้บอกว่าชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วมนุษย์นี่จะประเสริฐด้วยการฝึกถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่การฝึกที่ดีก็คือต้องมีแบบฝึกหัดคนเรามีแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดมากก็เจริญงอกงามมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐถ้าไม่ฝึกก็หาประเสริฐไม่คนไม่ทำแบบฝึกหัดก็ไม่พัฒนาดังนั้นก็ต้องพยายามทำแบบฝึกหัดให้มากๆพ่อแม่ก็ต้องรู้จักหาแบบฝึกหัดให้เด็กทำถ้าเรียกว่าใช้บทอุเบกขาแล้วจะมีแต่เมตตากรุณามุทิตาไม่ได้เอาอุเบกขามาก็หาแบบฝึกหัดให้ลูกทำแล้วก็เป็นเพื่อนลูก
ให้ลูกมีกำลังใจในการทำแบบฝึกหัดเด็กก็จะเจริญงอกงามและมีความเข้มแข็งด้วยมีความสุขไปด้วยกำลังใจนะนี่ต่อไปกำลังปัญญานี่สำคัญที่สุดเลยกำลังการแสวงหาความรู้รู้จักแสวงหาความรู้มีกำลังในการหาความรู้เอาความรู้มาใช้ความคิดนะก็ต้องคิดให้เก่งนี่ก็เป็นกำลังปัญญาคนไหนคิดเก่งก็สามารถประดิษฐ์คิดค้นสามารถแก้ปัญหาได้ดีก็ต้องมีกำลังปัญญาในทางความคิดเนี่ยคิดให้เก่งแล้วก็เอาสิ่งที่ได้ประสบทุกอย่างมาใช้ประโยชน์อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเจอคอมพิวเตอร์เราจะเอาประโยชน์จากมันยังไงทำไงจะให้เป็นประโยชน์กับชีวิตแก่ครอบครัวแก่คุณพ่อคุณแม่แก่สังคมประเทศชาติเราไม่ใช่เจอคอมพิวเตอร์ก็เราจะได้สนุกโก้สักทีอย่างนี้ไปไม่รอดพอเจอคอมพิวเตอร์ต้องคิดแล้วว่าเราจะใช้มันยังไงในการสร้างสรรค์นี่คนมีปัญญาต้องคิดอย่างนี้แหละพอคิดปั๊บเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง1ศึกษาหาความรู้2ทำการงานสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตเราพัฒนาความคิดจิตใจพัฒนาความสามารถพัฒนาประเทศชาติสังคมต่อไปเนี่ยเจออะไรต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์ให้หมดความเจริญของฝรั่งญี่ปุ่นทำมาสิ่งประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมคิดในแง่เนี่ยเอายังไงจะเอามันมาใช้ประโยชน์ให้ได้ถ้าคิดอย่างนี้ได้กำลังปัญญามาไม่ต้องกลัวนะประเทศเล็กๆจะชนะประเทศใหญ่ได้เนี่ยมันด้วยกำลังปัญญาอย่างเดียวกำลังเศรษฐกิจไปไม่ไหวตั้งแต่ยุคไหนมาแล้วมันก็คนมนุษย์เนี่ยสู้กันมาตลอดถ้าเราจะอยู่ในระบบแข่งขันเนี่ยเราก็บอกต้องเอาชนะแล้วการชนะต้องมีหลายกำลังกายกำลังทรัพย์นี่มีกำลังยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะมากมายอย่างตอนนี้ประเทศเราเล็กแค่นี้จะไปชนะเขายังไงทรัพย์สินเงินทองก็ไปไม่ไหวนะยุทโธปกรณ์ก็ไม่ไหวไม่ต้องกลัวตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วทัพเล็กๆนิดเดียวชนะทัพใหญ่ได้ด้วยอะไรด้วยกำลังปัญญาใช่ไหมนะแม่ทัพที่เก่งกาจมีกำลังปัญญาดีนี่แกวางแผนปุ๊บเดียวเลยไอ้กองทัพใหญ่มีกำลัง100,000 คนแพ้กำลัง10,000 เดียวนะ10 เท่าไม่ต้องกลัวเพราะนั้นกำลังปัญญาสำคัญที่สุดยิ่งในโลกปัจจุบันแล้วถ้าคนรู้จักพัฒนาปัญญานี่มันมีอุปกรณ์เยอะเลยเนี่ยที่ฝรั่งญี่ปุ่นสร้างมาเนี่ยเรามาใช้เป็นปัจจัยเป็นเครื่องอุปกรณ์ในการพัฒนาปัญญาได้เพราะฉะนั้นเด็กไทยยุคปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสดีที่สุดแล้วโชคดีมากแต่ใช้โชคดีนี้ให้เป็นเอาความเจริญของเขาเนี่ยมาเป็นปัจจัยมาเป็นเครื่องเกื้อหนุนในการสร้างสรรค์ความเจริญโดยเฉพาะในการพัฒนาปัญญาแล้วถ้าเราพัฒนาปัญญาได้ดีสามารถเอาชนะด้วยปัญญาจำไว้ให้ดีเลยผู้ที่มีกำลังอื่นน้อยต้องเอาชนะด้วยกำลังปัญญาเท่านั้นถ้าคนไทยไม่สามารถพัฒนากำลังปัญญาขึ้นมาอย่าไปหวังเลยว่าจะชนะอะไรได้เอานะนี่เป็นเรื่องที่หนึ่งนี่การพิสูจน์กำลังที่แท้จริงเนี่ยต่อไปในทางศาสนากำลังปัญญานี่สูงสุดแต่การพิสูจน์กำลังที่แท้จริงมี2 อย่างหนึ่งคนที่มีกำลังที่แท้จริงคือคนที่มีอิสระนะคนที่ไม่เป็นอิสระยกตัวอย่างง่ายๆยังมีกำลังกายมากเป็นนักมวยนักกีฬาอะไรถูกมัดซะอย่างเงี้ยกำลังไม่มีความหมายเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ถ้าเราไม่ถูกมัดเราเป็นอิสระกำลังมีเท่าไหร่ก็ใช้ได้หมดนั้นพระพุทธศาสนาถือว่าอิสรภาพเป็นกำลังสูงสุดนะนี่ความหมายในทางศาสนานะท่านไม่ถือว่าการที่เรามีกำลังกายเข้มแข็งนั้นมันพอหรอกโดนเขาจับมัดก็หมดแล้วมีแรงเท่าไหร่ไม่มีความหมายเพราะนั้นกำลังสำคัญที่สุดกำลังที่แท้คืออิสรภาพความเป็นอิสระนะเพราะนั้นเช่นอย่างในทางจิตใจถ้าจิตใจอยู่ใต้อำนาจกิเลสหมดกำลังเลยไม่มีความหมายทำอะไรไม่ได้แล้วโดนความเห็นแก่ตัวครอบงำโดนความเกลียดคร้านครอบงำงี้ไปไม่รอดแล้วมีกำลังก็หมดความหมายนั้นกำลังที่แท้ต้องเป็นอิสระเช่นจิตใจเป็นอิสระจากกิเลสพ้นจากกิเลสแล้วตอนนี้แหละอย่างพระพุทธเจ้ามีกำลังเท่าไหร่จาริกไปได้ทั่วทั้งโลกเลยไปทำเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกเนี่ยมีกำลังมหาศาลเลยคนที่เป็นอิสระ2เครื่องพิสูจน์กำลังอย่างที่2ด้านที่2ก็คือว่าคนที่มีกำลังแท้จริงเนี่ยคือคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ใช่ไหมถ้าช่วยคนอื่นไม่ได้มันก็ยังพิสูจน์กำลังไม่ได้จริงแหละใช่ไหม
อันนั้นท่านจะพิสูจน์กำลังท่านต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้นะแล้วคนในสังคมของเรานี่มาช่วยเหลือกันได้แค่ไหนคนที่บอกว่ามีกำลังจะเป็นกำลังทรัพย์หรือกำลังอะไรก็ตามเนี่ยมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือเพื่อนสังคมประเทศชาติได้แค่ไหนถ้าผู้ใดได้ไปช่วยเหลือเขาก็แสดงตัวเองมีกำลังแท้จริงนะเอาละกำลังมีหลายอย่างกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ก็จะว่าไปก็พูดได้แต่ไม่ต้องพูดก็ได้วันนี้กำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาเนี่ยมันมาตามธรรมชาติกำลังทรัพย์มันนอกกายนอกธรรมชาติแล้วก็กำลังปัญญาสูงสุดแล้วก็มาพิสูจน์กำลังด้วยความเป็นอิสระแล้วก็การที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะนั้นเด็กไทยจะต้องพิสูจน์กำลังของตัวเองแล้วตอนนี้ว่าเรามีกำลังแท้จริงไหมจะสามารถสร้างสรรค์ประเทศชาติได้หรือไม่นี่ก็เป็นเรื่องที่3นะแต่วันนี้หมดเวลาแน่นอนแล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้เรื่องวันเด็กก็ขอให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ยได้มีกำลังที่แท้จริงนะอย่าไปพูดแต่เพียงกำลังแล้วก็ไปเน้นแค่กำลังกายกำลังใจก็ไม่มีกำลังปัญญาก็ไม่มีแล้วก็กำลังร่วมกันก็กำลังสามัคคีนะกำลังสามัคคีแต่พิสูจน์กำลังด้วยความเป็นอิสระและการที่สามารถช่วยเหลือเป็นที่พึ่งแก่ผู้อื่นได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแบบอย่างแก่เราเพราะพระองค์มีกำลังปัญญาสูงสุดแล้วตรัสรู้แล้วพระองค์ก็มีความเป็นอิสระไม่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสเครื่องผูกมัดใดๆพระองค์จึงสามารถไปทำกำลังแสดงกำลังที่2ก็คือกำลังไปบำเพ็ญประโยชน์ทำเพื่อชาวโลกได้เสด็จจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พหูชนเพื่อประโยชน์สุขกับชาวโลกอันนี้เราสามารถนำเอาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างกับเราได้เลยอันนั้นก็ขอให้เด็กๆทั้งหลายได้คติจากวันเด็กวันนี้ให้คุ้มค่านะจะมาแค่สนุกสนานอย่างเดียวแต่ว่าสนุกสนานก็ขออนุโมทนาด้วยก็ขอให้เป็นการสนุกสนานบันเทิงในธรรมแล้วต่อจากนั้นไม่จบแค่นี้เราได้กำลังที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราเจริญงอกงามต่อไปแต่ในเมื่อเราอยู่ในโลกนี้ที่ยังมีการแข่งขันกันอยู่เราจะต้องเอาชนะด้วยปัญญาและเราจะต้องเอาความเจริญที่เขาสร้างมานั้นเป็นฐานที่เราจะขึ้นไปอยู่ข้างนั้นข้างบนแล้วก็ก้าวต่อไปนี่คือผู้ที่มีความฉลาดมีกำลังปัญญาที่แท้จริงแต่เราทำทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อไปแข่งขันเอาชนะเขาหรอกในที่สุดก็เพื่อให้เราเนี่ยมีความสามารถไปช่วยเขาได้ในที่สุดคือว่ามาช่วยโลกนี้ที่มันมีการแข่งขันแย่งชิงทะเลาะเบียดเบียนกันมากเนี่ยให้มันสงบสุขสักทีแต่ถ้าเราไม่มีกำลังเอาชนะเขาไม่ได้ในตอนนี้เราก็ไปช่วยใครไม่ได้เราจะถูกครอบงำด้วยซ้ำไปเบื้องต้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาชนะแต่เราเอาชนะด้วยปัญญาและด้วยความสำนึกตลอดเวลาที่มีจุดมุ่งหมายที่ดีงามเพื่อจะไปช่วยทำโลกนี้ให้มีสันติสุขสืบต่อไปวันนี้ก็ขออนุโมทนาโยมญาติมิตรและสาธุชนทั้งหลายรวมทั้งเด็กๆนักเรียนเยาวชนที่ผู้ใหญ่ทั้งหลายมีเมตตาความรักโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่วันนี้มากมายหลายท่านก็คงได้พาลูกพาหลานมาก็ด้วยความรักความเมตตาก็ขอให้เด็กๆเนี่ยได้มีความซาบซึ้งในน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่มีโยมท่านหนึ่งก็ฝากมาด้วยบอกว่าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความรักความเมตตาก็ทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างไม่เห็นแก่ความทุกข์ความลำบากของท่านเลยของอะไรที่ท่านจะต้องใช้อาจจะต้องรับประทานเนี่ยพอลูกอยากได้พ่อแม่ก็ให้ได้ธรรมดาถ้าให้แล้วก็ต้องมีความทุกข์แต่พ่อแม่ให้แก่ลูกแล้วมีความสุขเพราะอะไรก็เพราะว่าพ่อแม่รักลูกนี่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักลูกให้แก่ลูกทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างเราก็ต้องซาบซึ้งในน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่นี้ถ้าท่านทำด้วยใจของท่านแล้วเราก็มีความซาบซึ้งอย่างนี้ก็เป็นความดีเป็นความสุขด้วยกันพ่อแม่ก็สุขเราก็สุขแต่ทีนี้ว่ามีอันหนึ่งก็คือวันนั้นพูดกับโยมและโยมบอกว่าขอให้มาช่วยย้ำด้วยบอกว่าอย่าให้เนี่ยคือลูกเนี่ยบางทีถือโอกาสเลยพอพ่อแม่ทำให้เรามีความสุขพ่อแม่อยากทำให้รักเราก็เลยถือโอกาสและฉันสบายไม่ต้องทำอย่างนี้เขาเรียกว่าเอาเปรียบพ่อแม่นะไม่คำนึงถึงพ่อแม่เลยว่าท่านจะทุกข์ยากลำบากอย่างนี้กลายเป็นขออภัยเป็นบาปไปแล้วนะเจตนาไม่ดี
อันนั้นก็ต้องซาบซึ้งในน้ำใจคุณพ่อคุณแม่มีน้ำใจตอบแทนนะถ้าท่านจะลำบากเพราะเราทำให้เรามากต้องคิดเห็นใจท่านและพยายามแบ่งเบาภาระของท่านเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนแบบว่าหน้าที่ของลูกนั้นนะการปฏิบัติต่อลูกแสดงความเคารพน้ำใจต่อพ่อแม่อย่างหนึ่งก็คือการช่วยเหลือทำธุระการงานของท่านสมัยก่อนเนี่ยพอลูกโตนิดหนึ่งก็ลูกก็ช่วยและมีอะไรช่วยพ่อแม่ได้ก็ช่วยทำกันไปช่วยทำก็แสดงน้ำใจของลูกด้วยพ่อแม่ก็มีความสุขมากขึ้นก็เป็นความสุขร่วมกันเนี่ยเราอย่าคิดเอาสุขฝ่ายเดียวนะต้องเป็นความสุขร่วมกันตั้งแต่ในครอบครัวเลยแม้แต่ในเรื่องความสุขก็อย่าให้เป็นความสุขฝ่ายเดียวต้องพยายามให้เป็นความสุขร่วมกันความสุขร่วมกันก็คือความสุขจากความรักความเมตตาการที่ให้แก่กันให้ทางเวลาบ้างให้ทางกำลังกายช่วยทำอะไรบ้างนะชวนพ่อแม่นะให้ทุกอย่างให้ตั้งแต่เงินทองลูกให้ไม่ไหวก็ให้ด้านกำลังกายบ้างให้เวลาบ้างให้น้ำใจบ้างก็ยังดีให้ความร่วมมือแสดงออกมาแล้วจะสุขด้วยกันครอบครัวก็มีความสุขเพราะครอบครัวสุขสังคมก็มีความสุขไปด้วยเพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอส่งเสริมกำลังใจเด็กๆทั้งหลายขอให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ยมีความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นความสุขชนิดที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ยิ้มออกนะเพราะความสุขบางชนิดของลูกนะพ่อแม่ยิ้มไม่ออกเชื่อไหมนะถ้าเป็นความสุขแบบนั้นขอให้ลูกเห็นใจอย่าทำเลยเพราะทรมานน้ำใจพ่อแม่ขอให้ลูกมีความสุขที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ยิ้มได้และคุณพ่อคุณแม่เป็นสุขด้วยขอให้เราเป็นสุขด้วยกันสุขในครอบครัวเป็นฐานของสังคมแสดงน้ำใจต่อกันอย่างที่ได้กล่าวมานี้แล้วก็ลูกวันนี้มีความสุขคุณพ่อคุณแม่ก็สุขแน่แต่ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้สุขระยะยาวก็คือลูกเนี่ยได้ประโยชน์จากงานนี้มีกำลังใจที่จะไปศึกษาเล่าเรียนทำการสร้างสรรค์ต่างๆมีชีวิตที่ดีงามในอนาคตให้คุณพ่อคุณแม่มองไปข้างหน้าได้ความหวังในอนาคตของลูกแล้วยิ้มออกปลื้มใจว่าลูกของเราเนี่ยเจริญงอกงามมีความสุขในอนาคตแน่และความสุขจะมีอย่างพร้อมบริบูรณ์ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งและบัดนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยอวยชัยให้พรอภิบาลรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตั้งแต่เด็กๆเป็นต้นมาพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ของหนูๆคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายญาติมิตรทั้งหลายทั่วทุกคนจนกระทั่งว่าคนไทยทั้งหมดทั่วประเทศนี้แล้วก็ทั้งโลกนี้ก็จงได้เจริญงอกงามด้วยจตุรพิธพรชัยมีความเบิกบานผ่องใสทั้งพรั่งพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคีที่จะดำเนินชีวิตประกอบกิจอาชีพการงานให้ก้าวหน้าบรรลุผลสำเร็จสมความมุ่งหมายยังประโยชน์สุขให้สำเร็จแก่ชีวิตของตนแก่ครอบครัวแก่สังคมประเทศชาติและให้โลกนี้ทั้งหมดมีสันติสุขร่มเย็นทั่วกันตลอดกาลทุกเมื่อตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปเทอญของประเทศชาติสังคมเริ่มต้นแต่ชีวิตของเด็กเป็นผู้ที่เรียกว่าสร้างอนาคตของชาติก็ได้เพราะว่าเราบอกว่าเด็กเป็นอนาคตของชาติก็เด็กเป็นอนาคตของชาติแล้วก็เด็กจะเจริญขึ้นมาได้ยังไงก็ต้องอาศัยครูจะอย่างนั้นครูก็เป็นผู้สร้างอนาคตของชาติก็อยู่ด้วยกันในตัวแต่ว่าสร้างอนาคตของชาติด้วยการสร้างเด็กพัฒนาเด็ก
ในการพัฒนาเด็กก็เป็นเรื่องสำคัญมากจุดเริ่มก็ต้องมาจากใจของครูนั่นเองใจครูที่อยากจะให้เด็กมีชีวิตที่ดีงามมีความสุขความเจริญเป็นคนที่มีคุณภาพโดยเฉพาะยุคนี้เป็นการที่มองไปสัมพันธ์กับสังคมว่าบางยุคเราอาจจะเน้นที่ตัวเด็กมองเด็กเป็นแต่ละคนมากหน่อยคือมองสัมพันธ์กับสังคมน้อยฉะนั้นนี้จุดเน้นเหมือนไปอยู่ที่สังคมนั้นมองเด็กก็มองไปถึงสังคมมองว่าเราจะพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพก็คือให้เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมหรือเป็นสมาชิกที่มีคุณภาพของสังคมจะมองในแง่ของการแก้ปัญหาหรือมองในแง่การพัฒนาสร้างสรรค์ก็ตามถ้ามองแบบที่ยุคพัฒนาสัมพันธ์กับสภาพของยุคนี้ที่มีการแข่งขันมากก็มองในแง่ที่ว่าให้สังคมของเราหรือประเทศไทยนี้มีความพร้อมในการแข่งขันก็ต้องให้เด็กเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพที่จะไปสามารถให้ประเทศไทยนี้ไปแข่งขันในประชาคมโลกได้ทีนี้ถ้ามองในแง่แก้ปัญหาสังคมเวลานี้ก็หนักเหลือเกินสังคมก็ส่วนเซหรือเพียบแปรอันนั้นก็ทำไงจะให้เด็กของเราเนี่ยมีคุณงามความดีที่จะไม่ไปซ้ำเติมสังคมให้มันทรุดลงไปอีกแต่ในทางตรงข้ามคือว่าให้ช่วยฟื้นฟูสังคมนี้ให้ดีขึ้นให้ถอนตัวขึ้นได้จากความเสื่อมถ้าใช้ภาษาพระก็เรียกว่าให้ขึ้นมาจากอบายคือตอนนี้มันอยู่ที่อบายมุขเนี่ยหนักอบายมุขก็รู้กันอยู่แล้วว่าปากแห่งอบายคือหมายความตอนนี้มันอยู่ที่ปากช่องทางที่จะลงไปในอบายในความเสื่อมต้องถอนเด็กให้พ้นออกไปจากช่องหรือปากทางของอบายนี่นะแต่ว่าสภาพสังคมมันก็เต็มไปด้วยอบายเรื่องอบายมุขเราก็ต้องสู้กระแสหนักนะครับคือจุดนี้เองก็คือโดยปกติปัจจุบันนี้ครูก็จำอาจารย์กระดำบางทีมันเพลียใจมากระหว่างสังคมในโรงเรียนกับนอกโรงเรียนเนี่ยมันดูมันจะขัดแย้งกันมันไม่ส่งเสริมกันใช่อันนี้แน่นอนอันนี้ก็คือสภาพสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงเพราะสภาพสังคมนี้ครูยิ่งต้องมีกำลังบอกเนี่ยเรามาเจอสังคมแบบเนี้ยเราเป็นคนที่เกิดมาในยุคพิเศษที่หาคนเกิดมาอย่างนี้ได้ยากเรามาเจอเขาแล้วเราเป็นคนที่เรียกว่าได้โอกาสพิเศษเลยมาเจอเขาเนี่ยนั่นก็เราทำงานที่เด่นมากทำงานที่สำคัญพิเศษถ้าเราทำสำเร็จนี่ก็คือความสำเร็จที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งถ้าเป็นยุคธรรมดามันไม่มีปัญหามากเราก็ทำเหมือนกับคนที่เขาทำมาก่อนๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาดีอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปตอนนี้มันเสื่อมมันทรุดเรามาเจอเนี่ยงานมันหนักมากคนที่มาทำในเวลาที่มันกำลังมีวิกฤตแก้ปัญหาได้เนี่ยคือคนพิเศษอัจฉริยะก็เกิดตอนนี้แหละดังนั้นให้ภูมิใจอย่าไปท้อเจอเข้าแล้วนี่ตอนนี้คือโอกาสของเราที่จะใช้ความสามารถพิเศษเราก็จะต้องพัฒนาตัวอย่างพิเศษด้วยครูต้องคิดอย่างนี้ก็อย่างพระพุทธเจ้าก็เกิดในยุคที่โลกมีปัญหาใช่ไหมพวกมหาบุรุษทั้งหลายก็เกิดในยุคที่จะต้องมีการแก้ปัญหาใหญ่ๆพระเจ้าตากเกิดขึ้นบอกว่าต้องกู้แผ่นดินใช่ไหมอันนี้ก็ครูอาจารย์ตอนนี้ก็คือมาเกิดในยุคที่ต้องการความสามารถพิเศษนั่นก็ต้องภูมิใจว่าเรากำลังทำงานที่ท้าทายอย่างยิ่งอย่าไปท้อเลยเราเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกำลังใจมากขึ้นเห็นด้วยไหมไม่ถอยไม่ได้ต้องสู้เต็มพวกปรัชญาวิชาการอะไรต่างๆมันก็คือเอามาใช้ตอนนี้ท้าทายที่สุดวิชาการนั้นมันจะจริงจะแท้จะได้ผลไหมแล้วเราจะมีความสามารถจริงไหมมันพิสูจน์กันได้ด้วยตอนนี้ถ้าไม่งั้นมันก็ยังเลื่อนลอยอยู่ก
ก็ว่ากันไปดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นความจริงอย่างนั้นวิชาการสอนไปตอนนี้ก็คือตอนที่จะต้องใช้ให้ได้ผลสำเร็จแล้วคนที่จะทำงานได้สำเร็จตอนนี้ต้องชัดวิชาการต่างๆสิ่งที่เขาสอนกันมาเรียนกันมาต้องชัดแม้แต่คำว่าครูเนี่ยเวลานี้ก็ไปเด่นที่เมืองฝรั่งเมืองไทยเราเองนี่ครูสุดนะบางทีไม่อยากเรียกว่าครูเลยในยุคหนึ่งนี่ไม่อยากเรียกว่าครูต้องเป็นอาจารย์รู้สึกว่าครูนี่จะเล็กน้อยอาจารย์จะใหญ่กว่าแต่ตอนเป็นครูก็รู้สึกว่าสังคมไม่ค่อยจะให้เกียรติอะไรเงี้ยสังคมไทยแต่ว่าคำว่าครูได้กลับไปเด่นในสังคมอเมริกันยิ่งใหญ่เหลือเกินเวลานี้คือคำว่าครูเนี่ยภาษาสันสกฤตว่าครูรุคณะครุศาสตร์ในสมัยหนึ่งรู้จักยังเคยจะใช้เป็นคณะครุศาสตร์เลยครับบาลีสันสกฤตนั่นเองบาลีว่าครุสันสกฤตว่าคุรุทีนี้อินเดียเขาจะใช้สันสกฤตมากกว่าในระดับของพวกวรรณคดีภาษาชั้นสูงมันติดกันมาตั้งแต่ยุคพราหมณ์ก็ใช้ภาษาสันสกฤตก็เป็นคุรุ G U R U G เป็นคอนะตัวบัญญัติแท้ๆ G ก็คอแล้วก็ U R U ก็คุรุหนังสือพิมพ์ไทยเอามาเขียนกันคุรุอะไรก็ไม่รู้เรื่องคือไม่รู้ว่าอะไรที่จริงคุรุอ่านก็ผิดในคนไทยเราไม่รู้เรื่องอ่ะฝรั่งเขาเรียกคุรุก็คือครูก็ได้ศัพท์นี้มาจากอินเดียยุคที่แล้วมาเนี่ยเป็นยุคที่ฝรั่งอเมริกันตื่นแขกขึ้นมาเป็นก็คือไม่ใช่คำเสียหายคือเราพูดกันนี่เป็นคำเล่นสนุกบ้างอะไรคือคนไทยนี่เป็นคนขี้เล่นสนุกเราพูดกันเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกอย่าไปถือที่ก็ล้อกันไปอะไรเงี้ยสนุกคนอินเดียไปอะไรก็ไปเรื่องจิตใจที่อเมริกานี่เกิดปัญหาอเมริกานี่เกิดปัญหามากหนักตั้งแต่ปี1950ในยุคนั้นก็ปัญหาหลายด้านปัญหาสังคมอเมริกันที่บางครั้งพรั่งพร้อมแต่ว่าชีวิตคนหาได้มีความสุขจริงไม่จิตใจไม่สบายมีความเร่าร้อนกระวนกระวายแล้วต่อมาก็มีความเครียดระยะนั้นจะมีศัพท์ที่เด่นก็คือคำว่า anxiety ความเร่าร้อนกระวนกระวายจิตใจไม่สบายมายุคหลังนี่จะมาเด่นที่คำว่า stress เครียดยุคนั้นเด่นที่คำว่า anxiety ทีนี้คนก็จะมีลักษณะจิตใจเงี้ยเป็นสังคมที่แข่งขันเร่งรัดตลอดเวลาจิตใจไม่มีความสุขถึงปี1950กว่านี่ก็มีความเจริญมากแล้ววัตถุถึงแม้จะไม่เจริญอย่างปัจจุบันมันก็เห็นแล้วว่าลักษณะที่เรียกว่ามีความมั่งคั่งพรั่งพร้อมเป็นอย่างไรก็มองเห็นว่าวัตถุพรั่งพร้อมมั่งมีบริบูรณ์ก็ไม่เห็นว่ามีความสุขแท้จริงชีวิตก็ไม่ได้มีความหมายอะไรคนรุ่นใหม่หนุ่มสาวก็เบื่อหน่ายเริ่มปฏิเสธสังคมเกิดเขาเรียกว่า beat generation ต้องศึกษาสังคมอเมริกันนะถ้าเราจะแก้สังคมไทยตอนนั้นคือเริ่มยุคที่อเมริกันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงใหญ่เรียกว่า counter culture เป็นวัฒนธรรมย้อนกระแสหรือวัฒนธรรมทวนกระแสเกิดขึ้นเรียก counter culture เริ่มจาก beat generation พวกนี้ก็ปฏิเสธสังคมหันมาหาธรรมชาติหันมาหาด้านจิตใจหันมาหาสมาธิตอนนั้นก็เซนได้รับความนิยมมากเซนสมาธิแบบเซนเคยได้ยินไหมเซนเซนก็เป็นสมาธิของนิกายเซนนิกายฌานนิกายทยานะคำว่าฌาเซนก็มาจากคำว่าฌานนั่นเองฌานก็คือสมาธิที่สูงฌานที่1ที่2ที่3ที่4รูปฌานอรูปฌานเนี่ยฌานเนี่ยไปเป็นสันสกฤตเป็นทยานะไปเป็นจีนเป็นฌานไปญี่ปุ่นเพี้ยนเป็นเซนอันเดียวกันนี่เซนนี้ก็ไปเจริญในอเมริกาทีนี้ยุคเนี้ยอเมริกันก็เห็นว่ามีวัตถุพร้อมๆก็ไม่มีความสุขอะไรชีวิตไม่มีความหมายเด็กหนุ่มสาวก็หันมานิยมสมาธิแบบเซนกันใหญ่จนกระทั่งว่าสมาธินี่เป็นแฟชั่นฝรั่งนิยมกันขนาดนั้นไปไหนก็สมาธิ
คนไทยตอนนั้นน่ะกระแสเมื่อ 40-50 ปีก่อนนั้นคนไทยดูถูกสมาธิใครนั่งสมาธิก็คำครึกไม่เข้าเรื่องอะไรเรื่องสมาธิวิปัสสนานี่คนไทยเหยียดหยามเป็นคำที่ไม่ได้รับการยกย่องเชิดชูเสียเกียรติทีนี้ตอนนั้นฝรั่งหันมานิยมกระแสจะกลับมาคนไทยก็ได้ยินฝรั่งนิยมสมาธิเอาบ้างทีนี้ชักสมาธิจะขึ้นมาไทยเราก็มีค่านิยมตามฝรั่งพอเห็นอะไรฝรั่งนิยมก็พลอยนิยมก็หันมาเห็นของตัวเองพลอยชักดีขึ้นมากระแสพวกสมาธิอะไรแต่ละนี้เพิ่งกลับมาตอนนั้นแหละ1950กว่าๆนี่เป็นยุคบีทเจเนอเรชันแล้วก็เริ่มกัญชาด้วยฝรั่งก็หันไปเอาธรรมชาติสมาธิจิตใจแล้วก็สิ่งเสพติดสิ่งกล่อมประสาทสิ่งที่ทำให้เกิดจินตนาการเขาเรียกไซคิเดลิกพวกยากล่อมประสาทมันไม่ใช่กล่อมเฉยๆแล้วมันทำให้เกิดจินตนาการใช้ยาเสพติดแล้วเนี่ยมันฝันไปเห็นสวรรค์เห็นอะไรต่างๆไปกันเหลือเกินเนี่ยต่อจากยุคบีทเจเนอเรชันมาก็1960กว่าก็เข้ายุคฮิปปี้พอฮิปปี้ก็ขยายใหญ่เลยเป็นนิคมต่อมาก็ยุคของศาสนาตะวันออกเข้าไปมี TM Transcendental Meditation มีเฮเรกิสนะเข้าไปมีซันยังมูลเข้าไปว่ากันนัวเนียหมดเด็กฝรั่งหนุ่มสาวอเมริกันหนีพ่อแม่ออกจากครอบครัวมาอยู่กับเฮเรกิสนะบ้างซันยังมูลบ้างไม่เอาแล้วเลิกเรียนเลยพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ต้องไปจ้างพวกหนึ่งเขามีอาชีพที่เรียกว่าดีโปรแกรมเมอร์เกิดอาชีพใหม่แล้วก็ดีโปรแกรมเมอร์รับจ้างพ่อแม่มาไปเอาตัวเด็กกลับมาให้มาอยู่กับพ่อแม่กลับมาเรียนหนังสือหมายความว่าเขาถือว่าพวกเฮเรกิสนะอะไรเป็นต้นเนี่ยเขาใช้ mind control mind control นี่รองจาก brain watching brain watching ก็คือล้างสมอง mind control ก็คือสามารถบังคับจิตให้เป็นไปตามที่เขาต้องการฝรั่งเขาก็นึกว่าพวกนี้มีความสามารถอันนี้มีการฟ้องร้องขึ้นศาลกันวุ่นวายหมดฟ้องว่าพวกเฮเรกิสนะนี่ใช้วิธี mind control จะต้องเนรเทศอะไรอย่างนี้เป็นต้นเกิดเรื่องเกิดราวพวกดีโปรแกรมเมอร์ก็คือจะไปถอนโปรแกรมในสมองของเด็กให้กลับมาอยู่กับพ่อแม่เลิกเชื่อถือก็มีเรื่องกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตยุคนั้นก็เฟื่องในเรื่องราวนี้พวกดีโปรแกรมเมอร์ก็ไปตามหาเด็กได้รับจ้างแล้วนี่ได้เงินทองเอารถตามบางรายก็ตามไปเจอตามท้องถนนได้โอกาสก็อุ้มขึ้นรถอุ้มไปแล้วก็ไปล้างสมองกลับบางรายก็เอามาออกโทรทัศน์บอกว่าเด็กคนนี้ยอมกลับมาแล้วเห็นว่าที่ไปนั้นหลงผิดไปมาสารภาพอะไรเขาก็เอามาเป็นตัวอย่างเพื่อจะให้สังคมเห็นบางรายเด็กมันหลอกผู้ใหญ่มันก็บอกว่ามันกลับตัวแล้วไปหลงผิดไปพอพ่อแม่เผลอดีโปรแกรมเมอร์เผลอก็กลับไปอยู่กับพวกนั้นใหม่ว่ากันยุ่งหมดในสังคมเดียวกันยุคของ counter culture ยุควัฒนธรรมทวนกระแสซึ่งก็มีเรื่องสืบเนื่องมาจนกระทั่งปัจจุบันแม้แต่พวก personal computer PC ที่มาเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็เกิดจากพวกฮิปปี้เนี่ยเพราะฮิปปี้นี่เขาเห็นโทษของการที่กิจการใหญ่ๆจะควบคุมมนุษย์เป็นระบบคอมพิวเตอร์ตอนนั้นเนี่ยจะต้องมีบริษัทกิจการใหญ่ๆเท่านั้นจึงจะมีเครื่องที่มีความซับซ้อนได้แล้วก็จะต้องใช้ทุนถึงรอนสูงมากเขาเรียกเครื่องเมนเฟรมซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยคนทั่วไปไม่มีทางอ่ะอันนี้พวกฮิปปี้นี่แหละที่มาพัฒนาไอ้ PC นี่ขึ้นมาเพื่อให้คนแต่ละคนนี่เป็นอิสระจากพวกคอร์ปอเรชั่นใหญ่ๆจากกิจการที่มันรวมศูนย์อำนาจไม่รวมศูนย์อำนาจเนี่ยเป็นเรื่องของสังคมอเมริกันที่เราจะต้องเรียนรู้ถ้าเราไม่รู้สังคมอเมริกันเนี่ยเราไม่เข้าใจสังคมไทยในยุคนี้จริงเพราะว่าสังคมไทยเราที่เป็นเวลาเนี้ยมันเป็นไปด้วยอาศัยอำนาจ
จากสังคมอเมริกันที่เขาเดินหน้าไปใช่ไหมแล้วก็เป็นเพราะคนของเราเนี่ยไปนิยมไปตามเขาเป็นสังคมที่ต้องขอเรียกว่าเป็นสังคมที่รับการป้อนเวลานี้สังคมไทยนี่เป็นสังคมที่รับการป้อนเด็กของเราว่าโก้ว่ารู้อะไรแต่อะไรก็คือคอยรับป้อนแม้แต่ไอทีข่าวสารข้อมูลก็ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับป้อนค่อยรอรับป้อนให้นี่เขาป้อนอะไรป้อนเหยื่อมาเขาป้อนเหยื่อมาก็ลากพาไปใช่ไหมเพราะนั้นก็เป็นยุคสังคมที่รับป้อนเหยื่อแล้วถูกเขาลากพาไปแล้วอะไรแต่เขาจะลากพาไปยังไงไม่เป็นตัวของตัวเองไม่สามารถที่จะไปแข่งขันหรือไปเป็นผู้นำอะไรได้ถ้าเป็นอย่างนี้ดังนั้นจะต้องสร้างกำลังใจให้แก่เด็กๆด้วยอย่างน้อยคุณครูก็ต้องรู้ทันแล้วก็ต้องให้สติกับเด็กคือเด็กไม่รู้ตัวนึกว่าโก้คือคนไทยเนี่ยมีค่านิยมชอบโก้อยู่แล้วอันนี้ชอบโก้ก็นึกว่าได้อย่างฝรั่งมันเจริญอย่างนี้ทำได้อย่างฝรั่งก็เจริญไม่เคยสงสัยไม่เคยคิดว่าที่จริงนั้นตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีเลยเป็นสังคมที่รับการป้อนแล้วถูกเขาลากไปใช่ไหมเวลาเนี้ยแล้วแต่เขาจะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆทางเทคโนโลยีมาแล้วก็รอรับป้อนแล้วเขาก็ลากไปได้เหยื่อที่เขาป้อนมานั่นนะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วมันน่าภูมิใจเลยสังคมแบบดูให้ดีเนี่ยที่ว่าโก้มีอะไรน่าโก้บ้างใช่ไหมมันชัดๆอ่ะเขาก็พยายามที่จะผลิตสิ่งที่จะเป็นเหยื่อล่อใหม่ๆมาเพื่อจะมาหาเงินจากพวกประเทศด้อยพัฒนาที่จนกว่าเขารวยกว่าแต่เขาหาเงินได้จากประเทศที่จนกว่าประเทศที่จนกว่าก็กลับไปกู้เงินประเทศที่รวยแล้วเอาเงินที่กู้นี่ไปซื้อของของประเทศที่รวยเอาเงินกลับไปให้ประเทศที่รวยเนี่ยประเทศไทยเราก็ตามไปในเรื่องการเสพบริโภคลุ่มหลงเพลิดเพลินไม่ทันแม้แต่รู้ว่าประเทศเขานี่สังคมเขานี่มีจุดอ่อนมีจุดที่พร่องในแง่ไหนเราก็เป็นฝ่ายวี่ล่างอย่างเดียวนี่อเมริกาที่จริงเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ตั้งแต่ปี1950กว่ามาเนี่ยเขาก็มีปัญหาด้านจิตใจมากคือด้านหนึ่งด้านวัตถุนี่เจริญมากแต่ด้านจิตใจนี่เสื่อมโทรมตกต่ำแล้วก็ขาดแคลนความขาดแคลนนี้ก็โหยหาก็เป็นยุคของการแสวงหาเขาก็ถือเขาเป็นยุคแสวงหาจะแสวงหาทางด้านจิตใจก็เนี่ยทางด้านตอนออกไปก็โดยเฉพาะอินเดียได้ไปสนองพวกโยคีต่างๆก็ไปกันเนี่ยจึงได้เกิดพวกTM พวกฮาเรกิสนะแม้แต่ซันยังมูลก็ศาสนาคริสต์ไปจากเกาหลีที่ว่านักศึกษาเป็นคริสต์มีด้วยใช่ไหมทราบไหมอย่างซันยังมูลเป็นยังไงเป็นนักศึกษามุสลิมคือต้องรู้คือเราเรียนเรารู้เป็นวิชาการเราไม่ถือกันนี่อย่างซันยังมูลนี่ก็คือคริสต์เข้าไปยังไงคือเขาบอกว่าพระเยซูเนี่ยทำงานยังไม่จบถูกจับไปตรึงไม้กางเขนก็คือท่านอายุยังไม่เท่าไร30 กว่าท่านนั่นเองก็ถูกอยู่ด้วยกันเนี่ยไปฟ้องว่าท่านเนี่ยจะก่อการกำเริบซ่องสุมผู้คนเลยทำนองนั้นนี่พวกโรมันก็เลยลงโทษประหารชีวิตด้วยการตรึงไม้กางเขนอันนี้ซันยังมูลก็มาประกาศบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยท่านทำงานไม่จบอ่ะถ้าท่านอยู่ต่อไปเนี่ยท่านจะมีครอบครัวท่านซันยังมูลนี่แหละเป็นตัวแท้ตัวจริงที่มาทำงานต่อจากพระเยซูให้งานที่พระเยซูทำค้างเนี่ยได้บรรลุจุดหมายนั้นท่านซันยังมูลก็ให้คำสอนศาสนาคริสต์ที่มีต่อไปถึงการมีครอบครัวตัวท่านกับมาดามของท่านก็เป็นตัวอย่างของชีวิตของคริสต์ที่สมบูรณ์แต่ท่านก็กลับไปเผยแผ่ในประเทศอเมริกาก็ได้รับความนิยมเฟื่องฟูอย่างยิ่งเลยมีเงินมีทองทรัพย์สินมหาศาลตอนนั้นท่านจัดประชุมวิชาการในเมืองฝรั่งในเมืองโน้นเมืองนี้แล้วก็เชิญคนนักวิชาการไทยเนี่ยหลายท่านจะได้รับจดหมายเชิญไปร่วมประชุมตอนนั้นเฟื่องมา
ก็แปลว่าศาสนาตะวันออกในเข้าตะวันตกในเรื่องจิตใจการนิยมสมาธิก็สูงมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้พวกอินเดียไปเนี่ยก็ผู้ที่เป็นโยคีท่านที่มีคุณความรู้สูงอะไรต่างๆเนี่ยผู้มีความรู้ความชำนาญถนัดแต่ละด้านเขาเรียกครูรู้นี่เป็นที่นักฝรั่งก็ได้ศัพท์ครูรู้มาจากชาวอินเดียเนี่ยแล้วก็เรียกนักวิชาการผู้นำในทางแม้แต่ธุรกิจกิจการงานวิชาความรู้ที่สูงที่เด่นที่นำในเรื่องนั้นๆน่ะใครเด่นใครนำเขาเรียกครูรู้ในคำว่าครูรู้หรือครูก็กลายเป็นศัพท์ยิ่งใหญ่ในประเทศอเมริกาไปจนกระทั่งบัดนี้และครูนี่ตกต่ำในประเทศไทยแต่ไปใหญ่ในประเทศอเมริกานี่ตอนนี้ก็คุยได้เลยว่าให้ประเทศไทยกำลังตามอเมริกาต่อไปครูก็ใหญ่อีกเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ครูในอเมริกานี่ใหญ่มากใครจะไปสู้ล่ะลองไปดูสิเวลาจะมาเมืองไทยนี่ต้องประกาศเลยท่านผู้นี้เป็นผู้รู้วังโนลงหนังสือพิมพ์ว่าคนที่จะมาปาตกถาคราวนี้เป็นผู้รู้แต่ว่าหนังสือพิมพ์ไทยแกไม่รู้แกไปอ่านไปผู้รู้วังโนที่จริงก็คือคนครูนั่นเองครูรู้เนี่ยอันนี้เราต้องฐานครูต้องรู้ดีกว่าพวกสื่ออย่าไปตามสื่อต้องเหนือสื่อนะคุณครูเนี่ยเรื่องเหล่านี้เรื่องทางปัญญาคุณครูต้องเป็นผู้นำในสังคมเราจะพัฒนาได้เราต้องมีความเข้มแข็งและความเป็นผู้นำใช่ไหมและความเป็นผู้นำทางไหนที่มันเด็ดขาดความเป็นผู้นำทางปัญญาเราต้องมีความเข้มแข็งทางร่างกายสุขภาพดีก็สำคัญโดยทั่วไปเนี่ยความเข้มแข็งทางด้านจิตใจก็สำคัญใช่ไหมมีความเพียรความรับผิดชอบมีความมั่นคงแน่วแน่หนักแน่นแล้วก็มีความเข้มแข็งทางความสามัคคีพลังมวลชนประชาชนมีความสามัคคีแล้วก็ความเข้มแข็งทางปัญญาแต่ทั้งหมดเนี่ยอื่นๆถ้าขาดความเข้มแข็งทางปัญญาแล้วรวนเรหมดเลยง่อนเง่นสุขภาพกายก็ดำรงรักษาไม่ได้ใช่ไหมถ้าขาดปัญญาสุขภาพจิตใจความเข้มแข็งแต่จิตใจคนขาดความรู้จริงเนี่ยพอทำอะไรขาดความรู้จริงไม่แน่ใจขึ้นมานี่ความมั่นใจไม่มีแล้วมันจะเข้มแข็งในจิตใจใช่ไหมคนไม่รู้อะไรจริงเนี่ยพอจะทำอะไรขึ้นมันไม่รู้จริงเนี่ยจิตใจมันหมดเลยความมั่นใจมันหายไปความเข้มแข็งของจิตใจมันอยู่ไม่ได้และความสามัคคีพลังของกลุ่มหมู่คณะเนี่ยก็อาศัยปัญญาถ้ามีคนที่เป็นผู้นำที่มีความรู้จริงทำให้คนอื่นมองเห็นความจริงได้ช่องทางที่แก้ปัญหาอะไรต่ออะไรเป็นต้นเนี่ยทำให้คนอื่นมองเห็นได้ชัดแสดงความรู้ความปัญญาที่นำเขาได้จริงๆคนก็รวมใจกันได้มันก็ไม่พลาดถ้ามันไม่มีความรู้จริงมันก็งอนเง่นก็พลาดมันก็สับสนไปหมดพอมีความรู้ชัดแน่วแน่แน่นอนชัดเจนชี้ว่าอันนี้เป็นงี้อธิบายเขาเข้าใจได้มันเป็นงั้นเชื่อเลยใช่ไหมพอปัญญามันมาแน่นอนนี่ศรัทธามันเกิดศรัทธาเกิดมันก็รวมจิตใจได้สามัคคีมันก็มาแต่ทางนี้หมายความคุณสมบัติคือมีประกอบด้วยนะไม่ใช่อย่างเดียวแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะนั้นต้องมีความเข้มแข็งทางปัญญากำลังปัญญาถ้าเรามีแล้วก็เราไปได้นี่เวลานี้สังคมไทยนี่ขาดแคลนมากกำลังปัญญาแล้วกำลังอื่นมันก็งอนแงนงอกแงกหมดใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องสร้างแล้วครูนี่แหละเป็นผู้นำทางปัญญาเป็นผู้สร้างความเข้มแข็งทางปัญญาต้องนำสื่อนำอะไรต่ออะไรได้หมดครูตอนนี้เหมือนกับว่าสื่อนี่กำลังจะมานำสังคมเชื่อไหมแล้วนำได้หรือเปล่านำดีหรือเปล่านำไม่ดีนำได้นำไม่ดีดังนั้นเนี่ยมองในเชิงสังคมแล้วอันตรายครูกลายเป็นคนที่เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญดังนั้นครูจะต้องกู้สถานะขึ้นมาให้ได้
เดิมเป็นคนระดับผู้นำสังคมนะครูนี่เป็นผู้นำที่ทุกคนเคารพเชื่อฟังอ้างอิงครูต้องเป็นที่อ้างอิงตอนนี้เขาไม่อ้างอิงครูเขาไปอ้างอิงอื่นแม้แต่ผู้บริหารบ้านเมืองก็ต้องเคารพครูตอนนี้ผู้บริหารบ้านเมืองไม่เคารพครูมันก็ผิดละนะครูจะต้องกู้อันนี้ขึ้นมาให้ได้ความเป็นครูที่แท้จะต้องขึ้นมาสู่สถานะความเป็นผู้นำทางปัญญาสร้างความเข้มแข็งทางปัญญาให้แก่สังคมตั้งแต่ชีวิตของเด็กเป็นต้นไปก็แต่เริ่มที่ตัวครูดีในความเป็นครูที่แท้ก็ผสานกันหมดก็เริ่มที่ใจเนี่ยอยากให้เด็กของเราเป็นคนมีคุณภาพคนดีมีความสามารถมีความเจริญงอกงามมีความสุขต้องมีความอยากอันนี้อย่างจริงจังความอยากอันนี้จะเรียกว่าฉันทะเรียกว่าความอยากที่เป็นกุศลอย่าไปรังเกียจความอยากคนไทยนี่บางทีแยกไม่เป็นขออภัยนะพอพูดว่าอยากแล้วไม่ได้อย่าไปอยากยิ่งเป็นชาวพุทธแล้วไปพูดว่าอยากไม่ได้เนี่ยไม่เคยศึกษาความอยากมีสองความอยากที่เป็นกุศลกับความอยากที่เป็นอกุศลบาลีท่านเรียกว่าปัฏฐนาว่าความปรารถนาท่านเรียกว่ากุศลปัฏฐนากับอกุศลปัฏฐนาความปรารถนาที่เป็นกุศลกับความปรารถนาที่เป็นอกุศลความปรารถนาที่เป็นกุศลหรือความอยากที่เป็นกุศลเรียกว่าฉันทะความอยากที่เป็นอกุศลเรียกว่าตัณหาความอยากที่เป็นกุศลนี้เป็นฐานของการที่จะเจริญในการปฏิบัติก้าวไปสู่ผลสำเร็จจุดหมายถ้าไม่มีตัวนี้ยากที่จะสำเร็จมันจะไปไหนล่ะท่านเรียกว่าฉันทมูลกาสัพเพธัมมาธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูลเลยนะเป็นต้นตอเป็นต้นเขามันเริ่มที่นี่ถ้าไม่มีฉันทะไปไม่ได้ต้องมีความอยากให้ชีวิตเด็กดีอยากให้เป็นคนดีอยากรู้อยากทำให้ดีเนี่ยมีสองอันเนี่ยอยากทำให้ดีก็ต้องรู้ว่าจะทำยังไงจึงจะดีได้ก็อยากรู้แล้วการทำและการรู้ก็กลายเป็นความสุขพอเราอยากทำให้ดีและอยากรู้เนี่ยนะการหาความรู้การกระทำกลายเป็นความสุขแต่ถ้าเราไม่มีความอยากรู้ไม่มีการอยากทำให้ดีการกระทำกลายเป็นความทุกข์และการหาความรู้ก็เป็นทุกข์สูญใจแต่ถ้ามีความอยากนี่เมื่อไหร่คือความต้องการนี่ปั๊บการสนองความต้องการก็เป็นความสุขทันทีคนที่มีความใฝ่รู้แต่หาความรู้ก็มีความสุขในการหาความรู้คนที่อยากทำอะไรให้ดีเขาเรียกว่าอยากสร้างสรรค์พอไปทำมันก็มีความสุขในการทำแต่เด็กสมัยนี้มีแต่ความอยากเสพก็คืออยากบำรุงบำเรออยากรับการบำรุงบำเรอพอต้องทำอะไรการกระทำเป็นความทุกข์ถูกไหมเวลานี้การกระทำเป็นความทุกข์ในสังคมไทยเนี่ยเพราะมันมีแต่ความอยากเสพอยากบริโภคอยากได้รับการบำรุงบำเรอพอเขาเอาให้เสพให้บริโภคมันจึงจะสุขไอ้คนที่เสพบริโภคก็คือได้รับการบำรุงบำเรอผัสสะไม่ต้องทำอะไรถ้าทำก็ฝืนใจต้องทุกข์เมื่อไรการกระทำกลายเป็นความทุกข์นั่นคือความพินาศย่อยยับเวลานี้สังคมมันเป็นอย่างนี้แล้วและการศึกษาก็จะเป็นอย่างนี้วงการการศึกษาเด็กนี่การกระทำเป็นความทุกข์ใช่เปล่าลองคิดดูใช่ไหมการศึกษาคือการเปลี่ยนคนจากความสุขจากเสพพัฒนาสู่การมีความสุขจากการแสวงความรู้และการกระทำการหรือการสร้างสรรค์เมื่อไรการกระทำเป็นความสุขเมื่อนั้นสบายใจได้การศึกษาต้องทำอันนี้ให้สำเร็จถ้าการศึกษาทำไม่สำเร็จก็คือความล้มเหลวมันเปลี่ยนคนไม่ได้ก็คนอยู่แค่เสพและสุขมันก็ไม่ต้องทำก็รอพ่อแม่ทำให้เมื่อมันไม่มีทางพ่อแม่ไม่มีให้ก็ไปรักของเขาก็หมดสิต้องสุขจากการกระทำในที่นี้คืออยากทำให้มันดีก็อยากสร้างสรรค์พออยากทำการกระทำก็เป็นความสุขนี่แหละจะเป็นทางที่จะพัฒนาได้
นะครูก็มีความอยากให้เด็กดีอยากให้เป็นเด็กมีคุณภาพอยากให้สังคมของเราเจริญรุ่งเรืองอยากให้ประเทศชาติเป็นประเทศที่ก้าวหน้าอยู่ในประชาคมโลกได้อย่างมีความหมายมีความสามารถจะเมืองเชิงธุรกิจจะแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่เอาให้มันได้แง่หนึ่งแต่ถ้ามองให้ดีก็คือว่ามีความสามารถที่จะไปช่วยแก้ปัญหาของโลกที่มันกำลังจะเสื่อมจะพินาศในทางจิตใจทางสิ่งแวดล้อมทางสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องมีปัญญามองเห็นแล้วก็ความอยากก็ตามไปปัญญามันเห็นอะไรว่าดีว่าควรจะเป็นไอ้ความอยากมันก็ตามไปอยู่ที่นั่นไอ้ความอยากที่ตามไปกับปัญญาเนี่ยท่านเรียกว่าฉันทะต้องมีถ้าไม่มีแล้วทำอะไรไม่ได้พระพุทธเจ้านี่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าเป็นพุทธธรรมอย่างหนึ่งใน18ประการใน18ประการมีข้อหนึ่งว่านัตถิฉันทัสสหานิแปลว่ามีฉันทะไม่ลดถอยเลยพระพุทธเจ้านะมีฉันทะไม่ลดถอยเลยนะถ้าต้องการจะทำอะไรไปช่วยเหลือใครจะต้องช่วยให้สำเร็จเดินไปเป็นวันๆจาริกไปพระบาทเปล่าก็ต้องการไปช่วยคนไปสอนให้เขาหายหลงผิดให้เขาหายความทุกข์แล้วพระพุทธเจ้าไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อยเดินไปจนกระทั่งไปทำงานสำเร็จไม่มีฉันทะไปได้ไงพระพุทธเจ้าเนี่ยมีฉันทะไม่ลดถอยเลยถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็อยากจะทำงานนั้นให้สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่ามีมหากรุณาอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะทำให้เขาพ้นความทุกข์กรุณามาได้สำเร็จก็เพราะว่าฉันทะเนี่ยเป็นตัวทำงานดังนั้นครูต้องมีตัวเนี้ยฉันทะที่แรงเข้มมากแล้วคนที่จะแก้ปัญหาของโลกของชาติต้องมีตัวนี้ถ้าไม่มีไปไม่ได้ความอยากความปรารถนาแรงกล้าจนกระทั่งเป็นความมุ่งมั่นที่จะทำการในเรื่องที่เป็นจุดหมายที่ดีงามให้สำเร็จให้ได้ไม่มีถอยและครูจะมาบ่นท้อไม่ได้ห้ามท้อแท้แต่ท้อแท้จะได้คนนิวรณ์รู้จักไหมนิวรณ์เลยก่อนนิวรณ์เป็นกิเลสเป็นอกุศลนิวรณ์ข้อที่ 4ถีนมิทธะความหดหู่ความท้อแท้ความถดถอยความเหงาหงอยไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้เป็นกิเลสเป็นนิวรณ์คนที่ปฏิบัติธรรมจะต้องก้าวหน้าไปวิริยะความเพียรก็ตรงข้ามกันถีนมิทธะนี่ก็คือไม่มีท้อถอยไม่มีเหงาหงอยไม่มีหดหู่ถ้าเป็นร่างกายก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นจิตใจเนี่ยไม่ได้หดหู่ท้อแท้ถดถอยไม่ได้ครูก็ต้องเป็นผู้นำในเรื่องนี้ด้วยแล้วนำอย่างนี้ในแง่จิตใจและจิตใจก็ประสานกับปัญญามองชัดจุดหมายคืออะไรคือดีที่ต้องทำรู้สภาพแวดล้อมปัญหาสังคมทั้งปัญหาสังคมไทยปัญหาโลกนี้เป็นยังไงทันหมดเข้าใจเลยสังคมอเมริกันมันเป็นยังไงมาเสื่อมเจริญยังไงเราต้องเข้าใจทั้งหมดแล้วเราก็เห็นจุดหมายที่เราจะทำแล้วเราก็มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายนั้นมีฉันทะมีกำลังใจเข้มแข็งนะด้วยปัญญาที่รู้ชัดนะไอ้ฉันทะมันก็จะมีเป้าหมายมันก็เดินหน้าไปสู่จุดหมายจิตใจมันก็มีความมั่นใจมีความเข้มแข็งไปได้ไกลแล้วพฤติกรรมก็ตามไปพฤติกรรมก็สนองให้ตัวกำลังใจที่มีปัญญาเป็นตัวชี้นำก็ไปได้เนี่ยอาตมาเลยกลายเป็นพูดมาก เดี๋ยวจะกลายเป็นกลับไปช้าใครไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแจ้งเลยเนาะบางทีพูดไปจำหน้าหมดต้องเข้มแข็งครูจะไปถอยไม่ได้ตกลงไหมแล้วก็ต้องบอกอย่างเงี้ยเราเกิดในยุคที่มันเสื่อมในยุคที่มีปัญหามากนี่คือเรื่องที่ท้าทายเราแหละท้าทายความสามารถแล้วก็เราจะได้ใช้ความสามารถเต็มที่ตอนนี้สู้กันเลยลงสนามอย่าถอยไปอันขาดพิสูจน์ความสำเร็จนะก้าวไปเลยตอนนี้บุกเลยสังคมไทยตอนนี้
สังคมที่มันแย่ยับยับอย่างเงี้ยเราจะต้องเอามันขึ้นหน้าไปเป็นผู้นำให้ได้เชิญ การพิการนะคะ เรื่องอะไร ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าจะต้องให้ครูนี่ทวนลมใช่ไหมคะ ครูเป็นไงนะ วิ่งทวนลม จะทวนลมทวนกระแสได้เท่านั้นแหละอย่าไปต้านกันละกัน มันจะวิ่งไม่ไหวนะคะกว่าเราจะไปถึง ไหวปลาไม่ตายว่ายทวนกระแส จริงไม่จริง แต่ไม่ต้านกระแสไม่ไหวเราตาย ทวนกระแสทวนได้แต่อย่าไปต้านกระแสต้านกระแสนี่มันแย่นะใช่ว่ากระแสน้ำมาแรงๆนะเราไปต้านนี่มันก็ทับถมเราตายจมเลยพินาศย่อยยับแหลกแต่ทวนนี่ทวนได้เราขึ้นไปทวนลมทวนกระแสไปได้ทั้งนั้นไหวไหม ไหวก็ต้องไหว ไหว ไม่ไหว อย่าไปท้อดิ ใจเนี่ยมันไหวแล้ว ถ้า ค่ะ ท้อจะเป็นนิ แต่ ว ว่าร ณ์ สิ่งแวดล้อมมันจะไม่ค่อยเอื้อกับเราเท่าที่ นี่แหละเราต้องรู้ทัน เราต้องรู้ตระหนักว่าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออันนี้เราต้องรู้นะแต่ว่าเป็นเรื่องความรู้อย่าให้เป็นเรื่องฝ่ายจิตไอ้เรื่องปัญหานี่เป็นเรื่องฝ่ายปัญญาถ้าท่านบอกทุกข์สำหรับรู้ทุกข์ไม่ใช่สำหรับเป็นนะอริยสัจอย่าเรียนแล้วอย่าให้ผิดนะต้องรู้หน้าที่ต่ออริยสัจเรียกกิจต่ออริยสัจทุกข์สำหรับรู้สมุทัยสำหรับละนิโรธสำหรับรู้ก็คือรู้ถึงแล้วก็มรรคสำหรับลงมือทำใช่ไหมอันนี้ความสุขก็อยู่ฝ่ายนิโรธไร้ทุกข์ก็เป็นฝ่ายที่เราจะต้องบรรลุถึงก้าวไปให้สำเร็จอันนี้ทุกข์นี่ปัญหานี่เป็นเรื่องสำหรับรู้เราไม่มีหน้าที่มาเป็นทุกข์ใครไปเป็นทุกข์ก็แสดงว่าปฏิบัติผิดทุกข์สำหรับรู้เพราะนั้นเราจะต้องรู้เข้าใจหมดถ้าเราไม่รู้ทุกข์ไม่รู้ปัญหานะเราแก้ไม่ได้นั้นสภาพสังคมที่มันไม่เอื้อมันมีปัญหามากมายเนี่ยเราต้องรู้ให้หมดเลยแต่รู้แล้วอย่าเอาใจไปท้อมันเป็นเรื่องสำหรับปัญญานะใจอย่าไปยุ่งถ้าเป็นเรื่องสำหรับปัญญารู้ไปรู้เข้าใจแล้วจิตใจที่มันตามปัญญาไปเนี่ยมันก็จะตั้งตัวได้แต่ถ้าเอาใจไปรับซะก่อนแล้วนะไปรับปัญหาก่อนท้อเลยหมดแรงใจไปเจอกับปัญหานะมันทุกข์มันยากเนี่ยมันหมดแรงต้องเอาปัญญารับปัญหาหรือทุกข์นี่ต้องเอาปัญญารับนะอย่าไปเอาใจรับใจรับมันท้อแท้อย่างที่ว่ามันหนักมันบีบมันอึดอัดพอปัญญารับนี่เราก็ศึกษาเลยมันก็มีทางไปเพราะคนเราพอมีช่องทางไปเนี่ยมันไม่อึดอัดไม่บีบคั้นไม่ทุกข์มันมีช่องทางแต่ถ้าจิตไปรับนี่มันตันเลยมันอึดอัดบีบมันก็ทุกข์นั่นเองถ้าปัญญารับปั๊บพอปัญญามันเดินหน้าไปไอ้จิตมันตามปัญญาไปไม่เป็นไรถ้าจิตตามปัญญาไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเอาจิตมารับโดยปัญญาไม่มีแล้วก็จบเลยทุกปัญหาสำหรับปัญญารู้แล้วทีนี้ก็จิตก็ตามปัญญาไอ้จิตตามปัญญามันรู้ว่าจะต้องทำอะไรปั๊บด้านจิตที่จะมาตามปัญญาก็คือฉันทะนี่แหละอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่อยากจะแก้โน่นนี่ฉันทะมาเลยฉันทะตามปัญญาก็จะมีจุดหมายอยากโน่นอยากนี่ที่เป็นกุศลแล้วตอนเนี้ยพอเด็กมีความอยากรู้อยากทำให้ดีมีฉันทะคราวนี้เดินหน้าไปการหาความรู้กลายเป็นความสุขการกระทำสิ่งที่ดีงามเป็นความสุขตอนนี้พัฒนาแล้วก็มาดุลไอ้การหาความสุขจากการเสพก็เบาลงการที่จะลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเสพบริโภคก็น้อยลงก็มีตัวดุลมันก็มีทางไปนี่ตอนนี้มันไม่มีตัวดุลเลยนะมันมีแต่โถมเข้าไปด้านเสพการกระทำเป็นความทุกข์หาความรู้ก็ไม่เอาเนี่ยจะเสพอย่างเดียวความสุขอยู่ที่เสพแล้วจะไปรอดอะไรล่ะเสพมากมันก็มุ่งหลงมัวเมาไอ้ที่ได้มามันก็ไม่พอแล้วก็ต้องแย่งชิงกับคนอื่นมันก็ไปทำร้ายเขาแล้วยิ่งเสพมากไอ้ที่เคยเสพเท่านี้มันเคยสุขมันชินชามันเบื่อหน่ายมันต้องหาเพิ่มก็กลายเป็นสุขได้ยากทีนี้เคยมีสุขได้รับการตามใจได้เสพพอขาดนิดขาดหน่อยก็ทุกข์ก็เลยมีลักษณะคนยุคปัจจุบันที่บอกว่าสุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายทุกข์ง่ายแต่สุขได้ยากเด็กยุคนี้จะเป็นอย่างนั้นก็คือสวนทางกับการศึกษา
การศึกษาจะต้องทำให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่สุขได้ง่ายแต่ทุกข์ได้ยากเด็กสมัยนี้กลายเป็นสุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายทุกข์ได้ขาดอะไรนิดทุกข์ไม่มีอะไรหน่อยทุกข์ต้องทำอะไรหน่อยทุกข์หมดแล้วนี่คือความย่อยยับของอารยธรรมทุกข์ง่ายสุขได้ยากเพราะว่ามันชินไปหมดอันนี้ก็มีนั่นก็มีมาเติมไงก็ไม่สุขสักทีเอาไปก็หนึ่งเบื่อชีวิตฆ่าตัวตายสองไม่งั้นก็ไปฆ่าคนอื่นฆ่าตัวตายก็ฆ่ากันตายก็วุ่นวายมีแต่การเบียดเบียนนี่ถ้าเราพัฒนาเด็กการศึกษามาก็อยู่ที่นี่ถ้าการศึกษามามันต้องเปลี่ยนจากการสุขยากทุกข์ได้ง่ายจากสุขจากการเสพมาสุขจากการศึกษาสุขจากการหาความรู้สุขจากการกระทำการสร้างสรรค์สุขจากการทำอะไรให้มันดีพอสุขจากการกระทำสุขจากการหาความรู้ได้มีตัวดูแลสุขจากการเสพก็มีอิทธิพลครอบงำน้อยลงเด็กก็มีช่องทางพัฒนาค่อยๆขึ้นไปเราไม่ได้เลิกทันทีสุขจากการเสพก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันจะมีอิทธิพลน้อยลงคือเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยความสุขจากการเสพมันมีทันทีไม่ต้องไปพัฒนาไปทวีไปเพิ่มดีกรีให้มันมีแต่ว่าไปหาตัวดุลในทางฝ่ายกุศลมากขึ้นอันนี้เรากลับไปทับถมไปโหมหนักในการสุขจากเสพสังคมปัจจุบันเนี่ยแม้แต่การศึกษาเวลานี้แม้แต่ชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นการศึกษาแบบเด็กเป็นศูนย์กลางเนี่ยเตือนกันบ่อยๆบอกระวังนะไม่เข้าใจชัดแล้วก็จะพลาดพูดกันไปบางทีเป็นโกโก้เท่านั้นเองชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นการศึกษามีเด็กเป็นศูนย์กลางสาระที่แท้ก็ไม่เข้าใจอเมริกานะชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นมานานจนถึงปี 1957แล้วก็เกิดความผิดหวังเพราะว่าตอนนั้นโซเวียตยังอยู่ยังไม่แตกเป็นรัสเซียโซเวียตปล่อยสปุตนิกขึ้นไปได้ชนะในยุคเริ่มแข่งขันอวกาศพอโซเวียตปล่อยสปุตนิกขึ้นไปได้สปุตนิกวันนะปี 1957ตรงกับพ.ศ. 2500พอดีพอโซเวียตปล่อยขึ้นไปได้อเมริกันนี่หดหู่ใจท้อแท้หมดแล้วเป็นไงไหมหันไปโทษการศึกษาหันไปโทษชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นเอาไปศึกษาประวัติศาสตร์การศึกษาอเมริกันดูคนไทยไม่รู้นักการศึกษาบางทียังไม่รู้เลยตอนนั้นด่าชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นเนี่ยเป็นตัวร้ายทำให้เด็กอเมริกันอ่อนแอวิชาการอ่อนวินัยอ่อนบุคลิกอ่อนหันไป subject center teacher center education ใหม่นี่ 1957จนกระทั่งปี 1988โดยประมาณอเมริกันก็หวนกลับอีกทีบอกว่าโอ้ไอ้การศึกษาแบบ teacher subject center education เนี่ยทำให้เด็กเครียดมากมีความทุกข์มากไปก็เลยแนวโน้มกลับมาใช้เซ็นเตอร์ใหม่อเมริกันมันก็แกว่งไปแกว่งมาหันไปหันมานี่ไทยเราก็แล้วแต่ตอนนั้นอเมริกันเป็นยังไงก็ตามไปตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ศึกษาค่อยชัดว่าเขามายังไงไปเราก็มาจัดให้เหมาะกับสังคมเราไม่ได้เป็นเหมือนอเมริกันดูที่ชายเซ็นเตอร์มันเหมาะกับเราไหมทีเชอร์เซ็นเตอร์ซับเจกต์เซ็นเตอร์มันเหมาะแค่ไหนแม้แต่ชายเซ็นเตอร์ตอนจอห์นดิวอีกำลังอยู่เนี่ยจอห์นดิวอีท่านอยู่ในยุคคศก่อนนั้นอีกคือชายเซ็นเตอร์เอดูเคชั่นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคนู้นและตั้งแต่ยุโรปนานมากแล้วเป็นศตวรรษแล้วแต่ว่ามันมาเฟื่องในอเมริกาตอนยุคจอห์นดิวอีเนี่ยวิทยาลัยการศึกษาเราเรียกว่าจอห์นดุยนะตอนนั้นเฟื่องมากในยุคพ.ศ. 2500นี่นักการศึกษาไทยติดชื่อจอห์นดุยกันจัง Progressive Education Child Center Education ตอนนั้นคำว่า Child Center Education จะไม่เด่นเท่าคำว่า Progressive Education Progressive Education ก็จะมีพัฒนาการ4ด้านเป็นตัวสำคัญเขาเรียกว่าพัฒนาเด็กทั้งคนให้การศึกษาเด็กทั้งตัวที่มาเป็นคำว่าองค์รวมคล้ายๆทำนองเนี้ยนี่แหละยุคนั้นแหละ Progressive Education พัฒนา4ด้าน Child Center Education ตัวท่านจอห์นดิวอีเองก็ยังวิตกกังวลต้องคอยเตือนลูกศิษย์บอกว่า
เป็น Progressive Education Child Center เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าไปตามใจเด็กนะ เป็นห่วงมากลูกศิษย์นี่ไปทำให้เขวเขียนตำรามาเป็นเล่มเลยเตือนเรื่องนี้เนี่ยเราต้องไปศึกษาถ้าจะเอาChild Centerก็ต้องรู้จริงๆเลยให้มันถึงรากเหง้าต้นตอแก่นของChild Center Education แต่ไม่ใช่มาChild Center แค่ฝรั่งเอามาแล้วก็มาพูดกันเอาตามไอ้ความหมายเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยเราจะอยู่กับความผิวเผินรู้อะไรต้องรู้ให้ชัดให้รู้มันถึงรากเหง้าต้นตอกันไปเลยแต่Child Centerระวังเวลาเนี้ยเตือนกันบ่อยบอกว่าแม้แต่บอกให้เด็กเรียนยังเป็นสุขอย่าให้เป็นความสุขจัดตั้งนะเวลานี้มันจะกลายเป็นความสุขจัดตั้งคือครูอาจารย์จะไปจัดบทเรียนจัดกิจกรรมให้เด็กมีความสุขสนุกสนานแล้วไม่ได้รู้ความมุ่งหมายวินี่เป็นเพียงการจัดตั้งปัจจัยภายนอกเพื่อจุดมุ่งหมายก็คือไปเป็นตัวกลไกเป็นตัวสื่อที่จะเหนี่ยวโน้มนำให้เกิดปัจจัยภายในตัวเด็กเมื่อไรปัจจัยภายในตัวเด็กเกิดขึ้นแล้วจึงจะมีการพัฒนาบรรลุผลถ้าอยู่แค่ปัจจัยภายนอกที่เราจัดตั้งเช่นความสุขจัดตั้งอย่างนี้กลายเป็นโทษเลยถ้าเด็กเรียนอย่างสนุกมีความสุขจากการมีกิจกรรมอย่างนั้นที่คนอื่นจัดให้ครูอาจารย์เป็นต้นโรงเรียนจัดให้โลกที่เป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมเขาจัดกิจกรรมให้มีความสุขไหมเด็กจบไปแล้วไปอยู่ในสังคมเนี่ยโลกมันจัดตั้งความสุขให้ไหมจัดไหมมันไม่จัดถ้าไปอยู่ความเป็นจริงเด็กต้องมีความสามารถที่จะสร้างความสุขขึ้นมาได้แต่ตอนนี้เราอยู่ในระยะให้การศึกษาเราก็ดำเนินกระบวนวิธีการที่จะอาศัยการจัดตั้งเนี่ยไปทำให้เกิดปัจจัยในตัวเด็กให้เกิดคุณสมบัติภายในที่เด็กเนี่ยจะไปสามารถมีความเข้มแข็งพึ่งตนเองได้อยู่ในสังคมได้ด้วยตนเองไม่ใช่จะต้องอาศัยการจัดตั้งเลยไปทีนี้ถ้าอยู่แค่การจัดตั้งเด็กก็ต้องกลายเป็นนักพึ่งพาก็จะยิ่งมีความสุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายยิ่งขึ้นต่อไปเป็นคนที่ไม่มีใครจัดตั้งหาความสุขให้แกก็ทุกข์อย่างเดียวเลยขาดความสามารถก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยกลายเป็นคนอ่อนแอหนักเข้าไปอีกนั้นการจัดตั้งเนี่ยมันไม่เป็นจุดหมายในตัวมันไม่เป็นจุดจบสิ้นจะต้องให้เกิดคุณสมบัติในตัวเด็กความสุขจัดตั้งให้เด็กมีความอยากเรียนสนุกอะไรก็เป็นตัวสะพานเป็นตัวสื่อเพื่อเด็กจะได้เกิดไอ้ตัวเนี้ยเกิดความอยากเรียนรู้เมื่อไรเกิดความใฝ่รู้อยากรู้ขึ้นในใจแล้วทีนี้ไอ้ความอยากรู้นั่นแหละจะทำให้เด็กเกิดความสุขเองในการหาความรู้ตอนนี้เขาไปหาความรู้เขามีความสุขเลยแต่ถ้าเขาไม่เกิดความใฝ่รู้ไม่เกิดความอยากรู้การหาความรู้เขาเป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปต้องมีคนมาจัดตั้งให้อยู่นี่เลยหมดการศึกษาก็ไม่มีความหมายในตอนนี้ก็เป็นการศึกษาจัดตั้งความสุขก็เป็นความสุขจัดตั้งไม่เป็นตัวแท้ตัวจริงอันตรายดังนั้นต้องเดินหน้าไปให้ได้ก็นี้แหละทั้งหมดนี้เป็นภาระของคุณครูทั้งสิ้นครูอาจารย์จะต้องทำหน้าที่นี้เป็นบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่งของสังคมเป็นแกนในการสร้างสรรค์เป็นผู้กำอนาคตของประเทศชาติสังคมนี้เราจะต้องกู้ฐานะในความเป็นผู้นำทางปัญญาของสังคมขึ้นมาให้ได้คือตัวเองดีมีความสามารถแล้วมีความรู้จริงแล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถในการนำและสร้างสรรค์สังคมและสังคมนั้นจะเดินหน้าไปได้ก็ต้องมาฟังคนที่รู้จริงถ้าครูมีความสามารถนั้นแล้วก็ต้องให้สังคมเนี่ยมาฟังครูไม่ใช่ไปที่ฟังสื่อฟังอะไรแต่อะไรไม่เข้าเรื่องจะจบอย่างไรที่พามาตอนที่สองเพิ่งเริ่มต้นครับเพิ่งเริ่มต้นก็อีก2 ปีครับประมาณนั้นถ้าเริ่มต้นก็ต้องขอให้มีกำลังใจที่ว่านะไหวไหมไหวสู้ไหมสู้ทางนี้ใช้ได้อย่าไปท้อไม่ได้มีเรื่องท้าทายเราแล้วสู้เต็มที่ช่วยกันสังคมจะดีชีวิตเด็กจะดีอยู่ที่ครูนะเขาฝากขอบคุณมากครับและขอโมทนาทุกท่านทุกคนนำครูอาจารย์และก็นิสิตทั้งหลายขอกราบขอบคุณพระเดชคุณที่ให้แนวคิดและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างยิ่งนะครับขอกราบ
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดี ผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ท่านผู้ฟังทุกคนได้ปั้มเป่งมาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชอันรักษาบ้านเมืองของเฮาแต่ออดแต่อ้อนมาจนปัจจุบันนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพพระธาตุเจ้าดอยคำดอยแก้วพระธาตุเจ้าหริพุนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงพระธาตุเจ้าดอยกองงูครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอกราบอาราธนาและเชิญชวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงได้มาปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่านคือเจริญงอกงามไพบุญในทางพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคะละมุตตะมังการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแถมละเนอเสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงกัวไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงบนรถมาถึงในกาดมาถึงกุฏิกุฏางที่มีคนเปิดวิทยุรับฟังเวลานี้เสียงนี้จะมีฮืดต้านฟังกูเจ้าตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงมาเจ้าทำไมคนเราจึงต้องฟังธรรมเพราะธรรมนี้ทำให้คนเป็นคนได้ถ้าบัพปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วคนเฮาจะบ่ได้เป็นคนเพราะว่ามีชื่อต่างๆนานาถ้าเอาธรรมะมาปฏิบัติแล้วฟังตัวเองคิดใจตัวเองเอามาปฏิบัติแล้วคนเฮานี้จะเป็นคนดีขึ้นเป็นพ่อเป็นแม่ดีขึ้นบ้างส่วนเสงเฮฮาบับไปเมาหลงในอบายมุขตั้งหน้าตั้งตาสอนลูกสอนเต้าถ้าปราศจากธรรมแล้วมันก็บ่เหมือนอย่างกับบางสิ่งบางอย่างที่ละลูกมันไว้ว่าพ่อบ่กอยลูกตัวไผ่ตัวมันถ้ายังเป็นพ่อดีแม่ดีมีคุณธรรมเหมือนกับพ่อแม่โดยทั่วไปหิหากาขายเสาะทรัพย์สมบัตินั้นเป็นหลักเป็นฐานไว้เช่นที่ดินที่นาที่ไร่ที่สวนเอาไว้ให้ลูกได้สืบได้สร้างอันนั้นคือเป็นพ่อแต่เป็นแม่แต่บ่ขายถูกขายหาดบ่ฮื้อไผได้สืบได้สร้างอันนั้นยังบัดแต่เตื้อเป็นคนบัดแต่เตื้อคนแต่นี่พ่อแต่แม่แต่ต้องมีคุณธรรมคนเราจึงต้องฟังธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นคนนักขึ้น
คนเป็นกบก็มีที่เปิ้นว่ากันว่ากบเท่าเฝ้าเกาดอกบัวเฝ้าอยู่งั้นกี่เจนกี่จาดหมัวความจริงดอกบัวนั้นมีเกสรดอกไม้อยู่ แม่เพิงแมงปู้ต่อแตนลูกที่ไหนที่เบามาเอาเกสรดอกไม้ไปกินไปทำรังสร้างลูกสร้างเต้าเจริญรุ่งเรืองตัวก็เป็นกบเท่าเฝ้าอยู่ฮะนะก็พบบางหันคุณค่าของดอกบัวคุณค่าของเกสรดอกบัวเหมือนกับคนไทยเฮาที่บรรพบุรุษยึดเอาพระพุทธศาสนาไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเฝ้าอยู่หั่นแต่ไหนแต่ใดมาแล้วบ่ได้ตื่นตัวสักเตื้อบ่ได้เข้าใจในธรรมะธรรมโมสักเตื้อเพื่อโหมาเมื่อลุนอายุสังขารก็ร่วงโรยไปเหี่ยแล้วเมื่อยามหนุ่มยามกำโอกาสมีดีฮือปฏิบัติบ่ได้สนใจพอหูมาเมื่อลุนเจ้นจะสนใจแข้งขาก็บ่ดีหูตาก็บ่ดีไปเหี่ยแล้วอันเนี้ยคนเฮาเป็นกบเท่าเฝ้าเกาดอกบัวหลายอย่างตัวกันเพราะฉะนั้นจึงไข้ขอเชิญชวนมวลท่านสาธุชนทั้งหลายพากันอาบน้ำฟังธรรมโบราณเปิ้นว่าไข้เย็นฮืออาบน้ำวังหินไข้ฮือมีศีลฮือหมั่นไปกาไข้ขึ้นสวรรค์จันฟ้าฮือข้าเจ้าเอาของมูนี้เป็นต้นไข้เย็นฮืออาบน้ำวังหินหมายถึงว่าไข้เป็นคนเย็นไข้เป็นคนปกติไข้เป็นคนกายก็ดีปากก็ดีใจก็ดีฮือปฏิบัติอาบน้ำฟังธรรมฟังไปเกิดใจอ่อนขึ้นมาบรรลุอำนาจแก่ความอยากของตนที่เกิดขึ้นบ่คุกคีโดยหมู่คณะว่าใส่ร้ายป้ายสีไผปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเปิ้นว่าคนนั้นจะเป็นคนเย็นกายเย็นปากเย็นใจบ่วุ่นวายบ่เดือดร้อนต้อนรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบ่ประมาทบ่เลินเล่อใครฮือมีศีลฮือหมั่นไปกาที่ว่านี่ก็หมายความว่าฮือตานฮือรักษาศีลภาวนาเอาเวลาไปแลกกับของที่มันมีกล้ามีศีลตานแล้วใจดีละตานขันเข้าฮือพ่อฮือแม่ใครได้ไอ้หยังเอาไว้ตานฮือเป็นประโยชน์แก่คนส่วนรวมก็ทำแล้วได้แล้วอันนี้มันไปกาหน่อยต้องลงทุนใครขึ้นสวรรค์จันฟ้าในฮือข้าเจ้าเอาของคำว่าข้าเจ้านี่ก็คือกิเลสต่างๆมันนอนเนื่องอยู่ในสันดานฆ่ากิเลสนี้ไปเจ้ฆ่าง่ายๆบ่หายบ่ดีถ้าใจบ่แข็งแต่ว่าฆ่าบ่ได้ใจอ่อนไปหะได้นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายอย่างเงี้ยในฐานะที่เขาเป็นเจ้าพุทธด้วยกันอู้กันง่ายๆว่าเกิดเป็นลูกพ่อเดียวกันคือพระพุทธเจ้าเปิ้นสอนพุทธบริษัทเต้าเดียวกันบอกว่าคนนั้นจะเป็นตุเจ้าพระนายเป็นพ่อจายเป็นแม่หญิงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสอนเต้าเดียวกันลงทุนอย่างพระพุทธเจ้าลงทุนอายุ29 ปีออกบวชจนถึง80 ปีข้าเจ้ามันคือกิเลสนี่ก็มีเจ้าตัณหาก็มีเจ้าราคะก็มีเจ้าเมื่อประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมได้แล้วเอาของคือคุณงามความดีแล้วจิตใจปกติแล้วจิตใจบ่รวนเลแล้วเขาก็จะได้ของมาคือคุณงามความดีอันนี้เป็นกรรมเก่าเพิ่นเล่ามาตุลุงก็เล่าไปให้พี่น้องทั้งหลายได้พิจารณามันข้าเจ้าเอาของใคร
ข้าเจ้าของกิเลสนั่นโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิสัพพะวันนี้จะได้นำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาเทศน์ให้พี่น้องทั้งหลายฟังว่าปฏิรูปเทสวาโตจะบุเพจะกตปุญญตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารุมุตตมังซึ่งแปลเป็นคนกรรมไทยๆเขานี้ว่าการอยู่ประเทศที่สมควรเป็นสรีเป็นมงคลกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากเป็นมงคลอันประเสริฐแล้วอย่างเฮาอยู่กันตึงวันเนี่ยเป็นสถานที่เป็นมงคลบ่ใกล้น้ำบ่ไก่น้ำอันนี้ก็ถูกต้องแล้วเป็นใจเนี่ยสถานอยู่บ่ใกล้น้ำใกล้ลำไปก็ตะฟังจะโยดจะปังกำเดียวเฮือนไหลไปเป็นหลังประเทศที่สมบูรณ์แล้ว2อยู่ใกล้บัณฑิตนักปราชญ์ผู้หูผู้ฉลาดทั้งหลายมีปัญหาอย่างคำใจถามเปิ้นจะตอบให้อันนี้ก็เป็นมังกละของคนเฮาแล้วดีแล้วอย่างพ่อออกแม่ออกจังมาถามปัญหาต่างๆกับพระสงฆ์พระเจ้าในสถานีวิทยุพ่องตัวต่อตัวพ่องปะแล้วก็ถามเปิ้นพอเฮาได้คำตอบที่เปิงใจแล้วเฮาก็สบายใจละคัดข้องมองใจอันใดบ่ฮู้บ่รู้ไปถามเปิ้นก็บอกคืออยู่กับผู้ฮู้ทั้งหลายมาว่าคดีโลกมาว่าคดีธรรมคดีโลกก็อยู่กับใกล้บัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฮู้ผู้ฉลาดเฮาจะได้อาศัยบารมีของเปิ้นอาศัยความรู้กับเปิ้นมาเดี๋ยวนี้มีกับบัณฑิตมีกับนักปราชญ์เต็มบ้านเต็มเมืองโล้นการโล้นงานบ่ได้ทำการทำงานก็เพราะว่าเฮาอยู่ประเทศที่สมบูรณ์จะปรึกษาเรื่องกฎหมายก็ได้ซื้อรถยนต์มารถยนต์เสียก็มีอู่ซ่อมเดือนนี้เสียอันหยังจะเนี่ยอันหยังก็ไปถามบัณฑิตนักปราชญ์เป็นเมืองที่ประเสริฐแล้ว3อยู่ใกล้ถนนไปง่ายมาง่าย4ใกล้วัดใกล้วา5ใกล้หมอ6ใกล้กาดใส่ละลูกคนเฮาจะปรึกษาหารือจะเนี่ยหยังก็ต้องถามนี่จะไปหัวไปเวียงก็อยู่ใกล้ถนนไปง่ายมาง่ายมาเดียวเปิ้นมีองค์การบริหารส่วนตำบลบอกว่าตำบลใดอำเภอใดถนนหนทางกูสลอกออกแอกปากันเทคอนกรีตปากันเทยางไปมาสะดวกสบายไปจนที่จนต่างธรรมะข้อนี้ที่นำมาเสนอเพื่อบ่ฮื้อพี่น้องทั้งหลายได้เครียดได้เกียรตินักนำไปสิ่งที่อำนวยความสะดวกของเฮามีทุกอย่างแล้วฮ้อนได้อาบอยากได้กินแต่ก่อนนี้ตะวันตกกินข้าวแล้วก็รับปอไผ่ปอมันตามตะเกียงตามกลมมาเดียวนี้ตามไฟฟ้าก็บ่ต้องเปลืองไม่ขีดไฟอย่างละเพียงแต่มือกดสวิตช์กำเดียวไฟก็ออกแล้วเป็นประเทศที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่บางคนกับวนกับวายเฮ้ยอยู่บ่ม่วนเพิ่นอ้างก็อ้างเถอะเพิ่นเศรษฐกิจล้มเหลวค้าขายบ่ได้สตางค์ปลูกผักปลูกไม้หยังก็บ่ได้ขายบ่ได้ขึ้นบ่นกันไปอย่างนั้นเพราะคนบ่ฮู้ธรรมฝนตกก็เดือดบ่นแดดออกขึ้นหุ่งวันค่ำก็เดือดก็บ่นหน้าหนาวมาก็บ่นอันนี้คือคนบ่ฮู้จักที่ต่ำที่สูงเปิ้นบ่ได้แกล้งไผสักคนฝนตกมาทำละอย่ามาแกล้งเงานี่หยังก็บ่ได้เนี่ย
บัดที่ฝนบ่ตกก็บ่เงี้ยหยังนอนแลนอยู่วันค่ำคืนหุ้งนอนแลนนี่มันตักปิ้งไปโลกกลัวอายขี้หน้ากลัวเปิ้นฮู้ว่าตัวนอนหลับทั้งที่ก็หลับไปแล้วเวลาล่วงไปกำลังทำมันหยังบ่ทำมันหยังเอาเถอะสังเกตพอเถอะที่ไหนจะมาเหมือนบ้านเฮาเมืองเฮามีแล้วน้ำก็บ่ได้ตักแล้วบ่เดียวเปิดก๊อกลงซ่าซ่าบ่ต้องเสียกำลังละแต่ก่อนนี้ขุดน้ำบ่อไว้ตักน้ำใส่คุหาบเพื่อจะน้อยบ่เดี๋ยวนี้เปิดก๊อกน้ำไหลมาคนเดียวมันสะดวกสบายกูอย่างเจ็บท้องปวดท้องไข้ขี้ขะเหนียวแต่ก่อนต้องล่นอยู่ใกล้แพะก็ล่นไปแพะอยู่ใกล้นาต้งนาก็ไปต้งไปนาอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่หั่นอันเดียวในบ้านในจองมีไว้หมดเครื่องสุขภัณฑ์บอกว่าน้ำบอกว่าไฟน้ำก็อุดมสมบูรณ์ไฟก็อุดมสมบูรณ์บ่เหมือนเมื่อแต่ก่อนเฮามีผลสำเร็จแล้วเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วหน้าเฮาจะสบายแล้วแต่ถามว่าบัดเดียวนี้สบายดีกว่าโอ้บัดนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีเพราะคนเฮาไปมุ่งในทิศทางเดียวกันมุ่งจะได้เงินได้คำมุ่งเพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติมุ่งจะเอาดีใส่ตัวคนเดียวลูกสอบเข้าวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจะให้ลูกของเฮาเนี่ยสอบได้คนเดียวลูกคนอื่นบ่คำนึงเพราะเฮาบ่ฮู้ทุนของเฮาว่าลูกของเฮามีสติปัญญาเก่งกล้ามอกใดเปิ้นสอบเขาได้ตัวสอบเขาบ่ได้ก็โวยวายมีนักปราชญ์คนหนึ่งบอกว่าหลังก้อนเมฆยังมีแสงพระอาทิตย์อยู่อันนี้คือจำไว้แสงสว่างมีกุฏิกุตางไม่ใช่ว่ามืดมนอนตการเดี๋ยววันค่ำคืนห้อง7 วัน 8 วันจะมีวันสว่างอยู่มีวันแจ้งอยู่เฮาก็ไปค่ำควรถึงตุกอย่างเดียวก็เลยตุกไปติกสิ่งที่บ่เป็นมงคลเลยบ่เกิดขึ้นกับเฮาสักอย่างบางอย่างที่ทั้งที่เฮาจะทำได้บ่ทำเพราะจังหวะโอกาสจัดเฮือแล้วเฮาบ่ทำสักกำมาตานเปิ้นแล้วก็มาโอดมาโอยแบ่งอันหยังไว้ก็ได้ขึ้นได้ขายหมดเป็นสินค้าโอท็อปมีนายกดีอยู่แล้วก็ว่าบ่ดีมีรัฐบาลดีอยู่แล้วก็ว่าบ่ดีบ่เปิ้งใจสักอย่างเลยเป็นทุกข์เปิ้นว่าการบ้านการเมืองในถดถอยผู้บริหารงานประเทศผิดหัวกันก็ว่าด้วยเปิ้นทั้งที่ตัวเป็นคนทำผิดอันใดก็ตามเถอะนั่งอยู่ในกล่องเงินกล่องทองถึงวันนี้บ่เปิ้งใจอันใดรัฐบาลเปิ้นก็ทำให้จนเปิ้งใจธรรมะธรรมโมมีอยู่ทั่วไปบ่ฟังว่าเอาไปพินิจพิจารณาแล้วตกมรุนปุ่นป่ายมาเดือดร้อนเมื่อยามหนุ่มยังกำบ่ไปโรงเรียนจัดดีพ่อแม่เสาะฮือสอบก็ได้เข้าก็ได้แล้วบ่ไปโรงเรียนสักกำเมาแอวเมาแหวงเนี่ยซื้อเหล้ามากินเนี่ยซื้อบุหรี่มาสูบเป็นที่สุ่มจุ่มนุ่มกันก็สร้างห้างตัวในตังบดีพอปุกเสือป่าได้ที่ได้ตังก็เอาค้อนพ่องเอามีดพ่องไล่ฟันเปิ้นเดือดร้อนควายบ้านควายเมืองถ้าเปิ้นไล่ฆ่าไล่ฟันกันปะตัวเฮาเป็นต้นเปิ้นบุบเฮาเปิ้นฆ่าเฮาจะเดือดร้อนก่อนมาได้เอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวพอออกไม่ออกพยายามเนอะมันอุดมสมบูรณ์กูอย่างแล้วนกหนูปูปลาอาหารทะเลอาหารบกได้กินหมดเปิ้นถึงเอามาขายปลาอยู่ในน้ำในทะเลเปิ้นก็มาเซาะมาขายให้เฮาสะดวกสบายทุกอย่างอยู่ประเทศที่สมบูรณ์แล้วมีวัดมีวามีอารามมีสถานที่
มีตุเจ้าพนายไว้ฮือวัดฮือว่าแต่บางคนยังบ่พอใจเตื้อก็เกิดความเดือดร้อนเอาหน้าจะพอใจแล้วร่างนี้โคตรเอาก็บ่โคตรแล้วร่างนี้เกลียดแล้วบ่เกลียดแล้วเพราะเหตุว่าเฮาอยู่ประเทศที่มันเหมาะสมบูรณ์กุอย่างในน้ำมีปลาในนามีข้าวในดินมีแมงมันบนป่ายไม้มีมดส้มอยู่ตลอดเวลาแล้วเฮาบ่ไปโซะว่าหากินเปิ้นว่าก็ว่าเถอะเปิ้นเฮาบ่มีจิตที่จะบ่มีใจที่จะใช้คิดพัฒนาอย่างสักอย่างเปิ้นตานก็ตานเถอะเปิ้นเขาวัดเขาว่ากับเถอะเปิ้นอย่างอื่นบ่มีกับตัวเองแล้วก็ไปเดือดไปบ่นว่าเศรษฐกิจถดถอยความจริงเศรษฐกิจจะดีเพราะเฮาขี้ค้านเฮาบ่เก็บหอมรอมริบเฮาใจจ่ายสุรุ่ยสุร่ายสิ่งเหล่านี้มาแทนที่เฮาจะว่าตัวเก่าเฮาขี้ค้านกุมก็ยืมทิกๆเอาซองหิมปากไปฟัดไปเวียงถ้าบ่ได้ก็โอนขึ้นเป็นราษฎรเหมือนกันยืมบ่ได้มาแล้วเอาไปใช้จ่ายที่บ่ถูกเอานั่งอยู่สถานที่เหมาะสมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาพระพุทธศาสนาเนี่ยคนก็เคารพนับถือกันประเดี๋ยวนี้คนหนุ่มคนกำเขาวัดเขาวากันไปจำนวนมากเหตุร้ายต่างๆก็จะทุเลาเบาบางลงไปเพราะคนฟังธรรมกันเข้าใจธรรมกันส่วนที่เปิ้นบ่สนใจนั่นก็มีเพลิดเพลินแล้วก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นอยู่ประเทศที่สมบูรณ์แล้วบางแห่งบางที่เป็นหิมะเป็นน้ำแข็งบางแห่งบางที่ร้อนแล้งฝนบ่ตกก็เพราะอยู่ประเทศที่บ่สมบูรณ์ตุเจ้าบางองค์ไปอยู่ที่สมบูรณ์อยู่ที่สำคัญก็เจริญโวยถ้าเฮาเนี่ยโดยทำโดยบ่กำหนดกฎเกณฑ์หรือไผนักหนาป้าป้านไปอันเนี้ยธรรมะจะสอนอย่างเงี้ยคือเฮาทบทวนความหลังว่าเฮาผิดพลาดอย่างมาพ้องเฮาจะได้แก้ไขบัณฑิตนักปราชญ์มีเปลือกเปเตอพร้อมที่จะแก้ปัญหาของเฮาแต่เฮาบ่แก้ปัญหาด้วยเอาธรรมะเอาอบายมุขมาแก้ไขเล่นพายเล่นไฮโลสตางค์ก็มีต้องอั้นจะไปเสียแถมเดือดร้อนแถมด่าเผ่าโลกนี้บ่ยุติธรรมโลกนี้ยุติธรรมตลอดเวลา6 โมงตะวันก็ออกละ6 โมงเช้า6 โมงค่ำก็ตกละความยุติธรรมกับคนจนก็มีหน้าที่ใช้เวลา24 ชั่วโมงคนจนคนรวยก็ใช้เวลาเท่าเดียวกันเปิ้นบ่มีอันหยังบกพร่องแล้วมีกะเฮาเนี่ยบกพร่องว่าตัวเก่าฟ้าลิขิตพรหมลิขิตบ่เท่ากันหมู่นี้เป็นต้นเพราะเฮาอยู่ประเทศที่สมบูรณ์แล้วเฮาบ่คิดเฮาบ่มุ่งแสวงหาคุณงามความดีอายุยังหนุ่มยังก่ำอยู่อันนี้ไปแก้ผ้าในวัดมันมีศีลมีกาค่าเจ้าเอาของค่าความขี้ค้านของเฮาไปที่ไหนเปิ้นก็บ่ต้อนรับค่าความปากบ่ดีของเฮาใบบ่ใครเล่นตัวไผบ่อู้ตัวฮือฟังบ่เดียวทำสักกรรมนึงออกปากไปแล้วกรรมเข้าหูออกปากแล้วก็วิจารณ์วิพากษ์เปิ้นเหมือนกับว่าเสียงนั้นประกลับไปหาเปิ้นจู้จี้กันไปเลยบัดเดี๋ยวนี้ทุกคนที่ฟังตุลงนั่นอยู่ในสภาวะที่ว่าเฮาอยู่ประเทศที่สมบูรณ์ปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพจกตะปุญญตาการที่อยู่ประเทศอันสมบูรณ์นั้นเป็นมงคลอันยิ่งของเฮาแล้วมีเจ้ามีนายมีศาลยุติธรรม
มีอายการมีกู้ย่างที่จะหึงเฮาในใจแต่เฮาบ่ใจธรรมะมีหึงเฮาปฏิบัติอยู่แล้วเฮาบ่ปฏิบัติก็เลยโวยวายกันขึ้นฮับปอนเนอร์อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกญัสสะวัฏโกปะละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโรคาพยาเวลาโสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตะระญาปิวินาสันตุจเตจะสาเจยะสิทธินังลาภังโสติภะกัญญังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังวุติจะยะสวาสตาวาสาจาอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวินาสันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตุนตะละโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ทำไปอาทิตย์ก็ไม่พอฉะนั้นที่พึ่งทางใจของพวกเราเนี่ยคือศีลธรรมมาวัดเราต้องหัดทำใจให้ไม่เป็นคนจนไม่อยากได้ใครทำให้อิ่มใจทำให้พอใจว่ามีอย่างไรขอให้มีอย่างนั้นพอใจแล้วอย่าไปทะเยอทะยานไปฟ้าหาไอ้ลาบลอยลาบอะไรนั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกโยมมันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องอุบายสำหรับคนที่เขาตั้งดีสำหรับคนที่เป็นเจ้ามือดีสำหรับคนที่ขายลอตเตอรี่ขายใต้ดินบนดินน่ะนั่นแหละเขาดีคนเล่นน่ะโชคร้ายเป็นเครื่องมือเขาเป็นคนโง่ไม่ฉลาดทำมาหากินหาศีลหาธรรมที่ดีกว่าอย่าไปหาสิ่งอื่นมาใส่ใจเลยแค่เท่านี้เราก็ทุกข์พอแล้วนะเดือดร้อนพอแล้วเราก็สงบกายสงบใจเถอะมาวัดก็ต้องพยายามให้เกิดปัญญาให้เห็นค่าสมมุติว่าของสมมุติเนี่ยของอาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วยามของวิมุตตินี่คือทำใจให้หลุดพ้นทำใจให้ไปนิพพานก็คือทำใจให้ดีนั่นเองทำใจไม่ให้เป็นคนผ่านทำใจไม่ให้เป็นคนโกรธไม่เกลียดไม่อิจฉาใครไม่ริษยาใครไม่ปองร้ายใครไม่มองใครในแง่ร้ายสาธุสาธุอยู่เรื่อยเมตตาอยู่เรื่อยดีดีดีอยู่เรื่อยเห็นใครทำดีก็ดีใครทำไม่ดีเราก็เฉยพอเราทำดีได้อะไรมันก็เข้าตัวเองหมดดีเข้าตัวหมดก็มีความสุขเห็นอะไรก็ไม่ดีไม่ดีฟังก็ไม่ดีเห็นก็ไม่ดีไม่ก็เข้าตัวเองหมดเลยร้อนเข้าตัวเองหมดเห็นคนนั้นก็ไม่ดีเห็นคนนี้ก็ไม่ดีได้ยินได้ฟังก็เอาแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวคนที่ชอบเอาเรื่องไม่ดีก็ร้อนใจเอาไม่ดีเข้าตัวไม่ดีต้องเอาสิ่งที่ดีใครทำอะไรกรรมของเขากรรมเขาแสดงออกเขาพูดตามใจตัวเองนั่นก็กรรมของเขาเขาทำอะไรไม่ดีนั่นก็กรรมของเขาเราทำกรรมดีก็กรรมของเราพอเราทำจิตใจได้นี่เราจะไม่มีทุกข์เท่าไหร่เรามาวัดเราก็ต้องหาที่พึ่งให้ถูกต้องอย่าไปหาที่พึ่งผิดนั่งสมาธินี่ก็เพื่อต้องการดับอะไรดับความวุ่นวายใจดับคนคิดมากดับคนร้อนใจมากดับคนมีปัญหามากคนพูดมากคนคิดมากคนวุ่นวายมากคนมีตัวมีตนมากคือตัวเรานี่ตัววุ่นวาย
ต้องพยายามแก้ตัวเราให้ไม่วุ่นวายพอตัวเราไม่วุ่นวายแล้วก็สบายคราวนี้บ้านช่องเรือนชานก็อยู่เย็นเป็นสุขกินก็สบายนั่งก็สบายนอนก็สบายตั้งแต่เราไม่โกรธได้ไม่คิดใครในแง่ร้ายนี้มันสบายใครจะลำบากใจเราก็ไม่ลำบากใจใครจะเดือดร้อนเราก็ไม่เดือดร้อนมันอยู่ที่ใจเราไม่เดือดร้อนนี่เองฉะนั้นทุกคนเรามาแก้ใจตัวเองเถอะพยายามมาหาศีลมหาธรรมให้มากขึ้นศีลธรรมนี่จะพาให้เราใจดีให้ทานจนไม่มีความตนีรักษาศีลจนไม่กลัวตายรักษาศีลจนไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายไม่กลัวแก่ทำสมาธิจนมั่นใจไม่ทิ้งศีลธรรมจะถือตลอดชีวิตปัญญารอบรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารนี่แตกสลายอยู่ทุกเวลาขันธ์ห้าเป็นทุกข์เราไม่ทุกข์กับมันมีปัญญาแล้วว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์พอรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เท่านั้นคนนั้นคนฉลาดตรงตกปล่อยวางเป็นก็อยู่ที่ไหนก็สบายพวกที่คิดว่าขันธ์ห้าในทุกข์ทั้งนั้นคนมีขันธ์ห้ามีทุกข์ทั้งนั้นตรงตกปล่อยวางเป็นก็อยู่ที่ไหนก็สบายพวกที่คิดว่าขันธ์ห้าในทุกข์ทั้งนั้นคนมีขันธ์ห้ามีทุกข์ทั้งนั้นทุกกินทุกเดินทุกนั่งทุกนอนทุกปวดทุกเจ็บทรมานก็เนี่ยทุกข์กันทั้งนั้นเลยคนเราเนี่ยเดี๋ยวคนโน้นป่วยเดี๋ยวคนนี้เจ็บเดี๋ยวคนโน้นเกิดเดี๋ยวคนนี้ตายเดี๋ยวคนโน้นมีเรื่องอย่างนั้นคนนี้มีเรื่องขันธ์ห้านี่ทุกข์วุ่นวายใจจริงๆแล้วก็เราเลยว่ามีขันธ์ห้ามากกับทุกข์มากเรื่องมากจริงๆขันธ์ห้านี่พาไปพามาแบกทุกข์ไปอยู่นี่เองพอพิจารณาเงี้ยก็อุเบกขาวางเฉยมันแก่มันตายมันเจ็บมันพัดภาคจากกันก็มันมีขันธ์ห้านี่ก็อยากมีอันนี้มันก็ต้องทุกข์สิต้องร้องไห้ต้องเสียใจต้องโกรธต้องโลภต้องหลงกันเงี้ยก็เลยรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทุกข์เพราะมีขันธ์ห้าก็ปล่อยวางเป็นก็สบายเพราะมีปัญญาใครจะทำอะไรก็ไม่ไปด่ากับใครไม่ไปทะเลาะกับใครปลงใจได้คนนี้อุเบกขาวางเฉยได้ก็กลายเป็นคนใจเย็นเอาละธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ยังไงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกข์ตอนนี้ดีโยมทุกข์ตอนกำลังดีเนี่ยดีนั่งกรรมฐานตอนนี้ดีจะไปภาวนาตอนเจ็บป่วยมันไม่ดีนะจะภาวนาตอนจะหมดลมไม่ดีทำใจไม่ได้จะไปภาวนาตอนแก่ไม่ไหวกำลังมันไม่พอภาวนาตอนกำลังวังชาดีเนี่ยดีจะให้ทานก็ให้แต่วันนี้จะรักษาศีลก็รักษาแต่วันนี้จะทำสมาธิก็ทำแต่วันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้จะทำหรือเปล่าพรุ่งนี้จะมีเวลากลับมาวัดนี้หรือเปล่าบางคนบางแหมกินมื้อสุดท้ายบางคนกินมื้อสุดท้ายนอนมื้อสุดท้ายกินมื้อสุดท้ายเที่ยวมื้อสุดท้ายมาวัดมื้อสุดท้ายคิดว่าจะไปมันเป็นมื้อสุดท้ายของคนเรานะทำบุญวันสุดท้ายกินมื้อสุดท้ายนอนมื้อสุดท้ายชีวิตของเรามันมีวันสุดท้ายของตัวเองฉะนั้นจะไปรู้ว่าวันสุดท้ายของเราเมื่อไรก็ทำทุกวันมีโอกาสรีบทำจะไปรอว่าปีหน้าจึงจะทอดกฐินปีหน้าจึงจะทอดป่าปีหน้าจึงจะมาถืออุโบสถปีนี้เป็นปีสุดท้ายซะแล้วอ้าวมันยังมาพูดเลยว่าปีหน้าจะมาทำสมาธิมาถือศีลมันไม่ถึงปีหน้าเป็นปีสุดท้ายปีนี้เป็นปีสุดท้ายซะแล้วใครจะรู้ได้ว่าความตายมีมากับตัวเราคนเราคิดผิดทุกคนนะหลงว่าคิดว่าปีหน้าจะเป็นมาทำบุญปีโน้นจะมาทำบุญแต่หารู้ไหมปีนี้ปีสุดท้ายของเราถ้าเราไม่ได้ทำปีนี้ไปรอปีหน้าก็เลยไม่ได้ปีสุดท้ายเลยคนนี้ดังนั้นเราต้องทำทุกวันรักษาศีลให้ทานเจริญภาวนาละเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สู้เวทนาได้
ตายก็ดีใจ เจ็บก็ดีใจ ใครเคยดีใจก็ตายไหมโยม มีไหมใครหัวเราะตายมีไหม ให้มีเลยมีแต่ร้องไห้ตายนะแล้วเราพ่อแม่ตายมีลูกร้องเราหัวเราะไหมไม่หัวเราะเลยร้องไห้มีประเภทหนึ่งที่ดีใจกับพ่อแม่ตายคนที่ดีใจกับพ่อแม่ตายรู้แม่เนี่ยสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว แม่สำเร็จเป็นโสดาบันแล้วแม่ตายไปสวรรค์แล้วไปนิพพานแล้วเขาดีใจว่าโอ้แม่พ้นทุกข์สังขารนี่อยู่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะแม่ทำบุญไว้พอแล้วแม่ควรจะไปเกิดเป็นเทวดาดีกว่าแม่จะได้เปลี่ยนร่างไอ้แก่ๆนี้ออกไปเจ็บๆนี่ออกไปจะได้ไปสนุกกว่านี้นั่นดีใจที่แม่ตายได้เร็วๆแต่ไม่ใช่แช่งว่าตายได้เร็วกูจะได้ไม่ต้องห่วงดูแลปฏิบัติคือดีใจว่าแม่เนี่ยมีคุณธรรมและดีใจว่าลูกตายซะลูกมันเจ็บทรมานลูกมันมีศีลมีธรรมแล้วมันตายแล้วมันทิ้งร่างมนุษย์ได้มันไปเป็นเทวดามันสำเร็จแล้วไม่ต้องมาเกิดก็ไม่เสียใจว่าลูกมันตายดีอ่ะดีใจกับแม่ตายดีดีใจกับพ่อตายดีคนไม่มีปัญญาต้องเสียใจคนที่มีปัญญากลับดีใจแต่คนหลงเนี่ยเสียใจมากแล้วโหตายไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่น่าจะตายเลยทิ้งไว้เราคนเดียวอะไรเงี้ยลำพันธ์ค่ำครวญแต่หารู้ไหมว่าอยู่เขาก็ออกซิเจนจะตายแล้วจะตายอีกเราก็จะให้เขาอยู่นั่นนะฮะอย่าปั๊มหัวใจเขาอยู่ที่จริงควรให้เขาไปโยมคนไหนตายได้คนไหนถ้าทำบุญตายคนนั้นโชคดีคนไหนเจริญสมถะวิปัสสนาทำใจให้หลุดพ้นได้คนนั้นตายเมื่อไรก็ไปเถอะแล้วคนโมทนาสาธุตายจะได้ก็ดีแต่คนบอกไม่ได้ไปแช่งให้เขาตายแต่คนที่ตายไปดีเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเขาตายเมื่อไรเขามีสุขเมื่อนั้นอย่างพุทธเจ้านะอานนท์บอกจะพระองค์อย่าเพิ่งนิพพานเลยอยู่ไปสัก10,000 ปีเถอะพระเจ้าบอกอานนท์เราต้องการจะทิ้งของเก่านิพพานเป็นสุขที่สุดงั้นการนิพพานจะได้เราเป็นสุขเราไม่อยากอยู่หรอกพระอานนท์อยากให้พระพุทธเจ้าอยู่แต่พระพุทธเจ้าบอกไปนิพพานดีกว่าไม่ต้องมีเจ็บอีกไม่ต้องมีตายอีกแล้วคนเรามาคิดกันตรงนี้โยมนะแต่ถ้าคนไหนที่ยิ้มตายได้คนนั้นเป็นคนฉลาดคนไหนที่เจ็บแล้วยิ้มในความเจ็บตัวเองได้คนนั้นฉลาดเจ็บไม่หายก็ดีใจเจ็บหายก็ทำบุญต่อไปเจ็บไม่หายตายซะเลยดีครูอยากจะรู้จักความตายเป็นยังไงตายเราก็ไม่ได้อยู่กับร่างกายนี่เราก็ไปเกิดเป็นทิพย์เทวดาใหม่ถ้าทำฌานได้ก็เป็นพรหมร่างกายละเอียดอ่อนถ้าเป็นเทวดาก็ร่างกายมีทิพย์ก็มีวิมานมีอะไรอยู่ไม่ต้องมาทรมานเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้สนุกลื่นเริงลืมไปเลยโยมลืมไปเลยถ้ายังอยู่ในร่างกายเนี่ยทุกข์ทรมานนะร่างกายคนเนี่ยหวาดเสียวมากเลยโยมเวลาขึ้นรถเนี่ยเสียวจังเลยหักโครมไปแล้วเจ็บไปแล้วเงี้ยพิการแล้วเงี้ยมนุษย์นี่เสี่ยงภัยทุกวันทุกเวลาโยมใช่ไหมเสี่ยงทุกวินาทีจะทำไงนั่งอยู่ดีอะไรมันตกมาทับก็เจ็บแล้วเงี้ยหกล้มก็เจ็บแล้วเงี้ยเข้าห้องน้ำมาขวดไปพาดฟื้นก็เป็นอัมพาตแล้ววินาทีทุกวินาทีคนเราเนี่ยมนุษย์นี่เกิดมาเสี่ยงไม่มีอะไรเป็นของสุขเลยโยมขึ้นรถลงเรือเนี่ยเสี่ยงอันตรายทั้งนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาเขาไม่มีต้องกลัวสบายหมดการเสี่ยงแต่นั้นต้องทำบุญไว้ให้ดีจะได้ไม่ต้องกลัวทำให้มั่นใจก็จะได้สนุกในเวลาเจ็บเวลาตายพวกแกมาสนุกกับเจ็บตายไงมันได้กำไรนะคนที่ไม่กลัวเจ็บกลัวตายนี่คนได้กำไรพวกเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่เขากลัวเจ็บมากเลยกลัวตายมากเลยเขาทรมานใจเขามากเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ตายเขาขาดทุนมากเลยพวกเศรษฐีก็ทำไมจะไม่ขาดทุนนะโยมมีต้องเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยแล้วตัวเองตายเนี่ยขาดทุนเท่าไหร่โยมขาดทุนเป็นพันล้านเลยกูไม่ได้ใช้แล้วซีแล้วแต่เราไม่ขาดทุนบอกเสมอตัวกู
มาแต่ตัวกูก็ไปแต่ตัวไม่ขาดทุนเลย ใช่ไหมพวกเราได้กำไรมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัว แถมเอาบุญไปด้วยทานก็ให้ศีลก็รักษาเจริญภาวนาพวกเรามาแต่ตัวแต่เอากำไรเอาบุญไปแต่พวกคนรวยขาดทุนนะใช่ไหมโยมคนรวยขาดทุนโหตึกก็เอาไปไม่ได้รถเก๋งก็ขี่เอาไปไม่ได้เงินก็เอาไปไม่ได้ขาดทุนแย่เลยกูตายแล้วอะไรไปได้เป็นตักชิ้นเดียวคนที่ขาดทุนคือคนรวยนะโยมนะคนที่ได้กำไรคือคนที่ไม่เอาอะไรไปเอาแต่บุญไปพวกนี้ได้กำไรนะโยมใครอยากขาดทุนแล้วกำไรพวกนี้พอมองเห็นไหมใครอยากขาดทุนแล้วกำไรถ้าโยมอยากได้กำไรก็เอามาทำบุญได้หมดโยมไม่ต้องห่วงเอามาหลอบละหมดคนไหนอยากขาดทุนก็เก็บไว้เยอะๆนั่งเฝ้านอนเฝ้านั่นแหละพอตายโอ้ยเสียใจจังเลยตั้ง100 ล้านกูยังใช้ไม่หมดเลยกูก็ไม่อยากจะใช้ด้วยไอ้ลูกหลานมันก็ขาดทุนต่อยนั่งนับเงินเสียดายเงินอยู่นั่นอีกขาดทุนต่อไปอีกตายก็เอาไปไม่ได้น้องร้องไห้อีกคนที่ได้กำไรนี่อย่างพุทธเจ้าเนี่ยกำไรท่านมีทุกอย่างมาแล้วแต่ท่านไม่เอาอะไรไปเลยท่านยังสอนพวกเราไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ท่านเห็นต้องโลภโมโทสันเอาอะไรไปเลยโยมท่านสอนให้พวกเราปลงให้พวกเราละพวกเราก็ยังไม่ยอมตามท่านอยู่นั่นแหละจะไปตามพวกขาดทุนอยู่นั่นแหละอย่างนี้ถ้าโยมกลัวขาดทุนก็รีบทำบุญนะรีบทำบุญให้ทานรักษาศีลจะได้ไม่ขาดทุนมี100 ล้าน1,000 ล้านก็ขาดทุนนะโยมนะเวลาตายจริงจะรู้ว่าตัวเองขาดทุนตอนเป็นนี่ยังไม่รู้หรอกนึกว่าตัวเองได้กำไรตอนตายจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะไปถามหัวใจก็ได้ไงถ้าเราเป็นคนนั้นเราจะรู้ซึ้งเลยว่าโอ้โหเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยได้ความสุขเลยตอนจะตายนี่ทุกข์ที่สุดเพราะตัวเองไม่คิดจะตายน่ะเพราะเสียดายทรัพย์สมบัติมหาศาลแม้จะต้องมาตายจากกันอย่างเงี้ยคล้ายๆมันของดีฮะคิดว่าไปในการที่ตัวเองหลงว่าเป็นของดีของวิเศษทำให้ตัวเองทุกข์มากเวลาจากไปนะเหมือนคนเราแต่งงานตายกันตอนหนุ่มๆสาวๆโอ้โหเสียดายจังคิดว่าร่างกายมันยังดีอยู่ก็เลยเสียดายแหมน่าจะให้แก่สักหน่อยโสมสักหน่อยค่อยตายแต่ทีนี้พอคนแก่ตายก็มีแต่ความหลังมีแต่ความหลังก็ไม่ค่อยเสียดายกันเท่าไหร่บางทีก็ทะเลาะกันจนเบื่อแล้วก็ตายซะก็ดีไงอีตอนที่ตายยังหนุ่มยังสาวรู้สึกมันเสียดายเหมือนกับขาดทุนนั่นเองฉะนั้นเราจะอยู่แบบผู้ขาดทุนไม่ได้โยมต้องอยู่แบบคนมีกำไรนะใครจะทำยังไงให้มีกำไรบ้างก็ทำไปถ้าอยู่แบบผู้ขาดทุนเนี่ยจะนั่งเป้านอนเป้าทรัพย์สมบัติเป็นของกูไม่ทำบุญทำทานอยู่นั่นแต่บ้านเนี่ยเวลาตายแล้วเขาเอาไปไว้วัดตัวเองก็เลยไม่ได้สักชิ้นเดียวในตะผ้านุ่งยังไม่มีติดตัวไปเลยขาดทุนขนาดนั้นเนี่ยศีลนี่เป็นอาภรณ์พระเจ้าบอกศีลเนี่ยเป็นผ้านุ่งเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับคนมีศีลน่ะตายแล้วมีผ้านุ่งคนไม่มีศีลนี่มีเงิน100 ล้าน1,000 ล้านก็ไม่มีผ้านุ่งเพราะไม่มีศีลตายแล้วไม่มีผ้านุ่งคนไม่มีทานตายไปแล้วก็เป็นคนจนรวยชาตินี้แต่ชาติหน้าก็จนคนไม่มีภาวนาเนี่ยไปเกิดชาติหน้าก็เป็นคนหงุดหงิดคนโมโหโทโสเป็นคนคิดมากเป็นคนประสาทเป็นคนไม่มีความสุขใจเลยเพราะไม่มีภาวนาปรงไม่ตกกลายเป็นคนโลภมากโกรธมากหลงมากเพราะไม่เคยสงบใจมาชาตินี้พอไปชาติหน้ากลายเป็นคนไม่สงบเลยพวกโรคประสาทเนี่ยพวกประเภทภาวนาไม่เป็นมาเกิดแล้วก็เป็นคนปัญญาทึบเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนคิดไม่หยุด ไม่มีใครขาดทุนใช่ไหมโยมมาแต่ตัวไปแต่ตัวเนาะจะขาดทุนยังไงบอกไม่ขาดทุนแล้วฉันแบ่งให้ลูกหลานหมดแล้วห่วงลูกของหลานเลยนะ
แต่บุญไม่ทำหรอกแบ่งลงให้ลูกหลานหมดตัวเองไม่เอาไปหรอก ตัวเองจะอดก็ยอมพอให้ลูกหลานไม่กินแต่ตัวเองไม่เอาอะไรเลยทำให้ลูกให้หลานเพราะสุดไม่ทำอะไรกลัวลูกหลานจะอดจะจนตัวเองก็เลยไม่ต้องทำบุญแบ่งไว้ลูกหลานหมดก็ไปจนข้างหน้าอีกเลยครั้นี้เพราะไม่ได้ทำทานลูกหลานมันก็ยิ้มมันก็นึกว่าคนแก่โง่อยู่แล้วเนี่ย คนแก่หลงอยู่แล้วนี่ อะไรเราก็จะให้มันหมดนะมันก็เลยดูถูกคนแก่อยู่เรื่อยเลยก็ไปรักมันหลงมันนี่จะให้เขาท่าเดียวอ่ะมันก็ว่า7 วันทำให้สักหน่อยหนึ่งทำบน7 วันให้สักหน่อยหนึ่ง ทำหน่อยเดียวไม่เอามากหรอกให้มันไปต้องเยอะทำแค่7 วันมากก็100 วันก็ทำ100 วันก็ยิ่งนานใหญ่เลยครับโยมนับไปตั้ง100 วันจะทำวันเดียวเนี่ยนับขอกินไปตั้ง100 วันทำวันเดียวเหมือนกับ7 วันนั่นแหละก็เราทำ100 วันไม่ดีโยมทำบุญมัน100 วันตัวเองเนี่ยทำบุญ7 วันให้ตัวเองทำทุก7 วันเนี่ยทำให้ตัวเองทุก7 วันทำบุญให้กับตัวเองก่อนตาย100 วันเนี่ยได้กินโยมไอ้ทำบุญ100 วัน7 วันของความตายเนี่ยมันเลิกนับถือสำหรับตัวเองเถอะโยมอย่าไปคิดให้คนอื่นทำให้ตัวเองเลยโยมทำเอาเองอย่าไปรอทำบุญ7 วัน100 วันนี่คนไม่ฉลาดต้องทำทุก7 วันเนี่ยทำให้กับตัวเองก่อนตายทำให้พอกินไม่ต้องอุทิศบุญกุศลไม่ต้องให้ใครอุทิศบุญกุศลให้เราอุทิศให้เราเองแล้วก็โยมทำ100 วันให้กับตัวเองทำก่อนตายแล้วนั่นแหละได้ไอ้100 วันเนี่ยได้โยมไอ้100 วันที่เขาทำกันทั่วไปนั้นไม่ได้หรอก100 วันถึงทำวันเดียว7 วันทำวันเดียวมันเรื่องงมงายได้มั่งแต่มันได้แค่วันเดียวให้เราจะมาถันหรือเปล่าก็ไม่รู้ผีอื่นแย่งไปกินหมดก็เข้าไม่ถึงมั้งก็ปู่ย่าตายายมันเยอะแยะจังเลยนะพอเผลอเราก็เข้าไม่ถึงอ่ะไม่พอกินอ่ะมันนานๆทำทิ้งอ่ะเราก็เป็นผีก็ไม่ได้บุญพอเรื่องอย่างนี้มันน่าจะเลิกคิดกันได้แหละต้องทำให้ตัวเอง7 วัน100 วันทำไปเถอะโยมทำเป็นปีเป็นเดือนเป็นชาติเนี่ยจะได้โยมไม่ต้องเวลาตายแล้วบอกไม่ต้องทำให้กูหรอกนะกูไม่มาคอยกินมึงหรอกบอกไปงั้นเลย7 วัน100 วันกูไม่คอยกินมึงหรอกกูเห็นหนูเห็นแมวกินเนี่ยนะเอามาไว้ปากโลงกูเห็นแมวกินหมดนะ กูไม่ได้มากินทั้งทีก็นอนอยู่ในโรงกันเนี่ยเอามาทำไมดูเล่เปล่าๆนะให้โยมจะลุกขึ้นมากินหรือเปล่าอ่ะกินไม่หลงตั้งแต่วันจะตายแล้วไม่วันจะตายก็กินไม่หลงเลยใช่ไหมโยมเอาน้ำหยอดไปก็ไม่หลงขอเอาข้าวให้กินก็ไม่กินแล้วโหเรื่องอะไรจะลุกมากินนะโยมไม่มาแล้วไปที่ชอบนะต้องทำไว้ก่อนโยมนี่ต้องสำหรับคนที่มีที่พึ่งทางใจอย่าไปงมงายแหมไร้สาระโดยมากเราจะไปพึ่งลูกหลานตอนนั้นใช่ไหมโยมไม่ได้อะไรเลยคนที่คิดให้ลูกหลานทำบุญให้คนนั้นไม่ฉลาดเลยไม่ได้เชื่อพุทธเจ้าเลยคนที่เชื่อพุทธเจ้าไม่ทำหรอกทำเลยทำทุก7 วันทำทุก100 วันทำทั้งปีให้ทานทั้งปีรักษาศีลทั้งปีฟังธรรมทั้งปีภาวนาทั้งปีทั้งชาติตายปุ๊บมึงไม่ต้องทำอะไรให้กูเอาไปหมดแล้วไอ้ที่เหลือนี่กูไว้ให้มึงกูแบ่งไว้ให้มึงแต่กูให้เยอะกว่ากูเอาไป เพราะกูยังรักมึงอยู่ ก็ต้องบอกมาตามความจริงใช่ไหมกูยังรักมึงอยู่ยังหลงมึงอยู่แต่กูก็ต้องเอาไปมั่งจะไม่ใช่เอาไม่เอาไปเลยหรือว่าแก่อะไรแก่เนาะแก่อะไรนะแก่ฟักแก่แฝงแก่ฟักแก่แฝงแก่อะไรล่ะแก่พวกนั้นยังมีประโยชน์น่ะคนแก่นี่ไม่มีประโยชน์ตรงที่ว่าไม่รู้จักศีลธรรมแก่กะโหลกแก่กะลาก็ยังดียังไปทำกะทิทำอะไรได้
แก่คนไม่รู้เรื่องอะไรนี่แย่เลย แก่แล้วหลงนี่ไม่ได้อะไรเลย แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานนี่โง่จังเลยนะแก่เพราะกินข้าวนะแก่กินถ้ายังแก่เลยโยมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะก็ไม่รู้โมก็ไม่เห็นเท่าเพราะอยู่นานอยู่มาแก่เพราะอยู่นานอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเดียวสวดมนต์ก็ไม่เป็นทำสมาธิก็ไม่เป็นรักษาศีลก็เป็นห่วงแต่หลานห่วงแต่ลูกว่ามันจะไปทางไหนกันมันมากันครบเลยยังตกเย็นก็คอยนั่งเฝ้ามากันหมดแล้วยังไปไหนกันกินข้าวก็แล้วยังห่วงแต่ลูกแต่หลานเนี่ยก็แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานพวกนี้เอาไปไม่ได้ทำบุญ7 วัน100 วันก็เอาไปไม่ได้พวกหลงลูกหลานคนแก่พวกนี้ตายแล้วทำบุญไงก็ไม่รับเพราะตอนเป็นไม่ทำบุญมันไม่มีความรู้สึกอะไรที่จะรับได้เพราะไม่มีปัญญาก็หลงตายอ่ะจะเอาไงกลับมาไม่ถูกพอหลงตายเนี่ยกลับมาไม่ถูกก็แก่กันทุกคนนะโยมทุกคนที่เกิดมาก็แก่กันทุกคนใช่ไหมเขาบอกว่าผมเนี่ยงอกออกมาติดตั้งแต่ในท้องเนี่ยเกิดมามีงอกมาเส้นหนึ่งเลยโยมมันแก่มาตั้งแต่ในท้องอ่ะใช่ไหมแก่กันทุกคนนะแก่จนอยู่ในท้องไม่ได้9 เดือนนี่แก่แล้วออกมาแล้วแก่ทุกวันแก่ทุกวันเจ็บทุกวันแก่ทุกวันเจ็บทุกวันแต่เราไม่รู้เองว่าเราแก่ทุกวัน ถ้าไม่แก่ทุกวันมันจะเป็นถึงขนาดนี้เลยโยมนะก็นี่มันแก่มาทุกวันจึงได้มาโตขนาดนี้เหลืออย่างเดียวไม่เชื่อพระตายเลยเนี่ย นี่เรายังไม่เชื่อพระไอ้ตรงที่เราจะตายเลยไม่เชื่อจะตายเมื่อไหร่เชื่อเหมือนกันแต่ยังไม่มั่นใจมันจะตายเมื่อไหร่แต่ตายนึกโอ้โหใจแล้วเชื่อแล้วพระท่านว่าตายจริงๆโหตายอย่างนี้จริงๆจึงได้เชื่อว่าตายเป็นอย่างนี้เองแต่วันนี้ยังไม่เชื่อหรอกสงสัยไว้ก่อนต้องทำไว้นะโยมนะอย่าให้ขาดทุนนะเอาไปเท่าไหร่4 ส่วนเอาไปเท่าไหร่โยมเอาไปสักส่วนหนึ่งอย่างดีเอาให้ลูกให้หลาน3 ส่วนไม่เอาไปอ่ะสงสารมันแต่มากกว่านั้นส่วนเดียวก็ขอให้ได้ไปเถอะเอาเผลอไม่เอาเลยสักชิ้นเดียวก็ลูกหลานสมัยนี้มันเชื่อเราที่ไหนละโยมก็มันฉลาดกับเราเรื่องอะไรจะเอาไว้ให้มันนะก็มันฉลาดกับพ่อแม่จะเอาไว้ให้มันทำไมอ่ะพูดอะไรมันก็รู้หมดน่ะเราก็เอาไปให้หมดที่โยมฮะก็มันก็ทำกินนะที่มันอยากฉลาดกับเราอ่ะกูไม่ให้มึงเลยมึงอยากฉลาดกับกูโง่กูเอาไปหมดเลยเอางั้นไม่ดีเลยโยมตัดสินกันเลยมันไม่เชื่อเราเอาไปให้หมดเลยสมบัตินี่ไม่ให้มันเลยมึงฉลาดกับกูมึงทำกินเอาขนาดกูโง่กับแม่กูยังทำกินรวยกับแม่เลยนะเราว่าเราเคารพพ่อแม่เนี่ยเราเชื่อฟังพ่อแม่เรายังทำกินรวยได้พวกเองฉลาดเนี่ยพวกเองต้องรวยกับข้าแน่เองฉันไม่ให้อะไรกับเองนะฉันจะขายทำบุญให้เกลี้ยงเลยแล้วแกก็ฉลาดแกก็ทำกินเอาเถอะลองเล่นไม้นี้กับมันว่างไงโยมมันก็หาว่าเราโง่อีกแม่ คิดอะไรถ้าลูกคนไหนมันฉลาดกับเราว่าไม่เชื่อโยมขายให้หมดเลยทำบุญให้หมดเลยแล้วมาอยู่วัดเลยพวกมึงฉลาดมึงต้องรวยกับกูไม่ต้องพึ่งกูละบางคนโง่นะพ่อแม่จะไม่ฉลาดนะแม่จะไปลงทุนแม่พ่อจะไปลงทุนเอาไว้กับแม่ก็มีประโยชน์อะไรเซ็นพินัยกรรมให้ผมเถอะให้นั่นแหละตอนนั้นนะลูกกระไพมาทุกวันลูกเขยมาทุกวันโหรักแม่ในเนื้อหอมหน้าดูเลยพอแบ่งสมบัติให้ปุ๊บมันไม่มาเลยให้มาเลยหาไม่เจอกูนึกว่าไอ้เงินที่ให้ไว้จะเป็นหนี้บุญคุณมันไม่มาเลยโยมนักเข้านานๆมาทีบอกตอนนี้ไม่ว่างกำลังลงทุนผลที่สุดโยมเดี๋ยวไปอยู่กับใครเขาก็ไม่เลี้ยงเนื้อไม่หอมมันเก่าหรอกแม่ที่ไม่มีสมบัติในเนื้อไม่หอมหรอกไปบ้านไหนก็เหม็นบ้านนั้นไม่อยากให้อยู่ข้าวก็ยังไม่ตักจะตักให้กินนะโยม
เสียใจนะโดดน้ำตายก็มีขายที่ได้ต้องร่วม10 ล้านโยมแบ่งให้ลูกหมดเลยนะโอ้โหลูกมันมาบ้านทุกวันมาอ้อนทุกวันเลยแบ่งให้หมดเลยพอหมดปุ๊บไปอยู่กับใครก็ไม่ได้ไม่มีใครเลี้ยงจะกินยาตายเลยโยมกินยาตายไปพอโดดเลยโดดน้ำเนี่ยฝนตกใหม่ๆเนี่ยแค่กินยาก็ตายกระโดดลงแม่น้ำแฝน้อยนะตายแกแบ่งสมบัติให้ลูกหมดอย่าไปแบ่งนะสมบัติให้ลูกนะโยมมาแบ่งให้พระดีกว่าพระยังเลี้ยงนะโยมนะลูกไม่เลี้ยงก็เสียใจโดดน้ำตายนะอ้าวแล้วก็ช้ำใจมันไม่แบ่งมันไม่ให้หรอกถ้าโยมฉลาดนะโยมทำพินัยกรรมไปเอาไว้ให้หลานอย่าให้ลูกนะโยมนะทำพินัยกรรมไว้ให้หลานหลานคนไหนเลี้ยงกูให้หลานคนไหนไม่เลี้ยงไม่ให้ไอ้ลูกชายลูกสาวไม่ต้องไปงอมันยังไงมันก็ต้องเลี้ยงเราอยู่ดีเพราะมันจะได้กับลูกมันอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องเอาใจเราทำพินัยกรรมไว้ให้กับลูกกว่าลูกมันจะโตรับนิติภาวะได้เราก็ตายพอดีพอมันอายุ18-19มันบรรลุนิติภาวะได้เราก็ตายพอดีก็มรดกนั้นก็เป็นของหลานเราไปพ่อมันจะขายก็เรื่องของพ่อมันเพราะลูกมันโตแล้วนะใช่ไหมคนเนี่ยคนไทยเราเนี่ยน่าสงสารเป็นคนแก่สิ้นเนื้อประดาตัวกันเยอะเลยโยมนะสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะลูกหลานไม่เลี้ยงแบ่งมรดกให้ลูกหลานหมดเนี่ยเสียใจมากเลยพูดก็ไม่ออกอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาประจานลูกตัวเองว่าลูกตัวเองอกตัญญูต้องหวานอมข่มขืนถึงต้องแอบมาอยู่วัดทางฐานมันก็มีนี่บอกทางให้นะจะบอกขายเมื่อก่อนนะคุยโตได้ฉันมีเท่านั้นตอนนี้พอมาวัดทางฐานก็คุยไม่ได้เนี่ยไปให้ลูกหมดนะพูดไปเขาก็รู้อีกไม่ได้พูดไม่ได้ต้องทำเฉยๆก็เพราะไปหลงกลลูกเขยลูกกระไพแบ่งสมบัติให้หมดทำพินัยกรรมไม่ให้หลานสิถ้าไม่อยากทำบุญก็ไม่อยากเอาไปชาติหน้าก็แบ่งเอาไว้ให้หลานอยากหลงหน้าก็บอกให้เป็นกรรมไว้ให้หลานคนนั้นคนนี้ถ้าหลานคนไหนเลี้ยงดูจะให้กฎหมายเขาบอกถ้าไม่เลี้ยงดูไปขอคืนได้อีกขอต่อศาลก็ให้อีกแต่มันฉลาดโยมพอให้มันปุ๊บมันแปรรูปเลยมันแปรรูปขายเรียบเลยเขามารักเราน้อยกว่าเรารักเขานะลูกนะโยมจำไว้เลยนะเขารักเราน้อยกว่าเรารักเขาเรารักตายแทนเขาได้แต่เขาไปรักลูกเขาเมียเขามากกว่าเราเขาตายแทนลูกแทนเมียเขาไม่ได้ตายแทนพ่อแทนแม่เขาตายแทนผัวแทนเมียก็ได้เขาตายแทนลูกก็ได้เราเนี่ยรักลูกเนี่ยตายแทนลูกได้แต่เขาไม่ได้รักเราอย่างนั้นโยมอย่าไปหลงเขามากเกินไปนะจำมาจะได้เอาสมบัติไปสักส่วนหนึ่งก็ยังดีเป็นอย่างนั้นไหมโยมยังไงก็ลืมไม่ไอ้หลานนะโยมนะไอ้ลูกเนี่ยแค่รักนะโยมหลานนี่หลงนะหลานนี่หลงใครเคยหลงหลานไหมโยมหลานนี่ถูกตัวแล้วหลงเลยโยมมันมีเสน่ห์ยิ่งกับยาแฝดอีกมันขี่คอแล้วได้ทีเดียวโหมันไปทางไหนค่อยมองหาทางเดียวเนี่ยโยมเคยหลงไหมหลานเนี่ยลูกนี่แค่รักนะหลานนี่หลงนะเข้าวัดไม่ได้กับพวกหลานนี่แหละทำบุญไม่ได้ก็เพราะหลานเพราะลูกเพราะหลานนี่แหละโยมมาวัดได้นี่โชคดียังหลงน้อยอยู่กลับไปบ้านก็ยังไปหลงนิดหน่อยยังได้ฟังธรรมะมั่งใครมีหลานจะรู้มันหลงขนาดไหนคนบางคนบอกฉันน่ะไม่หลงหลานดูฉันเลี้ยงลูกหมดแล้วฉันจะเข้าวัดเลยอย่าพูดเลยยังไม่มีหลานไม่รู้ว่าเสน่ห์หลานมันร้ายแค่ไหนจริงๆโยมพอไปจับหลานบอกอย่างนี้มันไม่มีใครเลี้ยงไงฉันก็ต้องเลี้ยงสิมันไปทำงานแล้วก็หมดฉันก็ต้องเลี้ยงมันลืมสัญญาเก่าเลยโยมคือเลี้ยงลูกเป็นทุกข์มากรับผิดชอบลูกมากกะว่าลูกเรียนจบแล้วแต่งงานแล้วจะไม่เลี้ยงหลานเด็ดขาดจะเข้าวัดสัญญากับพระแน่นอนบอกงั้นเลย
พอหลานก็แวะออกมาหูยกันนี้ใครมาแตะต้องไม่ได้เลยกันนี้กูจะเลี้ยงคนเดียวไปจ้างเขาเลี้ยงเขาสู้กูเลี้ยงไม่ได้พอเราเลี้ยงมาเก่านี่เขาเรียกว่าหลงที่พระเจ้าท่านบอกหลงตัวนี้นะโยมนะโมหะคือความหลงตรงนี้เองไปจับอะไรมันหลงเลยมีลิเกเรื่องหนึ่งมันเล่นตลกจริงๆสมัยก่อนตมาเป็นเด็กยังจำได้เลยตลกมันเล่นเรื่องเหมือนเรื่องจริงโยมลิเกเนี่ยนะดีกันหนังน้ำเน่าทุกวันนี่เองไอ้พวกหนังน้ำเน่าไม่เล่นไม่จริงอ่ะลิเกแต่ก่อนเล่นมีคติเตือนใจโยมนั่งสมาธิฟังธรรมก็ได้นั่งสมาธิฟังธรรมในขวาวางบนมือซ้ายเขามีโป้งมือชนกันภาวนาทำใจสงบในการฟังธรรมภาวนาไว้ที่ลมหายใจของเราหายใจเข้าเราก็รู้ว่าลมหายใจเข้าเรามาศึกษาลมของเราว่าลมเราเป็นอย่างไรใจเราจะได้ไม่ไปคิดถึงคนอื่นใจของเราจะได้ปล่อยวางเป็นไม่กังวลเราจะหาความสงบความสุขก็ต้องทำใจปล่อยวางเป็นละเป็นทำความรู้ไว้ที่ลมหายใจของเราให้ใจเข้าเราก็รู้ว่าหายใจเข้าเป็นอย่างไรให้ใจออกก็รู้ว่าลมหายใจออกเป็นอย่างไรให้ใจเข้ายาวให้ใจเข้าสั้นหรือให้ใจเข้าพูดให้ใจออกโทติดไว้ที่สองช่องจมูกจำไม่น่าจำจมูกของเราไว้ ทำใจสงบเราจะได้รู้จักบุญถ้าไม่สงบเราไม่รู้จักบุญสงบเราจะรู้จักบุญเมื่อรู้จักบุญก็รู้จักบาปที่ใจสงบที่ใจของเราหายใจเข้าพุทธให้ใจออกโทเป็นอารมณ์พยายามรู้จักหัดปล่อยวางใจเพราะใจคนเรานั้นมีแต่ความคิดมีแต่ความนึกมีแต่ความกังวลมันไม่ได้หยุดง่ายๆในใจคนน่ะมันคิดอยู่ตลอดติดต่อกันไปเป็นลูกโซ่เลยไม่เคยหยุดคิดได้เลยคนเราที่หนักอกหนักใจที่ใจไม่สบายเนี่ยมันไม่หยุดใจมันไม่ว่างใจมันไม่หยุดคิดจึงได้เป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยทุกข์เพราะใจมันไม่หยุดคิดและที่สุขนะสุขเพราะใจมันหยุดคิดใจมันวางเป็นโลกทั้งโลกในที่หนักใจทุกวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรคนเราที่ด่ากันทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทกันมีเรื่องไม่สบายอกสบายใจเนี่ยก็ใจมันหยุดคิดไม่ได้ใจมันปล่อยวางไม่ได้จิตมันไม่ยอมสงบคิดจนไม่มีสติคิดจนไม่มีสตังค์คิดจนไม่มีความสงบคิดจนใจนั้นหนักนี่เราเรียกว่าไม่มีที่พึ่งทางใจคนเราเมื่อไม่มีที่พึ่งทางใจก็ต้องทุกข์อยู่คนเดียวทุกข์ก็ใครก็ช่วยไม่ได้ทุกข์กายร้อนยังมีคนเอาน้ำมาให้อาบหิวยังมีคนเอาข้าวมาให้กินไม่มีเงินยังไปหาเงินมาได้ยังมีคนเอาเงินมาให้เราได้ทุกข์ภายนอกเนี่ยมันคนอื่นก็ช่วยเราได้บ้างแบ่งเบาได้แต่ทุกข์ในใจนี่ทำยังไงไอ้ทุกข์ที่จิตมันคิดไม่หยุดเนี่ยทุกข์ที่มันเล่าร้อนใจเนี่ยทุกข์ที่มันอึดอัดขัดเคืองเนี่ยทุกข์ที่มันมีอยู่ปลงไม่ตกเนี่ยทุกข์เรื่องนี้ที่มันทรมานใจไม่มีที่พึ่งทางใจก็คือไม่มีใจสงบนั่นเองคนเราไม่มีที่พึ่งทางใจก็คือใจไม่สงบนั่นเองคนเราที่มีที่พึ่งทางใจคือใจสงบนั่นเองใจสบายจิตใจของเราเนี่ยปล่อยวางเป็นคนเราทุกวันนี้อยากจะหาที่พึ่งมีบ้านอยู่มีเงินใช้มีรถขี่มีทุกสิ่งทุกอย่างก็คิดว่านั่นแหละคือความสุขใจ
ความสบายใจคิดอย่างนั้นทุกคนแต่พอมีแล้วก็ยังไม่เจอความสุขมีคนที่มีบ้านมีรถขี่มีเงินใช้มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ใจยังไม่สงบเขาก็ยังไม่รู้จักคำว่าสุขมันอยู่ตรงไหนถ้าคนที่ยังไม่มีจึงคิดมากใหญ่เลยคนที่ยังไม่มีก็บ้านเรายังไม่มียังเช่าเขาอยู่เงินเดือนเรายังไม่พอกินพอใช้รถก็ยังไม่มีขี่เรายังไม่มีครอบมีครัวเป็นหลักเป็นแหล่งเราก็คิดว่าเราเนี่ยยังไม่สมหวังถ้าสมหวังเราคงจะเป็นสุขคนพวกนี้ยิ่งทุกข์ใหญ่ยิ่งคิดยิ่งเป็นทุกข์เพราะอะไรๆก็ยังไม่มีคิดว่ามีบ้านมีเรือนมีเงินมีทองมีรถมีอะไรทุกอย่างแล้วคงจะเป็นสุขพวกนี้ทุกข์มากเพราะคิดว่าถ้ามีแล้วจะสบายคนที่ไม่มีคิดเมื่อไรจะสบายเมื่อนั้นคนที่มีแล้วทำไงมีบ้านอยู่แล้วมีเงินใช้แล้วมีเงินเดือนพอแล้วมีลูกมีหลานแล้วมีรถมีลาขี่แล้วยี่ห้อดีๆขี่แล้วแต่ยังไม่สงบใจยังมีเรื่องโน้นเข้ามามีเรื่องนี้เข้ามาวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาและอะไรจะทำให้เราความสุขทั้งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ยังทรมานใจใจก็ยังไม่สงบก็แสดงว่ายังไม่มีธรรมะยังไม่มีศีลยังไม่มีสมาธิยังไม่มีปัญญายังไม่สละทานยังคนตนีเสียดายยังเป็นคนลกยังเป็นคนโลภมากอยู่ยังคิดว่าอะไรๆเป็นของเราอยู่ไอ้คนที่คิดว่าอะไรๆเป็นของเรานั่นแหละเป็นคนมีทุกข์มากนี่บ้านของเรานี่ลูกของเรามีหลานของเรานี่รถของเรานี่เงินของเราเต็มไปหมดเลยใจมันก็เลยห่วงแล้วห่วงเสียดมเสียดายอยากจะหามาให้มากกันนั้นอยากกลัวจะเสียไปก็กลายมาเป็นคนคอยห่วงคอยเสียดมเสียดายนี่เนี่ยคือความทุกข์มีมากกับเป็นทุกข์มากอีกแล้วก็มันไม่พอคนเราคิดผิดนะคิดว่ามีอะไรแล้วจะสบายคิดเท่าไรมันก็ไม่สบายยิ่งคิดมากก็ยิ่งลำบากมากแต่คนที่คิดว่าเราพอแล้วเรารวยแล้วเราทำบุญพอแล้วเรามีศีลมีธรรมแล้วเราไม่โลภโมโทสันแล้วได้ยังไงเราก็เอาอย่างนั้นมีก็แค่นั้นจนก็แค่นั้นก็ไม่พ้นความทุกข์มีก็ไม่พ้นความทุกข์จนก็ไม่พ้นความทุกข์ก็ไม่เห็นมีใครทุกข์พ้นทุกข์ใจได้สักคนเดียวไม่เห็นมีที่พึ่งทางใจเราต้องหาความพอดีที่ใจทำยังไงให้ใจเราสงบไว้ไปวันหนึ่งบ้างพอเราสงบใจได้นี่เองคนรวยนี่เองคนพอใจนี่เองคนมีที่พึ่งทางใจไอ้ที่วุ่นวายนี่วุ่นวายไม่รู้จักพอนี่เองไม่รู้จักหยุดคิดนี่เองไม่รู้จักสงบใจนี่เองจึงได้วุ่นวายอย่างวันนี้โยมเขาบอกว่าฉันหยุดโกรธแล้วบอกแม่เมื่อก่อนไม่หยุดโกรธในเรื่องทะเลาะเอาทุกวันเดี๋ยวคนโน้นอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้อย่างนี้ว่านนี่วุ่นวายหมดร้อนหมดทั้งบ้านเลยเราก็โกรธไอ้คนที่โกรธเขาก็โกรธตอบเราไอ้เราก็พูดไอ้คนที่อยู่ด้วยกันก็พูดก็เลยกลายไปว่าบ้านนี่มีแต่เรื่องพูดมากมีแต่เรื่องโกรธมากก็เลยไม่เจอความสุขทางใจเลยบ้านก็เลยร้อนตลอดวันให้เราก็หาว่าคนอื่นเขาทำเราหาคนอื่นเขาพอเราหยุดพูดเสร็จแล้วก็จบเฉยใครพูดมาก็เฉยฟังลูกเดียวอยากจะตอบก็เฉยช่างมันหัวไม่ได้มันพูดชนะคนเดียวเราชนะใจเรามันชนะที่ปากใจมันไม่เฉยคนไหนชนะที่ปากใจไม่เฉยคนไหนชนะที่ใจแล้วปากเฉยปากเฉยใจเฉยปากไม่เฉยใจไม่เฉยเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็รู้ธรรมะมีสติเข้าไปห้ามใจว่าไอ้คนปากไม่เฉยที่ใจไม่เฉยไอ้คนปากเฉยนี่ใจเฉยไอ้คนใจเฉยนี่ปากเฉย
ไม่เถียงไม่พูดไม่ต่อร้อต่อเถียง มันจะผิดจะถูกไงก็เฉยลูกเดียวทำให้ดีอย่างเดียวทำให้เขาไม่เดือดร้อนกับเราเราก็ไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนเราก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ถือว่านั้นเฉยดีกว่าพูดไปแล้วมันเดือดร้อนจะพูดทำไมก็ทะเลาะกันทั้งวันเถียงกันทั้งวันมาบ้านเมื่อไรมีแต่ปัญหาหันหน้ากลับบ้านไปทีไรมีแต่ปัญหาก็เพราะเราพูดกันไม่หยุดเรื่องโน้นก็พูดเรื่องนี้ก็พูดมันไม่มีคนสงบนี่ฮะก็ที่บ้านมันไม่มีคนสงบมันไม่มีใครหยุดพูดมันมีแต่คนพูดมากมันมีแต่เอะอะโวยวายมีแต่เรื่องไร้สาระทั้งวันทั้งคืนก็มันเรื่องมากมันเรื่องไม่หยุดพูดก็เราจะไม่เดือดร้อนเราก็ต้องหยุดพูดสิทำไม่พูดพูดไม่ทำคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำคนเป็นโรคประสาทเนี่ยชอบพูดมากพูดได้หมดนะคนโรคประสาทเนี่ยพูดสอนก็ได้หมดเลยรู้หมดทุกอย่างพวกนี้พูดได้ทั้งคืนแต่ทำไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่เป็นเรื่องเป็นราวตัดสินใจอะไรก็ไม่ถูกพวกนี้ดีแต่พูดอย่างเดียวแต่ไม่ทำพูดในคนอื่นรำคาญด้วยฉะนั้นเรียกว่าถ้าทำใจไม่มีความรู้สึกพวกนี้ได้นะหยุดการคิดนึกซะหัดฝึกใจหาที่พึ่งทางใจว่าพวกเราเนี่ยเอาอะไรกันไปได้บ้านก็เป็นของอาศัยอยู่เงินอยู่ในกระเป๋าเราเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปของคนอื่นก็อาศัยใช้อำนวยความสะดวกรถก็อาศัยขี่มันก็ไม่ใช่ของเราอาศัยของอาศัยเดี๋ยวมันก็เป็นเศษเหล็กไปบ้านเดี๋ยวก็เป็นเศษไม้เศษปูนไปเป็นเศษดินไปอาศัยอยู่เงินทองก็อาศัยอยู่มันเป็นกระดาษไม่ใช่เงินที่ทองแล้วกระดาษสมมุติแบงค์5แบงค์100แบงค์10นี่เป็นของสมมุติแลกเปลี่ยนเท่านั้นเองก็ไม่ใช่เงินใช่ทองอะไรหรอกอย่าไปหลงมันเลยเป็นของสมมุติทำให้มันเป็นประโยชน์เถอะเอาไปสละความสนีเสียอย่าไปเสียดายมันเป็นกระดาษไปหลงแล้วตัวก็ตายไปกับเงินเพราะที่สุดนึกว่าเงินนึกว่าทองเป็นของเราไม่ใช่ก็เหมือนกระดาษเอาต้นไม้ใบหญ้าอะไรมาทำเข้าไปก็ไปปั๊มเป็นโน่นเป็นนี่ก็เป็นค่าสมมุติมันไม่ใช่เงินใช่ทองหรอกอย่าไปหลงมันดูมาสิมันใช่เงินไหมหยิบมาเมื่อไรก็เป็นกระดาษทันทีบางคนเขาบอกเขาแพ้เงินเขาสมมติให้เป็นเงินไอ้เงินนี่นะพอนับใช้กันไปใช้กันมาไอ้เงินแบงค์10แบงค์5แบงค์พวกนี้นะแบงค์บาทพวกเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยคนขี้เหล้าคนขี้ลักขี้ขโมยคนติดแคปกัญชาพวกเข้าไปในคลับในบาร์เข้าไปสู่มือคนดีคนไม่มีเงินเนี่ยมันไปทั่วหมดคนขี้โลกคนเป็นโรคอะไรแล้วก็จับเงินที่ใช้กว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยโอ้โห100 หมื่นพันเจ้าของบางคนเวลาเขานับเงินเนี่ยก็ต้องไปล้างน้ำก่อนถ้าไม่งั้นมันมีเชื้อโรคติดมือบางคนแพ้เงินนับไม่ได้นับได้แต่แบงค์500แบงค์100เพราะมันไม่ค่อยเปลี่ยนมือเจ้าของบ่อยไอ้บาท2 บาทเนี่ยมันเป็นกระดาษมันติดเชื้อโรคได้บางคนพอนับไปแล้วแพ้ต้องไปล้างมือให้เกลี้ยงแล้วเราหลงเรานึกว่าของวิเศษโอ้ยพอได้มาหอมเลยแหมของดีวิเศษพวกเราหลงมานานแล้วคิดว่าเงินทองเป็นของเรานะของพวกนี้เป็นของค่าแลกเปลี่ยนเป็นของสมมุติเมื่อก่อนคนเราเนี่ยเอาเงินไปแลกของเอาทองไปแลกของเอาเพชรนินจินดาที่ของที่เขาสมมุติมันเนี่ยเพราะมันของหายากไอ้ทองคำนี่เขาก็เป็นแร่เอามาจากแม่น้ำลำคลองมันเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดินชนิดหนึ่งก็เอามาผสมเป็นทองคำบอกนี่นะของหายากมีค่าเท่านั้นเท่านี้หนักและเท่านั้นเท่านี้บาทเงินก็เหมือนกันแล้วก็เป็นของอยู่ใต้ดินเพชรนินจินดาก็เป็นของอยู่ในหินของพวกนี้เป็นของแผ่นดินทั้งนั้นไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอกแต่เขาเอามาสมมุติให้มันเป็นของมีค่า
ไม่ใช่ของวิเศษนะเป็นของสมมุติให้ของมีค่าว่ามันหายากทีนี้เราจะถือเงินไปแลกถือทองไปแลกถือเพชรนินจินดาไปแลกของพวกนี้มันก็หนักก็เลยมาทำเป็นกระดาษคนสมัยนี้วิวัฒนาการก็มาทำเป็นกระดาษทุกประเทศทำเป็นกระดาษหมดแต่ก็ตีกาเป็นค่าสมมุติของแผ่นดินว่าเท่านั้นบาทเท่านี้ร้อยสมมุติให้ใช้แลกเปลี่ยนได้มีค่าเท่านั้นเท่านี้คนก็ยังหลงอยู่นั่นแหละก็ยังคิดว่าเป็นเงินเป็นทองอยู่นั่นแหละทั้งที่มันเป็นกระดาษแล้วนี่คือความหลงของคนหลงไม่โยมหลงสมมุติมากไหมหลงนะบางคนไม่ยอมตายกูไม่ให้ใครมาจี้มาปล้นกูสู้ตายกูไม่ยอมให้เงินของกูผลที่สุดตายถูกฆ่าตายเพราะคิดว่ากระดาษนั้นเป็นเงินเป็นทองที่จริงของเราก็อยู่กับเราของเขาก็อยู่เขาใครอยากได้ก็เอาไปขอชีวิตมันมีค่ากว่าเงินทองพอรู้ว่าชีวิตนี่มีค่ากว่าเงินทองก็ไม่ตายเพราะหาได้มากกว่านั้นอันนี้มันจำเป็นจริงโยมจำเป็นสำหรับแลกเปลี่ยนนะแต่มันเป็นของที่มันเป็นทรัพย์ภายนอกไม่ใช่ทรัพย์ภายในจะเอาไปไหนเอาไปไม่ได้ของใช้ในมนุษย์นี่เองของที่มีค่าเหนือเงินเหนือทองเนี่ยคือธรรมะคือทรัพย์ภายในศีลธรรมเนี่ยเป็นทรัพย์ภายในอยู่เหนือเงินเหนือทองสิ่งนี้สิมีค่ามากเราควรจะมองสิ่งที่เอาไปได้ชื่อเราเนี่ยนะก็ถูกสมมุติตัวเรานี่ก็ถูกสมมุตินะตัวเราก็ถูกสมมุตินะไม่ใช่ปรมัตถ์นะผมก็ดีขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็หนังเนื้อเส้นเอ็นของกระดูกมันไม่มีชื่อหรอกโยมพ่อแม่เขาตั้งให้มาให้ลูกนี่เรียกถูกว่านี่ผมนะลูกนี่ขนนะลูกนี่หนังนะลูกนี่ฟันนะลูกชื่อลูกนั้นชื่อนี้เขาสมมุติให้เราทั้งนั้นเลยมันถูกสมมุติไปหมดเลยแม้แต่ร่างกายเลยเนี่ยที่พ่อแม่ยกให้มาเนี่ยเป็นดินน้ำไฟลมนี่ก็สมมุติทั้งนั้นเอาดินมาไว้ในกายเอาน้ำมาไว้ในกายเอาไฟมาไว้ในกายเอาลมมาไว้ในกายถูกพ่อแม่สมมุติให้มาเป็นกายเราไม่มีของจริงโยมในโลกนี้ไม่มีของจริงของสมมุติทั้งหมดแม้แต่ชื่อเสียงเราก็สมมุติฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นค่าแลกเปลี่ยนมันไม่มีของจีหลังยั่งยืนเราก็ควรจะรู้ชัดว่าแล้วอะไรล่ะเป็นของจริงอะไรล่ะเป็นที่พึ่งเราจะเอาไปได้เนี่ยแม้แต่ร่างกายก็ถูกสมมุติเป็นของติดตังหมดเป็นของไม่จีหลังยั่งยืนอยู่ไม่ถึง100 ปีก็สลายไปหมดและอะไรล่ะที่มันไม่สลายที่เรากำลังทำอยู่นี่เนี่ยของที่ไม่สลายไปจากใจเราสิ่งนี้ที่มันไม่สลายไปจากใจเราที่เราทำใจสงบทานที่เราให้ไว้ในใจเราเนี่ยทำไว้ในใจเราเนี่ยศีลที่เรารู้จักสงบเนี่ยสมาธิที่เราตั้งมั่นไว้แล้วด้วยความดีเนี่ยปัญญาที่เรารู้แจ้งเห็นจริงเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยมีผมขนเล็บฟันหนังเลือดเนื้อกายใจเนี่ยเป็นของสมมุติทั้งหมดแม้แต่ชื่อเรายังไม่มีมาเลยยังถูกสมมุติเลยเมื่อเรารู้สัจธรรมอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่หลงนะเราก็จะเอาความดีที่ใจของเราไปได้ว่าเราไม่หลงแล้วเราจะต้องแสวงหาสิ่งที่อยู่เหนือสมมุติคือวิมุตติสิ่งที่อยู่เหนือสมมุติก็คือวิมุตติคือหลุดพ้นจากการยึดติดบ้านติดเรือนติดลูกติดหลานติดเงินติดทองติดอารมณ์ความโกรธนี่มันก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาถ้าเราไปยึดถือมันก็โกรธถ้าเราไม่ยึดถือมันก็ดับไปฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะเนี่ยเราจะต้องพิจารณาธรรม
พิจารณาอารมณ์พิจารณาธรรมก็คือพิจารณาใจเรานี่เองให้เรามีปัญญาเกิดขึ้นให้มีปัญญาที่จะตรันตรองพิจารณาเห็นตามธรรมะอันนี้คนเราจะไปหาที่พึ่งอย่างอื่นไม่ได้นะบางคนทุกข์ขึ้นมาก็ไปหาหมอดูไปหาพระรดน้ำมนต์ไปหากระตุดพายันหาคนทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเราจะได้ไม่มีทุกข์พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั่นคือต่อใจตัวเองให้ปีติทานทำให้เรามีปีติทำทานมากๆเราจะสะเดาะเคราะห์ได้ศีลไม่มีรักษาศีลนั่นจะสะเดาะเคราะห์ได้ทำให้ใจปีติในศีลให้มั่นใจในศีลตัวเองว่าตัวเองมีศีลตลอดสมาธิทำใจให้ไม่โกรธทำใจให้เย็นทำใจให้มีองค์บริกรรมภาวนาทำให้มีฌานเกิดขึ้นทำให้จิตตั้งมั่นเกิดขึ้นนั่นจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ทำปัญญาให้รู้ว่าขันธ์ห้าทั้งหลายเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเป็นของมีทุกข์ทั้งนั้นเราแบกขันธ์ห้าแบกไปแบกมาหนักไปหนักมาต้องพากินพาเดินพานั่งพานอนพาถ่ายพาอุจจาระปัสสาวะเราพาร่างกายเราเนี่ยลำบากอยู่ตลอดวันตลอดคืนร่างกายนี่เป็นของหนักนั่งนานก็หนักเดินนานก็หนักยืนนานก็หนักนอนนานก็หนักกินนานก็หนักหายใจมากก็หนักคิดมากก็หนักโอ้ร่างกายเรานี่อยู่นานก็หนักอายุมากก็ยิ่งหนักมากขึ้นนี่คือมันทุกข์เมื่อเรามีปัญญาเห็นอย่างนี้แล้วก็โอ้เราต้องหาทางพ้นทุกข์อันนี้อะไรที่จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องแสวงหาธรรมะคือพระนิพพานคือทำใจให้เบาๆนั่งให้เบานอนให้เบากินให้เบาคิดให้เบาไม่ต้องคิดอะไรมากนี่เรียกว่าหาทางดับทุกข์มีที่พึ่งทางใจเมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เราจึงจะมีที่พึ่งกันนะจะไปหาอย่างอื่นไม่ได้บางคนนอนฝันขอให้ได้เลขดีนะถูกหวยเราคงจะมีความสุขเสียงทายเอาใต้ดินบนดินมาขนเนี่ยนะเล่นกันทั้งจังหวัดเลยโยมงมหวานกันทั้งจังหวัดเลยนอนฝันกันทั้งบ้านเลยหาเนี่ยอาตมาไปหาพระหาหลวงพ่อน่ะโยมมานั่งเฝ้ากัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มเที่ยงคืนไม่ไปโยมจะมาหาเลขดีๆกับพระไปหาเลขดีๆกับพระอยากจะให้พระบอกหวยอยากจะรวยตัวเองก็มีอาชีพที่ดีแล้วบางคนนี่เป็นช่างเสริมสวยเป็นคนแม่ค้าแม่ขายเนี่ยโถเอาเงินพวกนั้นมาทำบุญดีกว่าดีก็ไปเล่นใต้ดินบนดินให้เสียเงินเปล่าๆบางจังหวัดเนี่ยโยมเล่นกันทั้งจังหวัดเลยนะอาตมาเคยทุดงไปเนี่ยไปตั้งแต่นี่ไปเลยตั้งแต่หนังบวชไปยันสิงห์บุรีอ่างทองไปยันภาคอีสานเนี่ยโหคนงมงายจังละโยมไปล่องไปทางใต้ก็ไปเรื่อยไปเลยเห็นพระธุดงค์นี่ขอตะหวยอย่างเดียวยันภาคใต้เลยโยมอาตมาสลดสังเวชโอ้โหคนไทยนี่งมงายจังเลยนะไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเลยใต้ดินบนดินเป็นที่พึ่งกันโหงั้นก็จนหมดทั้งประเทศเลยคนไทยเนี่ยคนที่ยังเล่นใต้ดินบนดินเนี่ยคนจนนะโยมนะสงสารไปทางใต้ก็กลายเป็นมีแต่คนจนทั้งนั้นนะพวกเล่นใต้ดินบนดินไปทางจังหวัดสิงห์อ่างทองไปสระบุรีลพบุรีคนเล่นใต้ดินบนดินไปยันภาคอีสานคนจนทั้งนั้นเลยโยมคนมีนี่เขาไม่เล่นหรอกโยมคนมีก็เขาถือว่าลาภของเขาพอแล้วเราจะสังเกตที่คนที่ชอบเล่นลอตเตอรี่เล่นใต้ดินบนดินเนี่ยพวกคนจนโยมคนมีเขาไม่เล่นหรอกอย่างพระเนี่ยถ้าเล่นได้เล่นไม่ได้พระเล่นหวยไม่ได้เนี่ยน่าสงสารเราไม่มองดูตัวเราว่าเราเนี่ยควรจะตั้งตัวควรจะเลิกสิ่งพวกนี้มาพิจารณาอย่างนี้แสดงว่าคนไทยเราไม่มีที่พึ่งทางใจเลยไปหาพระก็จะไปหาหวยนอนหลับก็ยังต้องการจะฝันก็เลยไม่เจอความสุขโยมนอนหลับก็ยังต้องฝันให้เห็นหวยนอนให้ที่คนเราจะนอนหลับเป็นสุขเนี่ยต้องนอนแบบไม่ฝันนอนแบบพระอรหันต์นะนอนไม่ฝันเลยนอนหลับสนิทไม่ฝันจะมีความสุขมากพวกเราเนี่ย
ที่มาวัดได้ดีแล้วพวกคนที่ไม่งมงายไม่ไปเสี่ยงถ่ายผิดก็จะทำให้เกิดความจนกับตัวเองเมื่อมันนึกนี้สลดใจคนไม่มีที่พึ่งเยอะเลยทำบุญก็หวังจะให้รวยจะให้ถูกหวยที่จริงคนไทยเรารวยอยู่แล้วแค่ไม่เล่นหวยก็รวยอยู่แล้วไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เล่นหวยนี่รวยอยู่แล้วสามีไม่กินไม่เล่นไม่มีอบายมุขเนี่ยภรรยาก็ไม่กินไม่เล่นไม่มีอบายมุขสองคนตายายนี่รวยอยู่แล้วแค่อบายมุขออกทั้งคู่เนี่ยไม่จนแล้วมีเท่าไรก็กินเท่านั้นรวยทางใจงวดนี้ไปสัก20 บาทงวดนี้ไปสัก100 บาทงวดนี้ไปสัก500 บาทหมดเลยฮะทำเป็นเดือนก็ทำไปอาทิตย์ก็ไม่พอฉะนั้นที่พึ่งทางใจของพวกเราเนี่ยคือศีลธรรมมาวัดเราต้องหัดทำใจให้ไม่เป็นคนจนไม่อยากได้ใครทำให้อิ่มใจทำให้พอใจว่ามีอย่างไรขอให้มีอย่างนั้นพอใจแล้วอย่าไปทะเยอทะยานไปฟ้าหาไอ้ลาบลอยลาบอะไรนะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกโยมมันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องอุบายสำหรับคนที่เขาตั้งดีสำหรับคนที่เป็นเจ้ามือดีสำหรับคนที่ขายลอตเตอรี่ขายใต้ดินบนดินเนี่ยนั่นแหละเขาดีคนเล่นนะโชคร้ายเป็นเครื่องมือเขาเป็นคนโง่ไม่ฉลาดทำมาหากินหาศีลหาธรรมที่ดีกว่าอย่าไปหาสิ่งอื่นมาใส่ใจเลยแค่ตอนนี้เราก็ทุกข์พอแล้วนะเดือดร้อนพอแล้วเราก็สงบกายสงบใจเถอะมาวัดก็ต้องพยายามให้เกิดปัญญาให้เห็นค่าสมมุติว่าของสมมุติเนี่ยของอาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วยามของวิมุตตินี่คือทำใจให้หลุดพ้นทำใจให้ไปนิพพานก็คือทำใจให้ดีนั่นเองทำใจไม่ให้เป็นคนผ่านทำใจไม่ให้เป็นคนโกรธไม่เกลียดไม่อิจฉาใครไม่ริษยาใครไม่ปองร้ายใครไม่มองใครในแง่ร้ายสาธุสาธุอยู่เรื่อยเมตตาอยู่เรื่อยดีอยู่เรื่อยเห็นใครทำดีก็ดีใครทำไม่ดีเราก็เฉยพอเราทำดีได้อะไรมันก็เข้าตัวเองหมดดีเข้าตัวหมดก็มีความสุขเห็นอะไรก็ไม่ดีฟังก็ไม่ดีเห็นก็ไม่ดีไม่ก็เข้าตัวเองหมดเลยร้อนเข้าตัวเองหมดเห็นคนนั้นก็ไม่ดีเห็นคนนี้ก็ไม่ดีได้ยินได้ฟังก็เอาแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวคนที่ชอบเอาเรื่องไม่ดีก็ร้อนใจเอาไม่ดีเข้าตัวไม่ดีต้องเอาสิ่งที่ดีใครทำอะไรกรรมเขาแสดงออกเขาพูดตามใจตัวเองเนี่ยกับกรรมของเขาเขาทำอะไรไม่ดีเนี่ยกับกรรมของเขาเราทำกรรมดีกับกรรมของเราพอเราทำจิตใจได้นี่เราจะไม่มีทุกข์เท่าไหร่เรามาวัดเราก็ต้องหาที่พึ่งให้ถูกต้องอย่าไปหาที่พึ่งผิดนั่งสมาธินี่ก็เพื่อต้องการดับอะไรดับความวุ่นวายใจดับคนคิดมากดับคนร้อนใจมากดับคนมีปัญหามากคนพูดมากคนคิดมากคนวุ่นวายมากคนมีตัวมีตนมากคือตัวเรานี่ตัววุ่นวายต้องพยายามแก้ตัวเราให้ไม่วุ่นวายพอตัวเราไม่วุ่นวายแล้วก็สบายคันนี้บ้านช่องเดือนชานก็อยู่เย็นเป็นสุขกินก็สบายนั่งก็สบายนอนก็สบายตั้งแต่เราไม่โกรธได้ไม่คิดใครในแง่ร้ายนี้มันสบายใครจะลำบากใจเราก็ไม่ลำบากใจใครจะเดือดร้อนเราก็ไม่เดือดร้อนมันอยู่ที่ใจเราไม่เดือดร้อนนี่เองฉะนั้นทุกคนเรามาแก้ใจตัวเองเถอะพยายามมาหาศีลมหาธรรมให้มากขึ้นศีลธรรมนี่จะพาให้เราใจดีให้ทานจนไม่มีความตำหนิรักษาศีลจนไม่กลัวตายรักษาศีลจนไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายไม่กลัวแก่ทำสมาธิจนมั่นใจไม่ทิ้งศีลธรรมจะถือตลอดชีวิตปัญญารอบรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารนี่แตกสลายอยู่ทุกเวลาขันธ์ห้าเป็นทุกข์เราไม่ทุกข์กับมันมีปัญญาแล้วว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เพราะว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เท่านั้นคนนั้นคนฉลาดตรงตก
ปล่อยวางเป็นก็อยู่ที่ไหนก็สบายพวกที่คิดว่าขันธ์ห้าในทุกข์ทั้งนั้นคนมีขันธ์ห้ามีทุกข์ทั้งนั้นตรงตกปล่อยวางเป็นก็อยู่ที่ไหนก็สบายพวกที่คิดว่าขันธ์ห้าในทุกข์ทั้งนั้นคนมีขันธ์ห้ามีทุกข์ทั้งนั้นทุกกินทุกเดินทุกนั่งทุกนอนทุกปวดทุกเจ็บทรมานก็เนี่ยทุกข์กันทั้งนั้นเลยคนเราเนี่ยเดี๋ยวคนโน้นป่วยเดี๋ยวคนนี้เจ็บเดี๋ยวคนโน้นเกิดเดี๋ยวคนนี้ตายเดี๋ยวคนโน้นมีเรื่องอย่างนั้นคนนี้มีเรื่องโอ้ขันธ์ห้านี่ทุกข์วุ่นวายใจจริงๆแล้วก็เรารู้เลยว่ามีขันธ์ห้ามากกับทุกข์มากเรื่องมากจริงๆขันธ์ห้านี่พาไปพามาแบกทุกข์ไปอยู่นี่เองพอพิจารณาเนี่ยก็อุเบกขาวางเฉยมันแก่มันตายมันเจ็บมันพัดภาคจากกันก็มันมีขันธ์ห้านี่ก็อยากมีอันนี้มันก็ต้องทุกข์สิต้องร้องไห้ต้องเสียใจต้องโกรธต้องโลภต้องหลงกันเงี้ยก็เลยรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทุกข์เพราะมีขันธ์ห้าก็ปล่อยวางเป็นก็สบายเพราะมีปัญญาใครจะทำอะไรก็ไม่ไปด่ากับใครไม่ไปทะเลาะกับใครปลงใจได้คนนี้อุเบกขาวางเฉยได้ก็กลายเป็นคนใจเย็นเอาละธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ยังไงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกข์ตอนนี้ดีโยมทุกข์ตอนกำลังดีเนี่ยดีนั่งกรรมฐานตอนนี้ดีจะไปภาวนาตอนเจ็บป่วยมันไม่ดีนะจะภาวนาตอนจะหมดลมไม่ดีทำใจไม่ได้จะไปภาวนาตอนแก่ไม่ไหวกำลังมันไม่พอภาวนาตอนกำลังวังชาดีเนี่ยดีจะให้ทานก็ให้แต่วันนี้จะรักษาศีลก็รักษาแต่วันนี้จะทำสมาธิก็ทำแต่วันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้จะทำหรือเปล่าพรุ่งนี้จะมีเวลากลับมาวัดนี้หรือเปล่าบางคนบางแหมกินมื้อสุดท้ายบางคนกินมื้อสุดท้ายนอนมื้อสุดท้ายกินมื้อสุดท้ายเที่ยวมื้อสุดท้ายมาวัดมื้อสุดท้ายคิดว่าจะไปมันเป็นมื้อสุดท้ายของคนเรานะทำบุญวันสุดท้ายกินมื้อสุดท้ายนอนมื้อสุดท้ายชีวิตของเรามันมีวันสุดท้ายของตัวเองฉะนั้นจะไปรู้ว่าวันสุดท้ายของเราเมื่อไรก็ทำทุกวันมีโอกาสรีบทำจะไปรอว่าปีหน้าจึงจะทอดกฐินปีหน้าจึงจะทอดป่าปีหน้าจึงจะมาถืออุโบสถปีนี้เป็นปีสุดท้ายซะแล้วอ้าวมันยังมาพูดเลยว่าปีหน้าจะมาทำสมาธิมาถือศีลมันไม่ถึงปีหน้าเป็นปีสุดท้ายปีนี้เป็นปีสุดท้ายซะแล้วใครจะรู้ได้ว่าความตายมีมากับตัวเราคนเราคิดผิดทุกคนนะหลงว่าคิดว่าปีหน้าจะเป็นมาทำบุญปีโน้นจะมาทำบุญแต่หารู้ไหมปีนี้ปีสุดท้ายของเราถ้าเราไม่ได้ทำปีนี้ไปรอปีหน้าก็เลยไม่ได้ปีสุดท้ายเลยคนนี้ดังนั้นเราต้องทำทุกวันรักษาศีลให้ทานเจริญภาวนาละเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สู้เวทนาได้ตายก็ดีใจเจ็บก็ดีใจใครเคยดีใจก็ตายไหมโยมมีไหมใครหัวเราะตายมีไหมให้มีเลยมีแต่ร้องไห้ตายแล้วเราพ่อแม่ตายมีลูกร้องเราหัวเราะไหมไม่หัวเราะเลยร้องไห้มีประเภทหนึ่งที่ดีใจกับพ่อแม่ตายคนที่ดีใจกับพ่อแม่ตายรู้แม่เนี่ยสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแม่สำเร็จเป็นโสดาบันแล้วแม่ตายไปสวรรค์แล้วไปนิพพานแล้วเขาดีใจว่าโอ้แม่พ้นทุกข์สังขารนี่อยู่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรพอแม่ทำบุญไว้พอแล้วแม่ควรจะไปเกิดเป็นเทวดาดีกว่าแม่จะได้เปลี่ยนร่างไอ้แก่ๆนี้ออกไปเจ็บๆนี่ออกไปจะได้ไปสนุกกว่านี้นั่นดีใจที่แม่ตายได้เร็วๆแต่ไม่ใช่แช่งว่าตายได้เร็วกูจะได้ไม่ต้องห่วงดูแลปฏิบัติคือดีใจว่าแม่เนี่ยมีคุณธรรมและดีใจว่าลูกตายนะลูกมันเจ็บทรมานลูกมันมีศีลมีธรรมแล้วมันตายแล้วมันทิ้งร่างมนุษย์ได้มันไปเป็นเทวดา
มันสำเร็จแล้วไม่ต้องมาเกิด ก็ไม่เสียใจว่าลูกมันตายดีอ่ะดีใจกับแม่ตายดีดีใจกับพ่อตายดีคนไม่มีปัญญาต้องเสียใจคนที่มีปัญญากับดีใจแต่คนหลงเนี่ยเสียใจมากเลยโหตายไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่น่าจะตายเลยทิ้งไว้เราคนเดียวอะไรเงี้ยลำพันค่ำครวญแต่หารู้ไหมว่าอยู่เขาก็ออกซิเจนจะตายแล้วจะตายอีกเราก็จะให้เขาอยู่นั่นนะฮะอย่าปั๊มหัวใจเขาอยู่ที่จริงควรให้เขาไปโยมคนไหนตายได้คนไหนถ้าทำบุญตายคนนั้นโชคดีคนไหนเจริญสมถะวิปัสสนาทำใจให้หลุดพ้นได้คนนั้นตายเมื่อไรก็ไปเถอะแล้วคนโมทนาสาธุตายจะได้ก็ดีแต่คนบอกไม่ได้ไปแช่งให้เขาตายแต่คนที่ตายไปดีเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเขาตายเมื่อไรเขามีสุขเมื่อนั้นอย่างพุทธเจ้านะอานนท์บอกจะพระองค์อย่าเพิ่งนิพพานเลยอยู่ไปสัก10,000 ปีเถอะพระเจ้าบอกอานนท์เราต้องการจะทิ้งของเก่านิพพานเป็นสุขที่สุดอย่างนั้นการนิพพานจะได้เราเป็นสุขเราไม่อยากอยู่หรอกอานนท์อยากให้พระพุทธเจ้าอยู่แต่พระพุทธเจ้าบอกไปนิพพานดีกว่าไม่ต้องมีเจ็บอีกไม่ต้องมีตายอีกแล้วคนเรามาคิดกันตรงนี้โยมนะแต่ถ้าคนไหนที่ยิ้มตายได้คนนั้นเป็นคนฉลาดคนไหนที่เจ็บแล้วยิ้มในความเจ็บตัวเองได้คนนั้นฉลาดเจ็บไม่หายก็ดีใจเจ็บหายก็ทำบุญต่อไปเจ็บไม่หายตายซะเลยดีครูอยากจะรู้จักความตายเป็นยังไงตายเราก็ไม่ได้อยู่กับร่างกายนี่เราก็ไปเกิดเป็นทิพย์เทวดาใหม่ถ้าทำฌานได้ก็เป็นพรหมร่างกายละเอียดอ่อนถ้าเป็นเทวดาก็ร่างกายมีทิพย์ก็มีวิมานมีอะไรอยู่ไม่ต้องมาทรมานเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้สนุกลื่นเริงลืมไปเลยโยมลืมไปเลยถ้ายังอยู่ในร่างกายเนี่ยทุกข์ทรมานนะร่างกายคนเนี่ยหวาดเสียวมากเลยโยมเวลาขึ้นรถเนี่ยเสียวจังเลยหักโครมไปแล้วเจ็บไปแล้วเงี้ยพิการแล้วเงี้ยมนุษย์นี่เสี่ยงภัยทุกวันทุกเวลาโยมใช่ไหมเสี่ยงทุกวินาทีจะทำไงนั่งอยู่ดีอะไรมันตกมาทับก็เจ็บแล้วเงี้ยหกล้มก็เจ็บแล้วเงี้ยเข้าห้องน้ำมาโขไปพลาดฟื้นก็เป็นอัมพาตแล้ววินาทีทุกวินาทีคนเราเนี่ยมนุษย์นี่เกิดมาเสี่ยงไม่มีอะไรเป็นของสุขเลยโยมขึ้นรถลงเรือนี่เสี่ยงอันตรายทั้งนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาเขาไม่มีต้องกลัวสบายหมดการเสี่ยงแต่เราต้องทำบุญไว้ให้ดีจะได้ไม่ต้องกลัวทำให้มั่นใจก็จะได้สนุกในเวลาเจ็บเวลาตายพวกแกมาสนุกกับเจ็บตายไงมันได้กำไรนะคนที่ไม่กลัวเจ็บกลัวตายนี่คนได้กำไรพวกเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่เขากลัวเจ็บมากเลยกลัวตายมากเลยเขาทรมานใจเขามากเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ตายเขาขาดทุนมากเลยพวกเศรษฐีก็ทำไมจะไม่ขาดทุนนะโยมมีต้องเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยแล้วตัวเองตายเนี่ยขาดทุนเท่าไหร่โยมขาดทุนเป็นพันล้านเลยกูไม่ได้ใช้แล้วซีแล้วแต่เราไม่ขาดทุนบอกเสมอตัวกูมาแต่ตัวกูก็ไปแต่ตัวไม่ขาดทุนเลยใช่ไหมพวกเราได้กำไรมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวแถมเอาบุญไปด้วยทานก็ให้ศีลก็รักษาเจริญภาวนาพวกเรามาแต่ตัวแต่เอากำไรเอาบุญไปแต่พวกคนรวยขาดทุนนะใช่ไหมโยมคนรวยขาดทุนโอ้ตึกก็เอาไปไม่ได้รถเก๋งก็ขี่เอาไปไม่ได้เงินก็เอาไปไม่ได้ขาดทุนแย่เลยกูตายแล้วอะไรไปได้เป็นตะคินเดียวคนที่ขาดทุนคือคนรวยนะโยมนะคนที่ได้กำไรคือคนที่ไม่เอาอะไรไปเอาแต่บุญไปพวกนี้ได้กำไรนะโยมใครอยากขาดทุนแล้วกำไรพวกนี้พอมองเห็นไหมใครอยากขาดทุนแล้วกำไรถ้าโยมอยากได้กำไรก็เอามาทำบุญได้หมดโยมไม่ต้องห่วงเอามาหล่อพระหมดคนไหนอยากขาดทุนก็เก็บไว้เยอะๆนั่งเฝ้านอนเฝ้านั่นแหละพอตายเขาเสียใจจังเลยตั้ง100 ล้านกูยังใช้ไม่หมดเลยกูก็ไม่อยากจะใช้ด้วย
ไอ้ลูกหลานมันก็ขาดทุนต่อยนั่งนับเงินเสียดายเงินเดี๋ยวนั้นอีกขาดทุนต่อไปอีกตายก็เอาไปไม่ได้น้องร้องไห้อีกคนที่ได้กำไรนี่อย่างพุทธเจ้าเนี่ยกำไรท่านมีทุกอย่างมาแล้วแต่ท่านไม่เอาอะไรไปเลยท่านยังสอนพวกเราไว้84,000 พระธรรมขันธ์ท่านเห็นต้องโลภโมโทสันเอาอะไรไปเลยโยมท่านสอนให้พวกเราปลงให้พวกเราละพวกเราก็ยังไม่ยอมตามท่านอยู่นั่นเนี่ยจะไปตามพวกขาดทุนอยู่นั่นเนี่ยอย่างนี้ถ้าโยมกลัวขาดทุนก็รีบทำบุญนะรีบทำบุญให้ทานรักษาศีลจะได้ไม่ขาดทุนมี100 ล้าน1,000 ล้านก็ขาดทุนนะโยมนะเวลาตายจริงจะรู้ว่าตัวเองขาดทุนตอนเป็นนี่ยังไม่รู้หรอกนึกว่าตัวเองได้กำไรตอนตายจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะไปถามหัวใจก็ได้ไงถ้าเราเป็นคนนั้นเราจะรู้ซึ้งเลยว่าโอ้โหเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยได้ความสุขเลยตอนจะตายนี่ทุกข์ที่สุดเพราะตัวเองไม่คิดจะตายน่ะเพราะเสียดายทรัพย์สมบัติมหาศาลแม้จะต้องมาตายจากกันอย่างเงี้ยคล้ายๆมันของดีฮะคิดว่าไปในการที่ตัวเองหลงว่าเป็นของดีของวิเศษทำให้ตัวเองทุกข์มากเวลาจากไปนะเหมือนคนเราแต่งงานตายกันตอนหนุ่มๆสาวๆโอ้โหเสียดายจังคิดว่าร่างกายเป็นอย่างดีอยู่ก็เลยเสียดายแหมน่าจะให้แก่สักหน่อยโสมสักหน่อยค่อยตายแต่ทีนี้พอคนแก่ตายก็มีแต่ความหลังมีแต่ความหลังก็ไม่ค่อยเสียดายกันเท่าไหร่บางทีก็ทะเลาะกันจนเบื่อแล้วก็ตายซะก็ดีไงอีตอนที่ตายยังหนุ่มยังสาวรู้สึกมันเสียดายเหมือนกับขาดทุนนั่นเองฉะนั้นเราจะอยู่แบบผู้ขาดทุนไม่ได้โยมต้องอยู่แบบคนมีกำไรนะใครจะทำยังไงให้มีกำไรบ้างก็ทำไปถ้าอยู่แบบผู้ขาดทุนเนี่ยจะนั่งเฝ้านอนเฝ้าทรัพย์สมบัติเป็นของกูไม่ทำบุญทำทานอยู่นั่นแหละแต่บ้านเนี่ยเวลาตายแล้วเขาเอาไปไว้วัดตัวเองก็เลยไม่ได้สักชิ้นเดียวในตะผ้านุ่งยังไม่มีติดตัวไปเลยขาดทุนขนาดนั้นเนี่ยศีลนี่เป็นอาภรณ์พระเจ้าบอกศีลเนี่ยเป็นผ้านุ่งเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับคนมีศีลตายแล้วมีผ้านุ่งคนไม่มีศีลนี่มีเงิน100 ล้าน1,000 ล้านก็ไม่มีผ้านุ่งเพราะไม่มีศีลตายแล้วไม่มีผ้านุ่งคนไม่มีทานตายไปแล้วก็เป็นคนจนรวยชาตินี้แต่ชาติหน้าก็จนคนไม่มีภาวนาเนี่ยไปเกิดชาติหน้าก็เป็นคนหงุดหงิดคนโมโหโทโสเป็นคนคิดมากเป็นคนประสาทเป็นคนไม่มีความสุขใจเลยเพราะไม่มีภาวนาปรงไม่ตกกลายเป็นคนโลภมากโกรธมากหลงมากเพราะไม่เคยสงบใจเมื่อชาตินี้พอไปชาติหน้ากลายเป็นคนไม่สงบเลยพวกโรคประสาทเนี่ยพวกประเภทภาวนาไม่เป็นมาเกิดแล้วก็เป็นคนปัญญาทึบเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนคิดไม่หยุด ไม่มีใครขาดทุนใช่ไหมโยมมาแต่ตัวไปแต่ตัวเนาะจะขาดทุนยังไงบอกไม่ขาดทุนแล้วฉันแบ่งให้ลูกหลานหมดแล้วห่วงลูกของหลานนี่นะแต่บุญไม่ทำหรอกแบ่งลงให้ลูกหลานหมดตัวเองไม่เอาไปหรอกตัวเองจะอดก็ยอมพอให้ลูกหลานมีกินแต่ตัวเองไม่เอาอะไรเลยทำให้ลูกให้หลานเพราะสุดไม่ทำอะไรกลัวลูกหลานจะอดจะจนตัวเองก็เลยไม่ต้องทำบุญแบ่งไว้ลูกหลานหมดก็ไปจนข้างหน้าอีกได้ครั้งนี้เพราะไม่ได้ทำทานลูกหลานมันก็ยิ้มมันก็นึกว่าคนแก่โง่อยู่แล้วเนี่ย คนแก่หลงอยู่แล้วนี่อะไรก็จะให้มันหมดนะมันก็เลยดูถูกคนแก่อยู่เรื่อยเลยก็ไปรักมันหลงมันนี่จะให้เขาท่าเดียวอ่ะมันก็ว่า7 วันทำให้สักหน่อยหนึ่งทำบุญ7 วันให้สักหน่อยหนึ่งทำหน่อยเดียวไม่เอามากหรอกให้มันไปต้องเยอะทำแค่7 วันมากก็100 วันก็ทำ100 วันก็ยิ่งนานใหญ่เลยครับโยมนับไปตั้ง100 วันจะทำวันเดียวเนี่ยนับขอกินไปตั้ง100 วันทำวันเดียวเหมือนกับ7 วันนั่นแหละก็เราทำ100 วันไม่ดีโยมทำบุญมัน100 วันตัวเองเนี่ยทำบุญ7 วันให้ตัวเองทำทุก7 วันเนี่ยทำให้ตัวเองทุก7 วัน
ทำบุญให้กับตัวเองก่อนตาย100 วันเนี่ยได้กินโยมไอ้ทำบุญ100 วัน7 วันของความตายเนี่ยมันเลิกนับถือสำหรับตัวเองเถอะโยมอย่าไปคิดให้คนอื่นทำให้ตัวเองเลยโยมทำเอาเองอย่าไปรอทำบุญ7 วัน100 วันนี่คนไม่ฉลาดต้องทำทุก7 วันเนี่ยทำให้กับตัวเองก่อนตายทำให้พอกินไม่ต้องอุทิศบุญกุศลไม่ต้องให้ใครอุทิศบุญกุศลให้เราอุทิศให้เราเองแล้วก็โยมทำ100 วันให้กับตัวเองทำก่อนตายแล้วนั่นแหละได้ไอ้100 วันเนี่ยได้โยมไอ้100 วันที่เขาทำกันทั่วไปนั้นไม่ได้หรอก100 วันต้องทำวันเดียว7 วันทำวันเดียวมันเรื่องงมงายได้มั่งแต่มันได้แค่วันเดียวให้เราจะมาถันหรือเปล่าก็ไม่รู้ผีอื่นย่างไปกินหมดก็เข้าไม่ถึงมั้งก็ปู่ย่าตายายมันเยอะแยะจังเลยนะพอเผลอเราก็เข้าไม่ถึงอ่ะไม่พอกินอ่ะมันนานๆทำทิ้งอ่ะเราก็เป็นผีก็ไม่ได้บุญพอเรื่องอย่างนี้มันน่าจะเลิกคิดกันได้แหละต้องทำให้ตัวเอง7 วัน100 วันทำไปเถอะโยมทำเป็นปีเป็นเดือนเป็นชาติเนี่ยจะได้โยมไม่ต้องเวลาตายเราบอกไม่ต้องทำให้กูหรอกนะกูไม่มาคอยกินมึงหรอกบอกไปงั้นเลย7 วัน100 วันกูไม่คอยกินมึงหรอกกูเห็นหนูเห็นแมวกินเนี่ยนะเอามาไว้ปากโลงกูเห็นแมวกินหมดนะ กูไม่ได้มากินทันทีก็นอนอยู่ในโรงกันเนี่ยเอามาทำไมดูเล่เปล่าๆนะให้โยมจะลุกขึ้นมากินหรือเปล่าอ่ะกินไม่ลงตั้งแต่วันจะตายแล้วไอ้วันจะตายก็กินไม่ลงเลยใช่ไหมโยมเอาน้ำย่อยไปก็ไม่หลงขอเอาข้าวให้กินก็ไม่กินแล้วโหไอ้เรื่องอะไรจะลุกมากินนะโยมไม่มาแล้วไปที่ชอบนะต้องทำไว้ก่อนโยมนี่ต้องสำหรับคนที่มีที่พึ่งทางใจอย่าไปงมงายแหมไร้สาระโดยมากเราจะไปพึ่งลูกหลานตอนนั้นใช่ไหมโยมไม่ได้อะไรเลยคนที่คิดให้ลูกหลานทำบุญให้คนนั้นไม่ฉลาดเลยไม่ได้เชื่อพุทธเจ้าเลยคนที่เชื่อพุทธเจ้าไม่ทำหรอกทำเลยทำทุก7 วันทำทุก100 วันทำทั้งปีให้ทานทั้งปีรักษาศีลทั้งปีฟังธรรมทั้งปีภาวนาทั้งปีทั้งชาติตายปุ๊บมึงไม่ต้องทำอะไรให้กูเอาไปหมดแล้วไอ้ที่เหลือนี่กูไว้ให้มึงกูแบ่งไว้ให้มึงแต่กูให้เยอะกว่ากูเอาไป เพราะกูยังรักมึงอยู่ ก็ต้องบอกมาตามความจริงใช่ไหมกูยังรักมึงอยู่ยังหลงมึงอยู่แต่กูก็ต้องเอาไปมั่งไม่ใช่เอาไม่เอาไปเลยหรือว่าแก่อะไรแก่เพราะแก่อะไรนะแก่ฟักแก่แฝงแก่ฟักแก่แฝงแก่อะไรล่ะแก่พวกนั้นยังมีประโยชน์น่ะคนแก่นี่ไม่มีประโยชน์ตรงที่ว่าไม่รู้จักศีลธรรมแก่กะโหลกแก่กะลาก็ยังดียังไปทำกะทิทำอะไรได้แก่คนไม่รู้เรื่องอะไรนี่แย่เลยแก่แล้วหลงนี่ไม่ได้อะไรเลยแก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานนี่โง่จังเลยนะแก่เพราะกินข้าวนะแก่กินถ้ายังแก่เลยโยมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะก็ไม่รู้โมก็ไม่เห็นเท่าเพราะอยู่นานอยู่มาแก่เพราะอยู่นานอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเดียวสวดมนต์ก็ไม่เป็นทำสมาธิก็ไม่เป็นรักษาศีลก็เป็นห่วงแต่หลานห่วงแต่ลูกก็มันจะไปทางไหนกันมันมากันครบเลยยังตกเย็นก็คอยนั่งเฝ้ามากันหมดเลยยังไปไหนกันกินข้าวก็แล้วยังห่วงแต่ลูกแต่หลานนี่ก็แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานพวกนี้เอาไปไม่ได้ทำบุญ7 วัน100 วันก็เอาไปไม่ได้พวกหลงลูกหลานคนแก่พวกนี้ตายแล้วทำบุญไงก็ไม่รับเพราะตอนเป็นไม่ทำบุญมันไม่มีความรู้สึกอะไรที่จะรับได้เพราะไม่มีปัญญาก็หลงตายจะเอาไงกลับมาไม่ถูกพอหลงตายนี่กลับมาไม่ถูก
ก็แก่กันทุกคนนะโยม ทุกคนที่เกิดมาก็แก่กันทุกคนใช่ไหมเขาบอกว่าผมเนี่ยงอกออกมาติดตั้งแต่ในท้องเนี่ยเกิดมามีงอกมาเส้นหนึ่งเลยโยมมันแก่มาตั้งแต่ในท้องอ่ะใช่ไหมแก่กันทุกคนนะแก่จนอยู่ในท้องไม่ได้9 เดือนนี่แก่แล้วออกมาแล้วแก่ทุกวันแก่ทุกวันเจ็บทุกวันแก่ทุกวันเจ็บทุกวันแต่เราไม่รู้เองว่าเราแก่ทุกวัน ถ้าไม่แก่ทุกวันมันจะเป็นถึงขนาดนี้เลยโยมนะก็นี่มันแก่มาทุกวันจึงได้มาโตขนาดนี้เหลืออย่างเดียวเราไม่เชื่อพระตายนั่นแหละ นี่เรายังไม่เชื่อพระไอ้ตรงที่เราจะตายเลยไม่เชื่อจะตายเมื่อไหร่เชื่อเหมือนกันแต่ยังไม่มั่นใจมันจะตายเมื่อไหร่แต่ตายนึกโอ้โหใจแล้วเชื่อแล้วพระท่านว่าตายจริงๆโหตายอย่างนี้จริงๆจึงได้เชื่อว่าตายเป็นอย่างนี้เองแต่วันนี้ยังไม่เชื่อหรอกสงสัยไว้ก่อนต้องทำไว้นะโยมนะอย่าให้ขาดทุนนะเอาไปเท่าไหร่4 ส่วนเอาไปเท่าไหร่โยมเอาไปสักส่วนหนึ่งอย่างดีเอาให้ลูกให้หลาน3 ส่วนไม่เอาไปอ่ะสงสารมันแต่มากกว่านั้นนะส่วนเดียวก็ขอให้ได้ไปเถอะเผลอไม่เอาเลยสักชิ้นเดียวก็ลูกหลานสมัยนี้มันเชื่อเราที่ไหนละโยมก็มันฉลาดกับเราเรื่องอะไรจะเอาไว้ให้มันนะก็มันฉลาดกับพ่อแม่จะเอาไว้ให้มันทำไมอ่ะพูดอะไรมันก็รู้หมดน่ะเราก็เอาไปให้หมดที่โยมฮะก็มันก็ทำกินนะที่มันอยากฉลาดกับเราอ่ะกูไม่ให้มึงเลยมึงอยากฉลาดกับกูโง่กูเอาไปหมดเลยเอางั้นไม่ดีเลยโยมตัดสินกันเลยมันไม่เชื่อเราเอาไปให้หมดเลยสมบัตินี่ไม่ให้มาเลยมึงฉลาดกับกูมึงทำกินนะขนาดกูโง่กับแม่กูยังทำกินรวยกับแม่เลยนะเราว่าเราเคารพพ่อแม่เนี่ยเราเชื่อฟังพ่อแม่เรายังทำกินรวยได้พวกเองฉลาดเนี่ยพวกเองต้องรวยกับข้าแน่เองฉันไม่ให้อะไรกับเองนะฉันจะขายทำบุญให้เกลี้ยงเลยแล้วแกก็ฉลาดแกก็ทำกินเอาเถอะลองเล่นไม้นี้กับมันว่างไงโยมมันก็หาว่าเราโง่อีกแม่ คิดอะไรถ้าลูกคนไหนมันฉลาดกับเราว่าไม่เชื่อโยมขายให้หมดเลยทำบุญให้หมดเลยแล้วมาอยู่วัดเลยพวกมึงฉลาดมึงต้องรวยกับกูไม่ต้องพึ่งกูละบางคนโง่นะพ่อแม่ไม่ฉลาดนะแม่จะเอาไปลงทุนแม่พ่อจะไปลงทุนเอาไว้กับแม่ก็มีประโยชน์เลยเซ็นพินัยกรรมให้ผมเถอะให้นั่นแหละตอนนั้นนะลูกกระไพมาทุกวันลูกเขยมาทุกวันโหรักแม่ในเนื้อหอมหน้าดูเลยพอแบ่งสมบัติให้ปุ๊บมันไม่มาเลยให้มาเลยหาไม่เจอคุณนึกว่าไอ้เงินที่ให้ไว้จะเป็นหนี้บุญคุณมันไม่มาเลยโยมนักเข้านานๆมาทีบอกตอนนี้ไม่ว่างกำลังลงทุนผลที่สุดโยมเดี๋ยวไปอยู่กับใครเขาก็ไม่เลี้ยงเนื้อไม่หอมมันเก่าหรอกแม่ที่ไม่มีสมบัติในเนื้อไม่หอมหรอกไปบ้านไหนก็เหม็นบ้านนั้นไม่เคยอยากให้อยู่ข้าวก็ยังไม่ตักจะตักให้กินนะโยมเสียใจนะโดดน้ำตายก็มีขายที่ได้ต้องรวม10 ล้านโยมแบ่งให้ลูกหมดเลยนะโอ้ลูกมันมาบ้านทุกวันมาอ้อนทุกวันเลยแบ่งให้หมดเลยพอหมดปุ๊บไปอยู่กับใครก็ไม่ได้ไม่มีใครเลี้ยงจะกินยาตายเลยโยมกินยาตายไปพอโดดเลยโดดน้ำเนี่ยฝนตกใหม่ๆเนี่ยแค่กินยาก็ตายก็โดดลงแม่น้ำแฝน้อยนะตายแกแบ่งสมบัติให้ลูกหมดอย่าไปแบ่งนะสมบัติให้ลูกนะโยมมาแบ่งให้พระดีกว่า พระยังเลี้ยงนะโยมนะลูกไม่เลี้ยงก็เสียใจโดดน้ำตายนะแล้วก็ช้ำใจมันไม่ให้แบ่งมันไม่ให้หรอกถ้าโยมฉลาดนะโยมทำพินัยกรรมไปเอาไว้ให้หลานอย่าให้ลูกนะโยมนะทำพินัยกรรมไว้ให้หลานคนไหนเลี้ยงกูให้หลานคนไหนไม่เลี้ยงไม่ให้ไอ้ลูกชายลูกสาวไม่ต้องไปง้อมันยังไงมันก็ต้องเลี้ยงเราอยู่ดีเพราะมันจะได้กับลูกมันใช่ไหม
มันก็ต้องเอาใจเราทำพินัยกรรมไว้ให้กับลูกกว่าลูกมันจะโตรับนิติภาวะได้เราก็ตายพอดีพอมันอายุ18-19มันบรรลุนิติภาวะได้เราก็ตายพอดีก็มรดกนั้นก็เป็นของหลานเราไปพ่อมันจะขายก็เรื่องของพ่อมันเพราะลูกมันโตแล้วใช่ไหมคนเนี่ยคนไทยเราเนี่ยน่าสงสารเป็นคนแก่สิ้นเนื้อประดาตัวกันเยอะเลยโยมนะสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะลูกหลานไม่เลี้ยงแบ่งมรดกให้ลูกหลานหมดเนี่ยเสียใจมากเลยพูดก็ไม่ออกอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาประจานลูกตัวเองว่าลูกตัวเองอกตัญญูต้องหวานอมข่มขืนถึงต้องแอบมาอยู่วัดทางฐานมันก็มีนี่บอกทางให้นะบอกขายเมื่อก่อนคุยโตได้ฉันมีเท่านั้นตอนนี้พอมาวัดต่างๆก็คุยไม่ได้เนี่ยไปให้ลูกหมดนะพูดไปเขาก็รู้อีกไม่ได้พูดไม่ได้ต้องทำเฉยๆก็เพราะไปหลงกลลูกเขยลูกกระไพแบ่งสมบัติให้หมดทำพินัยกรรมไม่ให้หลานสิถ้าไม่อยากทำบุญก็ไม่อยากเอาไปชาติหน้าก็ไปเอาไว้ให้หลานอยากหลงหน้าเขาบอกให้เป็นกรรมไว้ให้หลานคนนั้นคนนี้ถ้าหลานคนไหนเลี้ยงดูจะให้กฎหมายเขาบอกถ้าไม่เลี้ยงดูไปขอคืนได้อีกขอต่อศาลก็ให้อีกแต่มันฉลาดโยมพอให้มันปุ๊บมันแปรรูปเลยมันแปรรูปขายเรียบเลยเขามารักเราน้อยกว่าเรารักเขานะลูกนะโยมจำไว้เลยนะเขารักเราน้อยกว่าเรารักเขาเรารักตายแทนเขาได้แต่เขาไปรักลูกเขาเมียเขามากกว่าเราเขาตายแทนลูกแทนเมียเขาไม่ได้ตายแทนพ่อแทนแม่เขาตายแทนผัวแทนเมียก็ได้เขาตายแทนลูกก็ได้เราเนี่ยรักลูกเนี่ยตายแทนลูกได้แต่เขาไม่ได้รักเราอย่างนั้นโยมอย่าไปหลงเขามากเกินไปนะจำมาจะได้เอาสมบัติไปสักส่วนหนึ่งก็ยังดีเป็นอย่างนั้นไหมโยมยังไงก็ลืมไม่ไอ้หลานนะโยมนะไอ้ลูกเนี่ยแค่รักนะโยมหลานนี่หลงนะหลานนี่หลงใครๆหลงหลานไหมโยมหลานนี่ถูกตัวแล้วหลงเลยโยมมันมีเสน่ห์ยิ่งกับยาแฝดอีกมันขี่คอแล้วได้ทีเดียวโหมันไปทางไหนค่อยมองหาทางเดียวเนี่ยโยมเคยหลงไหมหลานเนี่ยลูกนี่แค่รักนะหลานนี่หลงนะเข้าวัดไม่ได้กับพวกหลานนี่แหละทำบุญไม่ได้ก็เพราะหลานเพราะลูกเพราะหลานนี่แหละโยมมาวัดได้นี่ยังโชคดียังหลงน้อยอยู่กลับไปบ้านก็ยังไปหลงนิดหน่อยยังได้ฟังธรรมะบ้างใครมีหลานจะรู้มันหลงขนาดไหนคนบางคนบอกฉันน่ะไม่หลงหลานดูฉันเลี้ยงลูกหมดแล้วฉันจะเข้าวัดเลยอย่าพูดเลยยังไม่มีหลานไม่รู้ว่าเสน่ห์หลานมันร้ายแค่ไหนจริงๆโยมพอไปจับหลานบอกอย่างนี้มันไม่มีใครเลี้ยงนี่ฉันก็ต้องเลี้ยงสิมันไปทำงานแล้วก็หมดฉันก็ต้องเลี้ยงมันลืมสัญญาเก่าเลยโยมคือเลี้ยงลูกเป็นทุกข์มากรับผิดชอบลูกมากกะว่าลูกเรียนจบแล้วแต่งงานแล้วจะไม่เลี้ยงหลานเด็ดขาดจะเข้าวัดสัญญากับพระแน่นอนว่างั้นเลยพอหลานก็แวะออกมาหูกันนี้ใครมาแตะต้องไม่ได้เลยกันนี้กูจะเลี้ยงคนเดียวไปจ้างเขาเลี้ยงเขาสู้กูเลี้ยงไม่ได้พอเราเลี้ยงมาเก่านี่เขาเรียกว่าหลงที่พระเจ้าท่านบอกหลงตัวนี้นะโยมนะโมหะคือความหลงตรงนี้เองไปจับอะไรมันหลงเลยมีลิเกเรื่องหนึ่งมันเล่นตลกจริงๆสมัยก่อนอาตมาเป็นเด็กยังจำได้เลยตลกมันเล่นเรื่องเหมือนเรื่องจริงโยมลิเกเนี่ยนะดีกันหนังน้ำเน่าทุกวันนี่เองไอ้พวกหนังน้ำเน่ามันเล่นไม่จริงลิเกแต่ก่อนเล่นมีคติเตือนใจโยมใช้ภาวนาว่าพุทโธกำหนดไปที่ลมปลายจมูกของเราหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธติดไว้ที่2 ช่องจมูกคือ มาทำจิตให้สงบเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่เราจะเพิ่มอารมณ์สงบสุขให้แก่ใจเราในการเข้ามาถึงพระพุทธศาสนาของเราก็พยายามกำหนดจดอยู่ที่ปลายจมูกที่2 ช่องไปตามลมหายใจเข้าแล้วก็นึกพุท
หายใจออกแล้วก็นึกโทจนใจของเราจะสงบได้มากได้น้อยก็เท่าที่เราจะพยายามควบคุมใจของเรา เราฟังธรรมตามหลักสมาธิหลับตาลืมตาให้จิตของเราสงบพุทโธเรื่อยไปจนกว่าใจของเราจะสบายเยือกเย็นการที่เราได้มีโอกาสได้มาวัดมาฝึกตนมาปฏิบัติตนน้อมนำตนให้เป็นคนมีศีลมีธรรมชื่อว่าสร้างวิมานให้แก่ตัวเองสร้างสวรรค์ให้แก่ตัวเองสร้างนิพพานให้แก่ตัวเองหรือว่าหาทางทำความทุกข์ให้ดับทำความสงบสุขให้เกิดขึ้นกับใจของเราชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศโลบายที่ฉลาดด้วยอุบายนำออกจากทุกข์ความเสียใจเกิดจากความรักเป็นต้นเหตุรักมากก็ทุกข์มากรักน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าไม่รักก็ไม่ทุกข์เพราะใจสบายไม่ต้องห่วงกังวลนั้นเราก็ต้องพยายามทำความศรัทธาในพระพุทธเจ้าให้มากขึ้นทำความศรัทธาในคำสอนพุทธเจ้าให้มากขึ้นทำความเลื่อมใสในพระอรหันต์ผู้ปฏิบัติได้มรรคผลผู้พ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองลอยลัดใจเมื่อเราได้รู้จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจของเราแล้วใจของเราก็จะได้มีสติมีความสงบระงับใจได้ไม่ปั่นป่วนไม่เล่าร้อนไม่กระวนกระวายไม่กระสับกระส่ายไม่ดิ้นรนหาทุกข์ใส่ใจเมื่อเป็นอย่างนี้ธรรมะจึงเป็นเครื่องค้ำจุนคุ้มครองจิตใจของทุกคนให้เกิดความสุขสบายใจจะกินจะเดินจะนั่งจะนอนก็ธรรมะเป็นเงาตามตัวคุณธรรมความดีที่เราได้เข้ามาสร้างสมอบรมจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใจของเรานั้นดับทุกข์คลายกังวลการที่เราเข้ามาศึกษาศีลธรรมถือว่าให้ตัวเองฉลาดให้ตัวเองได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้สิ่งที่ไม่เคยได้เห็นเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นกว่าที่เราไม่เคยมาศึกษาเลยอย่างน้อยเราก็ฉลาดในเรื่องของศาสนาฉลาดในการให้ทานรักษาศีลฉลาดในการภาวนาที่จะมีอุบายออกจากความวุ่นวายใจเราอยู่บ้านของเรือนเราวุ่นวายใจเหลือเกินมีแต่ปัญหา108,000 ประการที่เราจะต้องเก็บเอามาคิดนึกไม่มีเวลาว่างทำไงจะให้ใจสบายได้ทำไงจะให้ใจเป็นสุขได้เราก็ต้องหันหน้าเข้าหาธรรมะเพื่อปล่อยละวางจิตที่มันกังวลให้สู่ความเป็นหนึ่งสู่ความเป็นหนึ่งของใจทำไงจะให้ใจเป็นหนึ่งเราก็ต้องหัดฝึกใจให้สงบใจรู้เนื้อรู้ตัวรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ภาวนาพุทลมเข้าโทลมออกแค่เท่านี้เราก็เริ่มมีหลักเกาะในชีวิตทุกข์ยากลำบากใจต่างๆก็ค่อยคลี่คลายหายไปเคยเสียใจเคยวิตกกังวลไอ้ความวิตกกังวลมันก็เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาในการตัดออกไปได้คนใจร้อนคนโกรธง่ายก็กลายเป็นคนโกรธไม่เป็นใจเย็นพอควรเท่านี้เราก็รู้ว่าการแก้ปัญหาหัวใจเริ่มมีมาแล้วเริ่มเกิดขึ้นแล้วด้วยการแก้ใจเราเมื่อก่อนแก้ไม่ได้โกรธก็ต้องแสดงออกโกรธเกลียดอะไรมีความทุกข์ทางใจก็ปิดไว้ไม่อยู่ก็ต้องแสดงออกมาเดือดร้อนทั้งกายทั้งใจและเดือดร้อนทั้งกายใจผู้อื่นที่อยู่รอบข้างเราเพราะเราไม่สามารถจะสงบระงับหัวใจของเราให้เย็นลงได้เพราะเราขาดหลัก
ปัญญาขาดหลักสติขาดหลักสมาธิเข้าไปยึดลังเหนี่ยวใจของเราให้สงบแต่พอเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมคำสอนพุทธเจ้ามันมีหลักความโกรธที่เคยมีมากมันก็ดับไปด้วยการประพฤติปฏิบัติบ่อยๆครั้งเข้าเหมือนอย่างก็เราโกรธเราก็พุทโธมากขึ้นใจไม่สบายก็พุทโธมากขึ้นพุทโธไม่ต้องมานั่งอย่างเดียวจะทำอะไรเราก็ให้รู้ตัวว่าเราทำอะไรจะกินจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็ศึกษาใจของเราอยู่เรื่อยดีชั่วมารู้ที่ใจตัวเองก็เข้าใจตัวเองก็ปล่อยวางไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์ใจได้จึงว่ามาวัดแล้วมันได้กำไรความสุขที่ซื้อด้วยเงินไม่ได้ต้องลงทุนด้วยการฝึกประพฤติปฏิบัติจึงจะมีค่ามากจึงว่าธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าทำให้บุคคลมีความเจริญทางใจรวยทางใจสวยทางใจมีเสน่ห์ทางใจมีความสุขทางใจเพราะอะไรเพราะใจมันดีใจมันเป็นเทวดาใจงามงามศีลงามธรรมเพราะไม่โกรธการทำความไม่โกรธให้เกิดขึ้นในใจได้นะเป็นผู้วิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าผู้ทำใจได้นี่มีปัญญาเพราะใจของคนเรามันละเอียดอ่อนยากที่จะไปควบคุมใจคนเราเนี่ยเปิดเหมือนลิงมันคิดอยู่ตลอดวันเดี๋ยวคิดเรื่องโน้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้มันไม่อยู่สุขแต่จะต้องอาศัยการหลักปฏิบัติธรรมะเนี่ยจะให้ใจของเราเนี่ยเย็นลงได้เป็นลิงที่ผูกอยู่ได้ไม่สนต่อไปการสร้างบุญสร้างกุศลนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับชีวิตเราต้องทำให้เกิดขึ้นทำให้มันชำนิชำนาญเราจะได้นำเอาไปใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นความเดือดร้อนใจมันมีอยู่ทุกคนถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่ไม่ถูกใจถ้าเขาพูดดีคนที่รักเราพูดดีกับเราตลอดวันเราก็ดีใจแต่ไม่มีคนรักคนไหนที่จะพูดให้เราตรงใจมันก็ไม่ดีบ้างดีบ้างอยู่กันไปนานๆมีแต่เรื่องไม่ถูกใจใหม่ๆมันก็พูดดีให้กันแต่อยู่นานๆคุ้นเคยก็ไม่เกรงใจก็พูดไม่ดีขึ้นมาก็ไม่สบายใจทั้งวันแล้วเราก็หลีกเลี่ยงกันไม่พ้นก็ต้องฝึกใจจะทำการทำงานก็ดีอยู่บ้านก็ดีมันคุ้นเคยกันมากก็แสดงออกมาสิ่งที่ไม่ดีตลอดวันยิ่งไม่สบายใจตลอดวันขัดข้องหมองใจขัดหูขัดตาอยู่เรื่อยเราขัดคนอื่นขัดเราก็ไม่สบายใจเราขัดเขาก็ไม่สบายใจขัดหูเขาขัดคอเขาขัดการกระทำของเขาทักท้วงท่วงติงไม่มีความสบายใจทั้งเราทั้งเขาแต่ธรรมะพระพุทธเจ้ามานั่งสมาธินี่เราขัดใจตัวเองสิ่งที่เราจะด่าจะว่าโต้ตอบเราไม่ด่าไม่ว่าเราขัดใจตัวเองด้วยการสงบมันอยากพูดก็ไม่พูดมันอยากด่าก็ไม่ด่ามันอยากเถียงก็ไม่เถียงมันอยากคิดมากเราก็หยุดคิดเสียพุทโธไว้ขัดใจตัวเองนี่เรียบร้อยถ้าคนเราไม่ขัดใจตัวเองไม่เรียบร้อยวุ่นวายมากเลยก็เรียกขัดคอคนสนตมูกมาเนี่ยขัดคอคนอื่นไม่ขาวภรรยาขัดคอสามีไม่ขาวสามีขัดคอภรรยาไม่ขาวทำงานทำการขัดคอเพื่อนฝูงที่ทำงานไม่ขาวขัดใจขาวจะเอาอะไรมาขัดเราต้องเอาศีลสมาธิที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยขัดความเดือดร้อนใจให้มันเย็นลงนี่ขัดใจตัวเองแล้วขาวพอขาวเป็นไงมันก็ดีสิเอาไปโชว์ที่ไหนมันก็สวยดีมันก็น่ารักเวลาพูดขึ้นมาไม่ขัดคอคนเขาชอบเมื่อเราไปคุยกับคนบางคนเนี่ยแหมคุยกับใครไม่ถูกใจถ้าก็คุยกับคนเลยแต่ที่จริงไอ้คนที่นั่งฟังนั้นไม่เคยคุยอะไรเลยได้แต่เพียงตามอย่างเดียว
แม่คุยกับใครไม่ถูกใจเท่าคนนี้เลยคนนี้พูดดีแต่แท้ไม่ได้คุยหรอกนั่งอย่างเดียวไอ้นั่นชอบใจเพราะอยู่ที่บ้านมีแต่คนขัดคอพอคุณก็ไอ้คนแหมไอ้นี่คุยดีจังเลยแสดงว่าไอ้นั่นรู้ใจเขาเอาแต่นี่ก็ไม่อยากคุยใครอยากคุยกับไอ้คนตามใจไม่ต้องพูดอะไรเพียงตามก็ชอบจะตายแหละอันนี้แสดงว่าเขารู้จักการคุยกันเพียงไม่ขัดคอคนอื่นเขาก็คุยกันได้เป็นสุขแต่นี่คนเรามันคุยกันไม่ได้พอขึ้นมามันรู้ไส้กันขัดเพลงเลยรู้จี้จุดแล้วอย่างกับภรรยาสามีอยู่ด้วยกันจี้จุดกันพวกเอาแหละโกรธปุบขึ้นมาจุดบกพร่องตรงไหนมันเห็นกันหมดเนี่ยภรรยาก็เห็นจุดบกพร่องสามีก็เห็นจุดบกพร่องภรรยาให้ลูกเต้าก็เห็นจุดบกพร่องของพ่อแม่พอจี้จุดมันก็เต้นทันทีเลยตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีเอาแต่เรื่องไม่ดีมาพูดก็มันก็เลยขัดใจกันขัดคอเลยไม่ขาวไม่สะอาดไม่สวยไม่ดีใจหัดเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่อยากไปขัดคอใครขัดใจตัวเองดีกว่าคนตอนธรรมะเกิดเนี่ยโอ้โหหัวมันรุนแรงใครพูดอะไรไม่ถูกขวางหมดเนี่ยเหมือนนักศึกษาที่เรียนหนังสือใหม่ๆเนี่ยหัวจะรุนแรงใครจะบริหารอะไรไม่ถูกหลักขวางหมดเลยขัดหมดจะเอาใจตัวเองเป็นใหญ่เช่นเดียวกับนักธรรมะที่ฝึกใหม่ๆก็พออะไรมันเกิดขึ้นมาก็อยากจะพูดออกไปโดยที่ไม่พิจารณาเลยว่าขัดใจเขาหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่นานๆไปแล้วใจมันก็เย็นพอเรียนจบไปเป็นครูบาอาจารย์อะไรต่ออะไรมันก็มีเหตุมีผลมันก็ไม่อยากจะไปขัดใครรู้ว่าผลการกระทำที่แล้วมามันไม่ได้ผลดีอะไรออกมามันมีแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมีแต่ศัตรูอันนี้เช่นเดียวกันเราอยู่ในสังคมเราก็ต้องขัดคอเราไอ้คำพูดที่เรามีอยู่ที่จะพูดออกไปตามใจตัวเองนั่นคือขัดคอคนอื่นเราก็หยุดเสียมหัดพุทโธนั่นจะขัดคอตัวเองขัดใจตัวเองแต่คนเราไม่ชอบขัดใจตัวเองชอบตามใจตัวเองมันก็เลยมีปัญหา108ที่ตามมาในชีวิตของเราพระพุทธเจ้าในท่านไม่ขัดคอใครนะไม่ขัดคอใครท่านแต่ว่าสรุปท้ายแล้วท่านให้เหตุผลบุคคลนั้นจนได้ตาสว่างขึ้นมา ท่านไม่ขัดคอโจรมาหาท่านก็ไม่ขัดคอโจรโสเภณีมาหาท่านไม่ขัดคอโสเภณีคนกินเหล้ามาหาท่านก็ไม่ขัดคอคนกินเหล้าเพราะอะไรท่านรู้ว่าคนพวกนี้ไม่ชอบขัดคอตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบขัดใจตัวเองแต่ชอบขัดใจคนอื่นเมื่อเป็นงานพระเจ้าก็เป็นมิตรที่ดีเป็นอาจารย์ที่ดีที่ไม่ขัดคอเสียคล้อยตามไปเพื่อให้เขาได้สติทีหลังเช่นไม่ขัดคอโจรมันก็เลยรักพุทธเจ้าเหมือนกับสามีไม่ขัดคอภรรยาก็รักสามีดีจริงๆสามีไม่ขัดคอภรรยาก็รักสามีดีจริงๆภรรยาดีจริงเพราะไม่ขัดคอพระพุทธเจ้าไม่ขัดคอโจรเป็นไงบอกว่าผมเป็นโจรกระหม่อมฉันเป็นโจรต้องปล้นต้องฆ่าต้องทำบาปทุกอย่างต้องใช้ความหยาบคายหมดพระเจ้าบอกเธอเป็นโจรก็ค่อยเป็นโจรที่ดีสิโจรที่ดีก็มีนะก็ต้องรักษาสัจจะโจรเธอต้องการอะไรต้องการทรัพย์ใช่ไหมเมื่อเธอปล้นเธอก็เอาแต่ทรัพย์อย่างเดียวเธอจะไปฆ่าเจ้าของบ้านดิฆ่าเจ้าของบ้านมันไม่ใช่ทรัพย์นี่มันไม่มีประโยชน์อะไรเธอจะไปเผาบ้านก็สิให้เขามีบ้านอยู่เธอเอาแต่ทรัพย์อย่างเดียวเพราะไม่จำเป็นต้องฆ่าเจ้าของไม่ต้องไปเผาบ้านแล้วเธอไม่ต้องไปฉุดฆ่าลูกเมียเขาให้เดือดร้อนเพราะเธอปรารถนาทรัพย์อย่างเดียวเธอก็เอาแต่ทรัพย์เธอนั่นแหละเป็นโจรที่ดีไม่ต่อสู้เจ้าหน้าที่ไม่เบียดเบียนเธอเป็นโจรได้นานจะเป็นโจรดีโจรก็นึกกูจะเป็นโจรไม่ฆ่าคนบ้านนี่ทำยังไง
ก็ไอ้เจ้าของบ้านมันเอาเราก่อนเราก็ต้องฆ่ามันก่อน มันเมื่อมาปล้นกันแล้วมันก็ต้องมีละจุดคบเพลิงอะไรต่ออะไรก็เวียงกันไปกว้างกันมามันก็ต้องไหม้บ้านคนไอ้ลูกเมียไม่ยอมเราก็ต้องฉุดฆ่าคิดแล้วคนเรามันมีคนชั่วทางนั้นมันจะเป็นโจรที่ดีไม่ได้คิดแล้วพุทธเจ้าท่านบอกให้เป็นโจรที่ดีจึงจะดีก็ถ้าหากว่าจะเป็นโจรที่ดีไม่เป็นมันดีกว่าเป็นคนดีจริงๆไม่ต้องหลบซ่อนกับผลที่สุดพอฟังธรรมพุทธเจ้าเลยเลิกเป็นโจรไปบวชเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าไม่ขัดคอโจรโจรเลยยอมลองขัดคอโจรที่โจรมันเอาเรื่องเลยโจรเลวอย่างนั้นโจรเลวอย่างนี้พรรณนาเลวคนโจรมันโกรธพุทธเจ้าตายเลยทีนี้เจอพระเป็นศัตรูหมดเลยเนี่ยคนเราถ้าไม่ขัดคอกันก็เป็นมิตรกันแม้แต่เป็นโจรกับพระก็อยู่กันได้เข้ากันได้เป็นโสเภณีต้องบอกว่าเธอเป็นโสเภณีไม่เป็นไรก็เธอเป็นคนเขาสร้างเธอมาอย่างนั้นแล้วเธอก็อย่าไปแย่งสามีเขาสิถามเขาก่อนวันนี้สามีเธอภรรยาเธอห่วงไหมเธอเธอหลบหลีกภรรยาเธอมาหรือเปล่าฉันเป็นชายโสดอิสระพ่อแม่ไม่ห่วงสามีไม่ภรรยาไม่ว่าละเธอก็รับที่จะหลับนอนกับเขาได้แต่ถ้าภรรยาเขาตามห่วงหึงเธออย่าไปทำนะเป็นบาปนะเธอต้องเป็นโสเภณีที่ดีโดยรับผู้ชายที่ไม่มีพันธะอะไรแล้วเธอก็จะเป็นโสเภณีที่ดีโสเภณีก็กูจะเป็นโสเภณีให้ดีได้ยังไงเนาะไอ้ผู้ชายมันก็บอกว่ามันไม่มีเมียทางนั้นเลยแต่แท้ที่จริงใครๆมาก็บอกว่าไม่มีเมียมันก็มีกันทางนั้นมาโกหกเรามันทั้งนี้เราก็ต้องเป็นบาปเพราะเราผิดศีลข้อกาเมซะแล้วโอ้อย่างนั้นจะไปเป็นโสเภณีเลยนะก็ต้องบาปอยู่นั่นเองคิดแล้วเลยเลิกดีกว่าบางคนฟังธรรมพุทธเจ้าบรรลุโสดาบันก็มีดีกว่าคนที่ไม่เป็นโสเภณีเพราะมีปัญญาผลจากที่พุทธเจ้าไม่ขัดขอนั่นเองคล้อยตามโสเภณีเช่นโสเภณีนั้นเกิดความเมตตาเกิดความเคารพรักพุทธเจ้าว่ามีเมตตาตัวเองจนได้ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเมื่อเป็นอย่างนี้พุทธเจ้าใช้วิธีเนี่ยมากมายด้วยการออกอุบายด้วยการสอนคนจะไม่ขัดคอก็ถามบอกพุทธเจ้าเป็นคนพุทธเจ้าเป็นคนไม่เป็นคนลุกลับใครเลยพุทธเจ้าเป็นคนทิฏฐิไม่ลุกลับใครไม่ต้อนรับใครจริงไหมพระองค์บอกจริงบอกทำไมพระองค์ยังมีทิฏฐิแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เป็นพราหมณ์มหาศาลเจ้าแผ่นดินมาเนี่ยซึ่งอายุมากกับพระองค์ก็ไม่ลุกลับนั่งเฉยเขาไหว้เขากราบพระองค์มันไม่สมฐานะผู้น้อยบอกจริงเราไม่ลุกลับใครเลยเพราะเรายังไม่เห็นมีใครมีคุณธรรมที่จะให้เราลุกลับเลยที่จะมีความรู้ที่เป็นผู้สละกิเลสได้เนี่ยเราจะลุกลับสำหรับคนที่มีคุณธรรมเหนือเราเท่านั้นเองแต่เราไม่มองเห็นเลยที่มาก็ทุกคนก็ไม่มีใครมีคุณธรรมแม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่รู้อะไรว่างั้นเขายังสั่งสอนอะไรเราไม่ได้เลยก็จริงเนาะเราเข้าใจพุทธเจ้าผิดเป็นพุทธเจ้าเป็นคนรังเกียจใช่ไหมเป็นคนรังเกียจตัดเยื่อใยต่อรูปเสียงกลิ่นรสบอกใช่บอกเราเป็นคนไม่มีเยื่อใยกับรูปเสียงกลิ่นรสเพราะเราเห็นว่าโทษมันมากรูปเสียงกลิ่นรสถ้าเราไปเยื่อใยแล้วเราก็มีแต่โทษทุกข์เราจึงตัดออกฆ่าออกทิ้งออกเราไม่ได้รังเกียจหรอกแต่เราไม่ต้องการที่จะให้มันเป็นทุกข์กับเราในคำสอนพระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ที่คล้อยตามแต่ก็ให้เหตุผลที่หลังเราอยู่กันด้วยปัญญาสิเราอยู่กันด้วยเหตุผลเราจะดูแลลูกเราสั่งสอนลูกเราพยายามจะมีเราให้มีเหตุผลอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์คนเราถ้าอยู่กันด้วยอารมณ์แล้วไม่มีความสุขสามีใช้อารมณ์กับภรรยาภรรยาใช้อารมณ์กับสามีใช้อารมณ์กับลูกเต้าเขาเรียกว่าตีงัวกระทบคลาดโบราณเขาว่างั้น
ไอ้ลูกไอ้ภรรยาโมโหสามีไม่รู้จะตีสามีเนี่ยตบลูกตัวเองล้มคว่ำไปเลยโอ้ยลูกก็เจ็บร้องลุกขึ้นมาไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่โมโหสามีตบลูกประชดสามีก็โมโหภรรยาตีนเตะลูกกระเด็นกระดอนจะเตะภรรยาก็ไม่ที่จะเตะลูกแทนตีลูกแทนเนี่ยเป็นผลกรรมที่เราทำให้ครอบครัวนั้นเป็นผลสะท้อนที่ไม่มีความสุขแล้วผลได้รับมาอะไรลูกก็กลายเป็นคนมีปัญหากระทบกระเทือนประสาทไม่สบายใจคิดมากกับพ่อไม่รักเราแม่ไม่รักเราไม่มีความผิดทำไมมาเตะมาตบมาตีหรือเป็นเด็กมันก็คิดสับสนจึงกลายเป็นมีปัญหาในครอบครัวการเรียนการอะไรทิ้งก็ตกไปก็มีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเหตุผลในการปกครองแต่ตีงัวกระทบคาดหรือตีไม่ได้ก็ด่าไปชดก็เรียกว่าปิ้งปลาไปชดแมวพวกนั้นหุงข้าวไปชดหมาปิ้งปลาไปชดแมวไอ้แมวตัวนี้มันอยากย่องกินปลากูปิ้งให้มันกินให้ท้องแตกเลยแมวสบายไปเลยกินปลาคนนั้นผลสุดตัวเองเลยไม่ได้กินปลาเลยปิ้งให้แมวกินหมดเลยเพราะโมโหแมวไม่รู้เรื่องอะไรกินปลาหมดเสียปลาไปไอ้หมามันย่องมากินข้าวโมโหหมาหุงหมาให้หมาหุงข้าวให้หมากินเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือเกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไปโยงพิจิตรพิษณุโลกพะเยาเชียงใหม่สุโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนเราเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์และรัฐธรรมนูญเราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กรลำปางตากอุตรดิตถ์ร่วมคิดร่วมปอนจริงแท้แน่นอนเป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดีกำแพงเพชรชลบุรีลำพูนน่านเราร่วมประสานงานสื่อสำคัญนี้เชื่อมโยงกันนครสวรรค์อุทัยธานีเครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชนชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์แสดงความคิดเสนอแนะและเหตุผลสื่อถึงกันเข้าใจกันทุกบ้านตำบลวิทยุชุมชนโดยประชาชนเพื่อชุมชนของไทยเครือข่า